ลุ่มผู้อยู่ในสายบุญอำเภอเถินมาเต้าแต่นั้นก็ยังมีแกงผักขี้ขวงหรือว่าผักขี้โขงบ้านผมห้องผักขี้โขงเนาะกินของขมพ่องจะได้กินข้าวลำกินของขมแล้วก็ต้องตบท้ายด้วยของหวานก็มีขนมสาคูเจ้าภาพก็เป็นของแม่ยายแก้วสีแก้วพร้อมคณะศรัทธาบ้านกาดตรงและก็กาดใต้ที่ขาดบ่ได้แต่ละปีเนี่ยจะต้องมีพาดไข่และก็ข้าวโพดโดยมีข้าวฟืดเนาะห้องยักษ์นะอาจารย์โดยมีการนำของดร.นฤณีศรีสุขเนาะติดตามมาโดยนิสิตชั้นปีที่หนึ่งตึงคณะพุทธและก็คณะรัฐและก็นิสิตบรรพชิตชั้นปีที่สองตึงคณะพุทธและก็คณะรัฐแล้วก็นิสิตบรรพชิตชั้นปีที่สามตึงคณะพุทธและก็คณะรัฐติดตามมาด้วยที่ขาดบ่ได้ก็คุณกาญจนาหมื่นหารคุณอัมพินคันทวงศ์คุณบุญญาฤทธิ์บุญถนอมและก็ญาติธรรมสายบุญของอาจารย์นฤณีศรีสุขก็ได้นำขนมเนี่ยพาดไข่แล้วก็ข้าวเพิดเนี่ยมีมาถวายเป็นตาลเนี่ยที่มันห้องยากๆแน่นอนบัดนี้เมื่อมหาเมฆใหญ่โปรยปลายสายฝนรอเลี้ยงฮื้อเมล็ดพันธุ์เข้าออกรวงฮื้อแก่ชาวนาได้เก็บเกี่ยวฉันใดพระพุทธศาสนาสืบต่อมาได้ตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึงทุกวันนี้เพราะสายทานแห่งพลังศรัทธาอันจุ่มเย็นของพ่อแม่พี่น้องศรัทธาเอาอาทั้งหลายที่หลั่งลินลงในพระพุทธศาสนาคอยบำรุงหล่อเลี้ยงพระภิกษุและสามเณรผู้เป็นศาสนทายาทให้เจริญรุ่งเรืองอยู่ในพระศาสนาด้วยปัจจัยสี่อันสมควรแก่สมณะบริโภคทำให้พระภิกษุสามเณรปลอดกังวลในเรื่องปัจจัยสี่มีเวลาในการศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรมและเผยแผ่พระพุทธศาสนาอันเป็นนาบุญให้แก่ชาวโลกฉันนั้นวันนี้พี่น้องเอาอาศรัทธาทั้งหลายได้มาสั่งสมบุญให้แก่ตนเองและหมู่ญาติด้วยการถวายภัตตาหารและผลไม้กลากไม้น้ำส้มน้ำหวานและสังฆทานจตุปัจจัยไทยธรรมแก่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่เป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่คู่โลกสืบไปผลบุญนี้จะคอยช่วยสนับสนุนให้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตและเป็นเสบียงติดตัวไปในภพเบื้องหน้าในโอกาสนี้อาตมาภาพและก็คณะสงฆ์จะได้พร้อมใจกันอาราธนาบารมีธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกเจ้าและพระอรหันต์เจ้าทั้งปวงบารมีธรรมของครูบาอาจารย์ที่เฮาเคารพนับถือตลอดจนถึงบารมีธรรมของทุกท่านในที่นี้ที่ได้สั่งสมอบรมมาดีแล้วขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านี้จงมาประมวลรวมกันให้เป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยทรงผลดลบันดาลอภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษาให้ทุกท่านจงเป็นผู้ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพเคราะห์อุปัตถวะอันตรายใดๆจะไปได้มาพ่องพานให้เจริญยิ่งยืนนานอยู่ในลุ่มเงาแห่งบวรพระพุทธศาสนาตราบใดที่ยังเวียนว่ายตายเกิดถือกำเนิดอยู่ในวัฏสงสารขอให้ถึงพร้อมด้วยจตุรพิชัยก็คืออายุวันนะสุขภละปฏิภาณธรรมสารบริวารสมบัติปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยกุศลขอจงสำเร็จผลดังกำมลที่มุ่งมาตรปรารถนาแล้วทุกประการให้ทุกท่านเข้าถึงฐานะแห่งความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาเมื่อถึงข่าวเจริญภาวนาปฏิบัติธรรมขอให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าได้โดยง่ายโดยเร็วพันจนกระทั่งถึงพระนิพพานจงทุกท่านเทอญ
ตถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสากรังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนารโสยธามณิโชติลโสยธาสัพพิติโยวิวัชชันโตสัพพะโลกสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุเขเตกายุโกภวะอภิวาลิสานิจังวุฒาปัจจายโนจันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอายุโตภาลโตติโตวันนโตปฏิภาณโตเมธาวิสุขังโสอติคาชติอายุงทัตถวาพลังวันดังสุขันจะปฏิภาณติขยุยาสวะโหหิยาทายาทุปปาชติติภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาดานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตนิมนต์ทุกรูปพิจารณาอาหารนะครับปฏิสังขายนิโสปินดาปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายานามาทายานามันดานายานาสนายายาวะเทวะอิมาสกายาสติติยายาปานายาวิหิงสุปารติยาพรหมจัตนุกหายาอิติปุรานันจาเวทานังปาติหังคามินาวันจาเวทานังนาอุปาเทสามิยาตาราจามิภาวิสติอนวัชตาจาปาสุวิหารโรจตินิมนต์ทุกลูกฉันได้ครับกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับขอถวายการต้อนรับนะครับคณะของหลวงพ่อพระครูอภิวัตรวัฒนพิกรมนะครับวัดป่าตันเจริญอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ต้องขอต้อนรับบรรดาแม่พี่น้องนักศิลป์นักบุญทุกท่านนะครับที่ได้เดินทางมาอย่าไปฟังไว้ที่ไหนเตียนเนอร์นะครับตอนนี้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็กำลังจะพิจารณาพัดฉันพัฒหารแล้วก็กำลังจะฉันพัฒหารเดี๋ยวหมู่เฮาทั้งหลายนะครับในบ่อยแม่ทุกท่านนะครับได้เดินทางมาจากลำพูนเชียงใหม่บ้านเหนือบ้านใต้บ้านไกลเรือนเคียงติดตามลำตัวแล้วก็กับนะครับสายบุญของหมู่เฮาวันนี้นะครับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเป็นคืนสุดท้ายที่ได้เมตตาธรรม19 วัน10 คืนนะครับ9 คืน10 วันที่ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันที่19ก็ขอถวายการต้อนรับพระมหาเถรานุเถระพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเนื่อนาบุญจากสถานีวิทยุนะครับคลื่นสีขาวแล้วก็นะครับเชื่อมโยงมาต่างสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง106.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับวันนี้ได้รับเมตตาจิตถึงมีท่านนะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พระโคศิริธรรมพิวธรรมบัณฑิต
นะครับที่ได้เมตตาธรรมตลอดถึงหลวงพ่อที่เขาได้ยินจืดได้ยินเสียงนะครับก็คือพระอาจารย์สมชาตินะครับชาคะปัญโยนะครับสำนักปฏิบัติธรรมดอยสุนทรมุนีหลวงพ่อพระอาจารย์พระมหาบรวิรัตนโชโตด็อกเตอร์นะครับและกับพระสงฆ์องค์เจ้านักนะครับครับตุลุงยองกับมาเนอร์นะครับวันนี้ตุลุงยองเปิ้นมาชั้นเขาที่นี่นะครับวันนี้ร่วมกันกินข้าวกินน้ำโอ้นะครับดีอกดีใจมาเป็นพี่น้องเขามาหลายคู่หลายคนวันนี้นะครับมาหลายตีเนาะขอถวายคำต้อนรับหลวงพ่อพระครูยองเนอร์นะครับกับตูเจ้าตูนายเขาตลอดถึงคณะศรัทธาตั้งเชียงใหม่ลำพูนก็มานะครับโอ้หนักหนาปาปานวันนี้ก็ขอถวายการต้อนรับและก็ขอขอบพระคุณนะครับคณะศรัทธาจากอำเภอเถินนะครับวัดเจ้าอาวาสวัดอุ้มร้องหลวงพ่อพระครูสุวรรณนันทสุนทรพร้อมโดยคณะศรัทธาวัดอุ้มร้องบ้านวิบ้านเหล่าบ้านทางนะครับแล้วก็ญาติโกโหติกาญาติธรรมจากอำเภอเถินแล้วขอขอบคุณนะครับโรงทานคุณแม่เครือวันทาเรือนนะครับพร้อมโดยคุณพ่อสำรวยนะครับตาคุณแม่ชียกนะครับคำสัตย์คุณแม่พบอินาชัยยานนท์คุณแม่หอมเตวีนะครับคุณแม่หลวงใจนันทเสนคุณแม่ครัวความชัยยานนท์คุณแม่เจี๊ยบนี่เนาะนะครับถาทองคุณอาหลงเทพหานคุณแม่สาริกาอุรานะครับมาจากกับหลวงพ่อท่านพระครูนะครับวรดิตวิมลเจ้าคณะตำบลพี่ชัยแล้วก็เจ้าวาดวัดท่าวิมลนะครับวันนี้นำคณะสงฆ์คณะศรัทธามาร่วมกันกินกันตานนักหนาปะปานดูต่างกินอ่ะเนอนะครับเนอกินนะครับบุญก็ได้ใส่กระเต็มวันนี้บ่ต้องกลัวนะครับศรัทธาเขาครับจอต่อพิชัยเขตหนึ่งหรือว่าเจ้าคณะตำบลพิชัยขอแสดงความยินดีกับหลวงพ่อพระครูวรดิตวิมลนะครับเมตตาได้นำคณะศรัทธามากันนักกันหลายนะครับคุณแม่ทองคำถิ่นคำรบโอ้อีบ่ใส่จุดดีก่อนละขออนุโมทนาเด้อนะครับขอกราบขอบพระคุณอันนี้พูดเรียกว่าขนมอย่างก็ไอ้แม่ฮะขนมอย่างก็นี่บอกคุณจักคุณยายเกียวนะครับฮะหน้าไข่ข้าวโพดอีเนาะครับเขียนคำคุณอาส้มนะครับจันย้อยนะครับไอโฟมน้องขวัญนะครับนำนนดีแม่หอมอย่างก็พับปลาอะไรไหมล่ะแม่ของกินมาตุ้ยแม่ชื่ออย่างก็แม่น้อยอินยาสี200 บาทหอมพับปลาน้องแอมดีเจแอมมาหาบอตังค์ให้เจริญเร็วเดี๋ยวเขาพูดเขาฮอนนะครับนี่เป็นหอมพับปลานี่เนอะนะครับพับปลาเขาจะได้นำเอาสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะครับที่อยู่นี่หาไม่ได้หาดีเจแอมเนอะนะครับเปิดบริจาคใน200 บาทนะครับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาเขาจะร่วมกันสมทบทุนนะครับตั้งกองทุนเพื่อสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางอีแม่เอาขนมจอกมาฝากได้ทำด้วยอนุโมทนานะครับแม่น้อยอินยาสีขนมจอกทำเป็น100นะเป็น100จอกนะเป็น100ห่อขออนุโมทนาบุญนะครับเนอะวันนี้ได้เป็นบุญเป็นกุศลนะครับขอกราบขอบคุณเฮาถ่ายทอดสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง 106.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับวันนี้ได้รับเมตตาจิตจากทางเจ้าภาพถวายแกงพักขี้ขวางโอ้โหขอแบ่งมาให้สักถ้วยเนอะแต่ว่าไม่ได้กินดีสักคำนะครับแกงพักขี้ขวางนะครับขนมสาคูคุณแม่ยายแก้ว4 แก้วนะครับพร้อมด้วยคณะสถาบันกาดปงกาดไตนะครับต้องขออนุโมทนาแล้วก็เจ้าภาพปีที่3นะครับพุทธรัตน์อาจารย์คุณการจนาหมื่นหารคุณนะครับอัมพันธ์นะครับคันทะวงศ์อีนอพร้อมด้วยคุณบุญญาฤทธิ์บุญถนอมและขญาติพ่อแม่พี่น้องทางของอาจารย์ดร.นรินีศรีสุขนะครับอนุโมทนาบุญด้วยเนอนะครับวันนี้ไผยประกาศอย่างให้หอมอย่างมาเพ่เนอนะครับเดี๋ยวคือพอนั้นคนบักเก่าเข้าบัตตานนะครับจากสถานีวิทยุ105นะครับได้มาอนุโมทนาเดี๋ยวกี้บรรขนมจ๊อกมันเผื่อนี่ผมรู้เดี๋ยวขอจิ้มมาก่อนเถอะนะครับเดี๋ยวครับล้ำก็อย่าประกาศกันนักๆถ้าบัลล้ำก็ดึงไว้ก่อน นะครับเดี๋ยวนะครับอาจารย์ไม่ได้หยามาช่วยกับประกาศกัน
โอ้โถนะเจ้าขอแหบขอแห้งมุ่นเลยนี่เดี๋ยวใส่เจ้าตีก่อนเดี๋ยวอาจารย์สมชายพูด ฟังเพลงก่อนเนอะไผ่ใครได้ของพีมาเพะอ๋ออีแม่วันเดียวนี้นะ ลืมจิ้นทอดดูอยู่นี่ซ้ำเล็กเล่นจิ้นทอดข้าวเหนียวน้ำพริก แล้วก็ไก่ย่างอยู่นี่เนอะเดินมาเอาดังนาเพะเดินมาเอาเดินมาเอาดังนาเพะเลยดังนี้แม่ไผ่บริกินข้าวกำเตือนนี่มีแฮมข้าวเหนียวมีแฮมมีนี่แฮม30 ห่อเอายิบเอาอีปอยยิบเอาอันนี้เนอะอีแม่กินแล้วก็เอาได้เผื่อว่าก็เดี๋ยวอีแม่เดินทางไกลสิจะหิวอยู่นะอีนะอะไรนั่นเอาบะหมี่อย่างเอาใส่ไปเลยเนอะตรงนี้ก็มีแฮมนะโอ้พี่น้องลำปางหนา โอ้พี่น้องเชียงใหม่หนาก็มากะแม่คำปันเนอะวันนี้เข้าลำมีของไผ่พ่องแม่คำปันบุญธรรมแม่นุชหานฟ้าเรื่อนแม่ไรบุญธรรมแม่แก้วพุทธสอนแม่พรสิทธาแม่มอนมาธุระครูมาลัยคิริวันอันนี้เปิ้นเอาต่ำมดแดงแปลว่ามดส้มเนอะกับผักนอกผักขี้เหล็กต่ำเตาผักขี้ขวางน้ำพริกตาแดงควักนึ่งน้ำพริกปลาระผักลวกน้ำดื่มแหมนึ่งแพ็คนิสธาที่เปิ้นเอามาพี่น้องจังวัดเหล่ามนทาเนอะท่านปิดิเจปินานพี่น้องวัดเหล่ามนทาทิพย์ปุณะมาจากเชียงใหม่2 กันรถวันนี้มากินกับข้าวลำปางอีปอบไปเอาต่ำเตามาก่อนปนานปหลวงทรงต่ำเตาก็มีนะต่ำเตาพักขี้กวางก็มีเด้ออีแม่พี่น้องบ้านนากวางนาฟานนำโดยปนานแก้วมูลบ้านนากวางเนอะปนานแก้วมูลอีแม่แก้วบ้านนากวางเอาสถาพี่น้องอีปออีแม่ทั้งหลายพี่น้องบ้านแม่หวกโอ้แม่ชีบ่ได้อย่างสักอย่างครับเดี๋ยวนะเอาอย่างนี้แม่ชีกินพ่องโอ้แม่ชีกินข้าวกับเต้าเห็นแล้วพี่น้องเป็นตาดีดูแม่ชีได้ไปแจกเปิ้นอย่างเดียวได้กินข้าวกับเต้าเห็นแล้วอีแม่อันนี้มีนาจิ้นทอดตังเพศก็มีเนอะพี่น้องบ้านประตูต้นพึ่งวัดประตูต้นพึ่งโยมแม่รัตดากับทีมงานวัดประตูต้นพึ่งวัดประตูต้นพึ่งพี่น้องแม่ปุ่มพี่น้องบ้านจูดบ้านจำพี่น้องบ้านกาดโปงแม่แก้วกาดโปงแม่บัวขี้ท่าโปเนอะอันนี้ก็เอาต่ำมดส้มต่ำมดแดงต่ำเตาต่ำน้ำพริกแหมเนี่ยอันไก่ย่างเหลือนี่แหม3 ตัวเนอะมาเอาโอ้ดีถ้าบ่เหลือก็เข้าอีแม่พี่นันบ่ได้กินอย่างละโอ้ถ่ายทอดสดไป FM 106เนอะแม่แก้วมาพี่กำละเป็นถ่ายทอดสดไป FM 106อีแม่เอาอย่างมาพ่องแม่แก้วจะหลวเอาจิ้นไก่เปิดฟังทั่วลำปางวันนี้ดีใจเนาะโอ้ศรัทธาญาติโยมเอาอีแม่ฟังเอาเถอะ2 เบาเถอะได้ไหมแล้วเบาเอา2เนาะขอบคุณครับศรัทธาญาติโยมพี่น้องนากวางนาฟานพี่น้องบ้านบุญเกิดพี่น้องบ้านบุญเกิดบ้านนากวามแหมโอ้นี่นากวามนากวามนาน้ำมันมาก่อนนาน้ำมันนากวามพี่น้องบ้านแม่หวกไหลหินเนอะครูบาอาจารย์เปิ้นเดินทางมาจากเชียงใหม่ดอยหล่อมาหันกับเข้ากับป่าโอ้อีปออีแม่เฮยเปิ้นนึกว่ามีน้อยเดียวอีวะวัดโทษธรรมโมสังโฆกับเข้ากับป่าอย่างมานักมาหลายเนอะเอากับเข้าแบบปอเลี้ยงพระดูขอบคุณหลายๆเนอะโอ้ศรัทธาญาติโยมอีแม่กินแล้วยัง อีแม่หันคนนักอีแม่กินวันลงน้ำพริกอยู่นี่เนอะน้ำพริกตาแดงก็มีตาดำก็มีน้ำพริกน้ำปูก็มีน้ำพริกแมงดาก็มีแล้วก็มีไก่ย่าง5 ดาวเนอะเอามา7 ตัวไปเดี๋ยวนี้หลวน1 ตัวโอ้อันนี้อย่างอันนี้เขาบ่ได้กินโอ้แกงสะแลบ้านไหนแกงสะแลนะความเนอะเปิ้นโอ้ใส่ส้มเมาะขนาดแต่กี้แกงสะแลนะความวันผูกพี่น้องมาแหมรอบหนึ่งเนอะวันผูกจะแจกเลขเด็ดวันผูกจะพรุ่งนี้วันผูกจะแจก
แฮมรอบหนึง บ้านแม่หวกจะมดแห้งแล้วมา3 วันแล้วนะ โอ้วันฮูกมาแล้วมาแต่นะบ้านแม่หวกจะเอาน้ำมาเป้ามา1บะเป้า2บะเป้านะ พี่น้องเชียงใหม่1บะเป้า2บะเป้าอย่าลำปัง1 2 3 4 10แกนครับเอาอันนี้อย่างอีแม่น้ำพริกพัก1พักลวกน้ำพริก5เหมาะเนาะกลิ่นหอมนี่นะฮะบ้านสมัยสุปามนะโอ้ครูบาอาจารย์เป็นปฏิบัติธรรมอยู่นี่หรอวันนั้นไปได้5 ปันก่อนนะปาไปมันๆเนอะ บ้านสมัยเปิ้นกำลังแปลงวิหารไผ่ไข่หอมตาลบอกเนอะเปิ้นแปลงวิหารวันนั้นไปแอลหาเปิ้นหอมตาลได้อยู่5 ปันไอ้ทินไปกินข้าวเอาไก่ย่างตรงนั้นไก่ย่างฮะตอนนี้เหรอ10ตอนนี้ก็เข้าไปเรื่อยๆกันเข้าไปเรื่อยๆทานข้าวก่อนญาติโยมทานข้าวกินข้าวกินป่าก็ดีแม่เลือกกินเอาตามสบายเถอะเอาบอกหูอย่าบอกไม่กินอย่างนะอันใดก็ดีลำมดโอ้อันนี้มดเหลือกระซ่าโอ้ซ่าพี่น้องอันพี่น้องอันประตูต้นพึ่งซ่าเฮียนี่แกนึ่งเนอะจินดำมีละมดเช็ดดีใจเนอะศรัทธาญาติโยมครูบาอาจารย์ได้กินกับข้าวกับป่ากับข้าวเมืองมันบอกหูจะบอกว่าล้ำขนาดนี้นะอยากจะบอกอย่างอีแต่ก็บอกว่าใจใดโอ้กับข้าวกับป่าของดีๆอร่อยถึงนั่นเนอะอันจ่าว่าบ่มดต้องรับผิดชอบช่วยกันแบ่งกันไปนะกับข้าวนักกับข้าวหลายแท้ๆเนอะนะเพราะคุณเก่าก็มีนี่เนอะเอาละถ้าไผ่กินอิ่มแล้วจะว่าเขาอิ่มกันแล้วก็แบ่งปันกันไปเขาเอาไว้เอาเก็บไว้นี่ก็จะเสียเนอะครูบาอาจารย์เพื่อนปฏิบัติธรรมบ่มือบ่แรงนี่บ่มีปัญหาชนะบ่ต้องแม่ขอจิ้นทอดแฮมซ่านึงมด โอ้มดเช็ดแล้วนะมดเช็ดอันยังมีแกงสะแลอยู่เนอะโอ้แกงสะแลเหลือนี่แฮม3 ถ้วยเอาไปฝากทางบ้านก็ได้เนอะไม่ชี้เอาก็โยมไม่ชี้เอาไหมโยมไม่ชี้แกงสะแลเอาไหม แกงสะแลนี่มีเนอะโยมไม่ชี้แกงสะแลยังมีแกงสะแลเนอะญาติโยมทั้งหลายแกงสะแลก็มีโอ้วัดอุ้มหลองโอ้ไอ้อย่างตะกี้ฮะโอ้ธรรมโอสังโฆจิ้มหน่อยเป็นบุญปากเจ้าโอ้เจ้าไอ้อย่างเอาใส่ถุงให้จิมละได้นะจะเอาฝากพี่น้องเชียงใหม่ญาติโยมเข้ามาจากวัดอันปักตังฮะถุงมิกนี่ถุงอย่างก็ถุงใส่แกงถุงใส่อันนี้จิม5 คุณอย่างก็5 คุณ 9อีกแม่นี่มีถุงเดี๋ยวเอาฝากเปิ้นเดินทางไก่เปิ้นจะเดินทางกลับเชียงใหม่เอามาโอ้ขอบคุณเนอะขอบคุณอีปออีแม่บ่ได้ชื่อน้ำไผ่จะไปเกียรติจะไปโคตรเนอะพี่น้องนากวางนาฟานพี่น้องหัวเสือดอนไฟพี่น้องบันแม่หวกพี่น้องบันโป่งพี่น้องบันแม่ปุ่มหลวงแม่ปุ่มสันติธรรมพี่น้องบันจูดบันจำแม่บวกที่ท่าโปแม่แก้วสิงแก้วน้องเพนศรีสุทธะแม่ลัดดาป้อมกับพี่น้องตังประตูต้นพึ่งสถาญาติโยมพี่น้องนากวมเหนือนากวมใต้พี่น้องบันอุ้มรองพี่น้องบันสมัยได้เนอะพี่น้องบันสมัย
พี่น้องตังในหัวในเวียงพี่น้องบันดงม่อนกระทิงบันดงสันเงินโยมแม่น้อยอินยาสีโยมแม่วันนีนาค่ายโยมแม่ต้อยพี่น้องนากวางนาฟานแหมหลายผู้หลายท่านเนอะโอ้เป็นตาดีล้ำนะฮะเป็นตาดีล้ำกินข้าวอิ่มแล้วไปรับนะวันนี้เป็นจัดเตดอยู่นะบ่าย วันนี้ครูบาอาจารย์เมตตาท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีจะบรรยายธรรมให้ฟัง2 ชั่วโมงก่อนที่จะเดินทางไปต่างประเทศฮะหอมที่เฮาเนี่ย ก็เดี๋ยวก่อนกะป้าปลาเปิ่นบัดตานก่อนเปิ่นจัดตานก่อนก้อยหอมฟังเตื้อกินข้าวให้อิ่มก่อนขอให้สตังค์มันอยู่ในถุงนั่นเถอะมาตึ้มออกไว้ไหนเนาะโอ้เป็นตาดีลำแต่พักเปิ่นเป็นหม้อเลยแล้วว่ะโมจังโคถ้าเดินเป็นถ้วยเด็กนี่นะแบ่งกันคนถ้วยนะแบ่งกันคนถ้วยกินข้าวน้อยเดียวกินกับนักกว่าเนี่ยอันใดก็ตาดีลำมีไหมจากมันเนี่ยไปว่าเขานะเขากินข้าวล้ำจากมันเนาะไอ้อย่างก็ล้ำไอ้อย่างก็ล้ำโอ้ตัวน้อยๆนี่กับมาท้าอาสาพี่น้องวันท่าโทกเนอะพี่น้องวันท่าโทกป้อนเอกแม่เสียเนี่ยยมป่อยมแม่แหมคนหนึ่งอยู่บ้านนากวางนาฟานโอ้ขับรถมาเป็น60-70 กิโลเพื่อจะมาเอากับข้าวกับปานมาถวายกับครูบาอาจารย์เนอะเอาน้องสุกโยธินแหมโลบานบุญเกิดนะน้องสุกโยธินเจริญปอนนี่แม่คนงามเมื่อขนาดตะมดไป2 ถ้วยโอ้นี่ล่ะโอ้ยแม่บุญเนาะหันครูบาอาจารย์ได้ฉันแล้วดีใจปุ๊บต่ำเต้าเฮียต่ำเต้าต่ำบะหนุนต่ำมดส้มแล้วก็หากินยากตึงนั้นนะหากินยากตึงนั้นน้องสุกโยธินแม่สมศรีชิมรสเนอะลูกจากบ้านนากวางนาฟานมาอันนี้สาวน้อยทางใดก็ สาวน้อยสาว3 สาวในเวียงงานอยู่แถววัดประตูต้นพึ่งเนาะโอ้อันนี้เป็นนิสิตด้วยอันนี้เหรอโอ้แฟนคลับของครูบาอาจารย์เป็นเนาะโอ้ดีกันล่ะโอ้ดีใจอ๋อดงว่าเพี้ยนสีอย่างก็แม่ตุนว่าไรพรโอ้สาธุเจ้าก็เดี๋ยวจะได้ไปอยู่หิมกันฮะน่ะถ้าได้ตีเท่านั้นเดี๋ยวได้ตีเนาะครูบาอาจารย์เป็นเปิงใจบ่ได้เป็นไปหันแล้วแม่จะเนี่ยอย่างมาเห็นแล้วมาเอามาของบุญเราเอาเจ้าสาธุข้าวสารแหละมาปั่นป้อนให้แม่ข้าวสารถวายนี่เนาะแม่ยังก็บอกจื่อก่อนเขาจะลืมบอกกันครับสาธุบุญศรัทธาโยมแม่สีดวนในน้อมนำข้าวน้ำโภชนาอาหารเป็นข้าวสารมาถวายให้กับพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางบัดนี้ตนตัวแห่งผู้ฆ่าเป็นตัวแทนของคณะผู้บริหารครูบาอาจารย์วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางได้ปฏิฆารับเอาแล้วก็ขออำนวยอวยใจให้กับโยมแม่สีนวลพร้อมกับลูกหลานตอนเต้าญาติกาวงวันแห่งท่านเจ้ามีความสุขความเจริญบุญกุศลทรัพย์สินเงินคำก็ขอให้เกิดขึ้นกับตัวแห่งโยมแม่และครอบครัวเหมือนกับเม็ดข้าวสารที่อยู่ในถุงแห่งนี้เกิดไปพบใดชาติใดก็ขอคือคนที่เป็นคนที่มีความสมบูรณ์พูนสุขทรัพย์สินสลิงคันมากมายมหาศาลนั่นจงจะมีเที่ยงแต่ดิลีชยสิทธิอภิวาท่านาสีริสานิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุได้เข้าสารใต้แล้วครับอันนั้นกินข้าวข้าวอย่าง2 คนพี่น้องนะว่าแต่เซอร์เปิลไม่ได้กินอย่างล่ะนึกว่าเซอร์เปิลอย่างเดียวตัวมกินอย่างสักอย่างสถานเนิ่นนานกินข้าวเหี่ยนานกินข้าวเหี่ยกินฮื้ออิ่มเนอะเอาเลี้ยงฮื้อหลูปูฮื้ออิ่มเลี้ยงยังหลูปูยังเอามาแล้วกันโอ้สาธุเอาปอนเนอะสาธุบัดนี้ไม่มีสมณศรัทธาครูบาอาจารย์หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลสมัยวัดอุ้มหลองพร้อมกับคณะศรัทธาญาติโยม
ร้องเถินกะโอ้คนละตีกะนั่นพระครูสุนทรพระครูสุวรรณทัศนสุนทรพร้อมกันมูลศรัทธาเท่าแก่ปล่อยแม่วัดร้องอำเภอเถินจุผู้จุท่านจุผู้เจคนในน้อมน้ำอันข้าวน้ำโภชนาอาหารคืออย่างก็ผ้าจีนน้ำตกมาถวายครูบาอาจารย์1 ม.จัดใหญ่เหลือที่นี่ก็จะถวายมอบเพื่อกับศรัทธาญาติโยมที่เพิ่นเดินทางมาจากอำเภอไดหล่อจังหวัดเชียงใหม่คือเป็นกับเขากับปาติดตามเดินทางไปก็ขออำนวยใจให้สมณะศรัทธาครูบาอาจารย์ตลอดถึงศรัทธาญาติโยมพี่น้องร้องของเขาจุผู้จุท่านจุผู้จุคนฮือท่านเจ้ามีความสุขความเจริญพระญาติอาปาธนิกาการแก้วจัตนจัตวนั้นจุงจังมีเตียงแต่ดิลีอภิวาทนาสีทิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนทุขังปะลาสาธุสาธุภัยสาธุถูกหวยวันที่1หมดเนอะเจ้าได้เจ้าสาธุเนอะอีแมนเนอะโอ้ยเอ็นดูแม่ชีแต่เข้าก็ไม่ได้กินขนมเจ้าแม่นแล้วหาโอ้ดีกันเนาะม่วนก็เขาจังไหวลำในไม่ลำด้วยเขาก็ฮะเดี๋ยวนะโม2 เตียกท่านอาจารย์ป้าแม่ไหวผ้าม้วนจะได้แม่นะโม2 เตียกกับมีอีวะอันนี้ของเข้าเปิ้นเข้าเนอะเข้าสารอาจารย์เก็บไว้เข้าสารพี่น้องบ้านพี่น้องเรามณฑาทิพย์ลืมจื่อแล้วบ่อยู่เหมือนลืมจื่อเรามณฑาที่เฉลียมกับอันนั้นน่ะน้ำตกอีปอผมมักน้ำตกสาธุเนอะนั่นนะประสงค์เปิ้นลักหนีไปแอวเมียงนั่นบอกกล่าวกันนะผู้น้อยใจนัดกันจะดีว่าจะไปตัวไม่ได้ไปสักคำหรอกลักหนีไปเมืองนั่นสาธุสถานเนอร์ฝ่ายยังบ่ได้กินข้าวน้ำจำข้าวตอนกำเตือนกับข้าวกับปลาบ่ใจเหลือเนอะที่มันเสี่ยงนั่นนะห่อไปตัวบ่ใจเหลือเนอะบ่มีของเหลือสักอย่างเพราะว่าที่นี่บ่มีของเหลือมีของดีกินดีใจทั้งหมดทั้งมวลอีปล่อยอีเมจะกลับบ้านกับจองยิบเอาไปตัวครูบาอาจารย์เปิ่นมอบมือแล้วเนอะกับข้าวกับปลาทุกอย่างทุกประการพระสงฆ์เปิ่นฉันเสร็จเรียบร้อยถือว่าหมดหน้าที่ของพระสงฆ์แล้วเนาะศรัทธาญาติโยมมีหน้าที่เก็บเพลแล้วก็เอาไปตุยเนาะแม่ชีเนาะไปลืมนะถ้ามีงานทั้งพูดบอกเขานะเขาหันหน้าโยมแม่ชีครับหันหน้าโยมแม่ที่เนี่ยกินลำเขาถึงใครไปนะบ้านแม่ห่วงนี่นะเขาอ้วนแน่นอนไปอยู่พุ่นนะ มีงานวัดวาอารามของท่านทุกคนบอกเถอะจะได้ประชาสัมพันธ์ทางวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเนาะคือคนอื่นได้ไปร่วมบุญตุยแม่ชีนี่อยู่ตั้งนี้เหมือนเนอะโอ้ปุญญาปารมีเปิ้นเนาะฮะว่าอย่างไรโอ้ใครให้ไปหันล่ะนิมนต์กันนิมนต์ไปเทศสักน้อยก็ได้10 คน20 คนก็ไปพบปะได้นะนิมนต์ไปเทศสักวันกันไปใจเอาขันตั้งมีการน้ำมันติดกระเป๋าก็พอเนอะอีแม่เนอะอย่าไปลืมเนอะแฟนครับตัวจริงเนาะโอ้อินดูหน้าโลกุตแต่เขาว่าเขาจะได้หายใจมาออกอีนะอีแม่เอาไปนอนในผ้าห่มพุ่นอีโมสังโฆโอ้สาธุบุญรักษามันมีวาสนาด้วยกันเนาะวาสนามันจะได้ปะกันสาธุเนอะเอาให้มีอย่างประกาศแหมออกมาเนอะอันนี้ประกาศตะกี้เนาะพี่น้องต่างนากว่างนาฟานของอาจารย์อีเมต้องเขียนจื่อให้เขาก็มันอยู่ในย่ามเขาก็เป็นของเขาหมดนะไม่ใช่เมต้องเขียนว่าอาจารย์เสน่ห์การหลงอีเมไผ่อันไผ่มี2 เปล่าพ่องก็หลวง2 เปล่าตะกี้เหลือก็อีเมไปเอาที่ปอบไปเพื่อเขาเขียนให้ก็ได้อาจารย์เสน่ห์การหลงนี่นะ
โอ้เนอะอันนี้หยังโอ้ซองเปล่าโอ้เปิ่นไปเอาเปิ่นมาโหล่นมาให้อยู่อีป่อนี้กันได้ขอบคุณโรงทานสถาอีป่ออีแม่ทุกคณะทุกท่านเนอะพี่น้องบ้านนากว่างนาฟานนำโดยปหลวงนานแก้วมูลมัคคณายกปัวอาจารย์วัดนากว่างแล้วก็โยมแม่แก้วโยมป่อเนกแม่เสียบ้านนากว่างนาฟานโยมแม่ที่บ้านดอนไฟหัวเสือดอนไฟเนาะแล้วก็โยมป่อโยมแม่จากตังวัดประตูต้นพึ่งโยมแม่ลัดดาพร้อมกับคณะบ้านกาดโป่งโยมแม่แก้วสิงแก้วบ้านจุดหลวงโยมแม่บัวขี้ทะโปโยมแม่บุญปันบ้านโยมแม่บุญปันนี่บ้านแม่ปุ้มหลวงแม่ปุ้มสันติสุขและโยมครูบาอาจารย์แม่ชีและก็คณะศรัทธาของเปิ้นวัดบ้านแม่หวกเนอะบ้านแม่หวกไหลเห็นโยมน้องสุขโยธินบ้านบุญเกิดกับแม่สมศรีเนาะแล้วก็โยมแม่น้อยอินยาศรีโยมแม่วันนีเครือคำหลอมโยมแม่น้อยทาอาสาพี่น้องจากตังบันดนสันเงินบันนาข่ายบ้านท่าโทกเนาะพี่น้องบ้านนากวามเหนือบ้านนากวามใต้พี่น้องตังฮะโอ้เอาทุกเอาได้สาธุวันนี้เป็นภาพที่บอกเคยหันกำเตื้อเหมือนกันโอ้กุเตื้อนี้ครูบาอาจารย์เปิ้นบริมากันนักอย่างอีวันนี้ครูบาอาจารย์ก็นักศรัทธาญาติโยมก็หลายอีแม่เสื้อชมพูนี่อยู่ไหนฮะบ้านนากดกะโอ้วัดนากดล่ะครูบาอาจารย์ปามาเนาะโอ้มาสองคนลูกนักกดมาสองคนสาธุอนุโมทนาบุญเนอะเป็นแฟนรายการของท่านอาจารย์บวรวิทย์เนาะโอ้บ้านนากดเนอะบ้านนากดนามันกดก็ว่าใดคันนามันกดเนาะ วันนากดโอ้นาคตเนาะมาสองคนเอารถเครื่องมาแหมซ้ำต้องใจถึงนะพี่น้องบรรณากดความจริงมีแหมหลายหมู่บ้านเนาะพี่น้องวันเป้าแหมหลายหมู่บ้านเลิกบ่ได้ชื่อนามจะได้แต่ว่าวันนี้ท่านตั้งอกตั้งใจมาทำโรงทานด้วยกันแล้วบุญกุศลที่ได้เลี้ยงดูครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่เปิ่นมาวิปัสสนากรรมฐานปฏิบัติธรรมที่นี้ปะแล้วยังโอ้พระครูดอยรอล่ะโอ้อีแม่เดี๋ยวก่อนเนอะอีแม่พระครูดอยรออยู่ปุ่นเนอะเดี๋ยวไปอีแม่ไปมาเพ่ศรัทธาญาติโยมพระครูดอยรออยู่ปุ่นเนอะอีแม่เดินไปประตูหันเลยเนอะเดินไปประตูหันเปิดอยู่หันเนอะไปหาเปิดไปทุเจ้ายองกับอยู่หันอีแม่บอกเปิดเหตุกรรมบอกเปิดเหตุกรรมเนอะโอ้บุญวัสนาได้พบปะกับครูบาอาจารย์เปิ่นก็เดี๋ยวฟังธรรมด้วยกันก่อนนะท่านอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีตนบุญของตังเชียงใหม่เนอะศรัทธาญาติโยมเปิ่นได้สำนักปฏิบัติของธรรมของเปิ่นวัดม่อนฤาษีตาลกฐินที่300 หัววัดเนอะที่วัดม่อนฤาษีนะวันนี้ครูบาอาจารย์ได้เมตตามาแสดงพระธรรมเทศนาที่แรกขอนิมนต์เปิ่นโอ้บ่ว่างติ๊กอีนะวันนี้บอกว่าถ้าอาจารย์ไปนี่ผมไปเชียงใหม่เปิ่นเลยมาฮือนะเปิ่นจะเทศบรรยาย2 ชั่วโมงด้วยกันอันนี้พี่น้องทางใดก่อนฮะ บอกไปเมินแล้วนะบอกค่อยหู้จักไผ่แล้วนะประกลางเจริญนะเนาะ อีแม่ปะแล้วยังฮะอีแม่เสื้อสีชมพูมีไหนมาเพ่โอ้น่ะศรัทธาญาติโยมเนอะไผ่ที่อยากจะพบปะครูบาอาจารย์ตอนที่เปิ้นว่างๆนี้ก็ไปหาเปิ้นได้ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมอยู่นี่นะอยู่ทางใดเหรออาจารย์ตะกี้หันมานี่ละ มานี่ก่อนนี่แม่อยู่นี่ก่อนอันนี้ท่านผอ.ท่านพระครูไปพูดล่ะพูดน่ะ
ฮะกับนิมนต์ครูบาอาจารย์เนอะท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมสถามหาเพขี่รถเครื่องลูกบรรณากฏมา แม่แม่แม่เขาบอกขายยาดีนะนี่นะขายหน้าจัดเดี้ยเปิ้นยังแควนเลยดีเลยอ่ะจ้ะอาจารย์นิมนต์นะเอ๊ะ เสี่ยงเกิน เอาแล้วนะ เอาไปนั่งก่อนแล้วก็ต้นฟ้าสภาก่อนแล้วก็บ่ายโมงก็พระครูสมเด็จชื่อมันผมเดียวเสี่ยงเกิน จ้ะ เข้าแล้ว ครับผม เอาทีเข้าเสร็จแล้วเสี่ยงเกินสภาเข้าหนักไหมเจ้ามาเดี๋ยวเจ้าบอกมาเถอะ อ๋อดีครับ กู้สภาไปก่อนสภาแล้วเดี๋ยวเจ้าเป็นเข้ามาบ่ายโมง จำเลยนะครับเดี๋ยวนิมนต์ครูบาอาจารย์คุณนายได้อยู่นะ อันนั้นก็เสี่ยงเกินนั่นแหละ แม่มาเพ่เอามาหันเปิ้นเหียขี่รถเครื่องมาไก่ลูกบรรณากฏคุณมาอาจารย์ครับมาเพ่หันใกล้ๆเหียอ่ะสมปรารถนานากฏคุณมาหน่อยอาจารย์นะอันก็เดี๋ยวเข้าไปนั่งในเนอะเดี๋ยวก่อนที่พระสงฆ์จะมาเดี๋ยวครูบาอาจารย์จะปบปะจะมีของดีแจกในสถานเนอะสถานอีปอยแม่เดี๋ยวกินข้าวแล้วเดี๋ยวเข้าไปนั่งในรอเลยเนอะเอาก็มาเอาตังมาซองพระป่าแล้วมาหายมาเข้าไปในเลยเนอะกินข้าวแล้วไปทางในเลยเจ้าเข้าไปในนั่งรอก่อนเลยก็เดี๋ยวครูบาอาจารย์เปิดจะไปปบปะอีแม่ทั้งหลายเขียนได้ยังอันนี้บทเขียนเห็นว่าแล้วแม่จะหอมอย่างนี้ครับพระป่าเดี๋ยวปักต้นเลยไปปักต้นไปแม่ติพระป่านี่แม่ปักต้นเนาะฮะอาหารกันเขียนเดี๋ยวใครใจกินข้าวเห็นเดี๋ยวปลาเข้าในแล้วเปิ่นจะแจกของรางวัลที่หนึ่งอยู่นังในปุ้นฮะอันนี้เปิ่นหอมส่วนตัวถ้าหอมมอจะรอหอมปุ้นหอมอย่างอีไม่หอมมอจะรอส่วนตัวเอากะน้ำกะไฟกะเดินทางกะเนี่ยเหาะไปเหาะมาเติมแล้วมาโลดเดียกะฮะอาจารย์แหละมายังอันนั่นจะเอาไปกันเดี๋ยวซอทายแหมเดี๋ยวไปซอทายจริงงามๆแหมหลายๆคนเดี๋ยววันแม่เขาแลกตั้งเลยฮะแหลกเลยฮะอาจารย์มาไล่เบอร์ของ นับเอาคนเดียวไม่ใจเอาปันไม่หลายปันอูกันนี้อูนี่เนี่ยขัดใจนะตอนนี้ถ่ายทอดออกอากาศโดยเนอร์ศรัทธาญาติโยมนะอีปออีแม่เข้าไปนั่งในเลยเนอะถ้าไผ่ตีนั่งปื้นมาได้เอาเก้าอี้เข้าไปตัวจิมก้นไผ่ก้นมันเอาไปนั่งก็เดี๋ยวเที่ยงเกิงครูบาอาจารย์เปิ้นจะเริ่มแล้วเนอะเที่ยงเกิงนะเที่ยงเกิงเดี๋ยวจะฮือปะปบปะกับครูบาอาจารย์กูรูปกูองเนอะอีปออีแม่ทั้งหลายเรียบร้อยแล้วเข้าในนั่งในเลยเจ้ามาหอมกันแล้วกันไปก่อยมาไป
โอ้ยสาธุอีแม่เฮ้ยสาธุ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 อ่ะเจ้าอีแม่แรกอ่ะเจ้าอีแม่แล้วแต่เด้อแล้วแต่ผู้จัดการเด้อสาธุบุญรักษาอีแม่อีแม่เปิ่นฝากหอมดึงนั่นน่ะฝากหอมดึงนั่นน่ะจ้าสาธุเนอะเข้ามาอยู่ตรงไหนอีแม่พอตีนั่งตีนี่ก่อนเอาเก้าอี้เข้ามาตัวไผ่ตีนั่งงั้นปื้นมาได้เอาเก้าอี้เข้ามาตัวเนอะนั่งบริเวณเนี้ยก็เดี๋ยวเขาจะฮะโอ้ยเดี๋ยวหมูนั่นจะเฮี้ยนแบบนั้นนะหมูนี่บ่ใจดีนะถ้าอาหารเปิ่นหอมก็จะหอมตัวนั้นน่ะ อีแมนเนอร์กินข้าวน้ำจำข้าวตอนแล้วเข้ามาในเพะตั้งนอกเขาบ่เล่าไผ่มาทางในมาเล่ากันทางในเพะก็มีเวลาบ่นักเนอะจะให้ครูบาอาจารย์ได้พบปะกับอีปอยอีแม่เที่ยงเกิงใครหันท่านพระครูอภิวัตรใครหันท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์เนอะเข้ามาทางในอันนั้นจะนั่งวันแม่อันกะนั่งเก้าอี้กะมันสบายนั่งเก้าอี้จะไปลึกนั่งเก้าอี้อีแม่จะได้นั่งเมินนะโอ้ล่ะเดี๋ยวจะฮื้อนั่งหน้าอย่านั่งหน้าห้องเมื่อไหร่เดี๋ยวอันตนใดตุลุงยองอีว่าเพราะว่าตนนี่จะยุบเพื่อนว่ะมือไปเกิงแล้วปัดมือทำไมยุบเพื่อนกะบาหันกันเพื่อตุลุงยองจุ2-3 รอบว่าจะไปอันสุนทรมุนีผมไปรอ2-3 เตื้อแล้วนะปุ่นลูกเมทะมาเกือบไปกลับก็100 กิโลวะเนาะบ้านนากวางนาฟานเป็นละออนลึกตกต้นเก้ามันพอปนป๊อกนี่งอหมดอ่ะลึกเกินก็ไม่เป็นแข็งแรงเนอะบ้านนากวางนาฟานพี่น้องตังเมทะเข้ามาในเนอะอีแม่เนอะอีแม่อีปอเข้ามาเลยเตรียมเข้ามาเลือกตีนั่งเลือกตีนั่งไว้เลยไผ่ตีนั่งปื้นมาได้เอาเก้าอี้เข้ามาเลยเก้าอี้สีชมพูอยู่ตั้งนอกนะเอาเก้าอี้เข้ามาเลยของเฮามันบ่เหมือนกับวัดบ่มีละออนบริการอีแม่เฮยถ้าเป็นวัดมีคณะสถาเปิ่นกลางให้เฮาอีนะวันนี้เอาไผ่เอามันเนาะอีแม่มานั่งหน้าเพะก็เขามาเพะเอาก้อมมาเอาเหมาะตัวมาด้วยเอาที่ตัวนั่งมาเพะเดี๋ยวเขาจะมานั่งฮั่นอยู่ตรงกลางเลยนี่นี่จ้าเดี๋ยวตัวเจ้าจะยืนเนี่ยหน้าเนื้อเน็ตกันเนี่ยเอามาเพะเนอะเนี่ยมานี่เลยพอกระเดียวเปิ่นจะเอาเก้าอี้อย่างมาตั้งฮั่นตั้งนอกเนอะสถาตั้งนอกที่เรียบร้อยเข้ามาเลยถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวก็จะให้ได้พบปะครูบาอาจารย์แต่ละรูปละองค์มีเวลาให้เปิ่นสัก5 นาทีนั้นเอาเก้าอี้มาให้อาจารย์นี่6 ตัวเก้าอี้สีดำนะมา6 ตัวตั้งนี้อันนั้นไว้ให้เปิ่นนั่งเฮียเอาเก้าอี้ให้มา6 ตัวอีแม่เข้ามานั่งในเลยเนอะเอามา6 ตัวนี้ครูบาอาจารย์เปิ่นจะได้นั่งพบปะกับสถานี่เนาะนะอีแม่นั่งหน้าจับเบะเนอะห้ามใครหัวดังนะใครหัวดังเขี้ยวฟักรุดหมูกับนะ แม่แบนอย่าน้อยจื่อเนาะแม่แบนก็แม่อย่างก็แม่จันแบนยะทัดแม่จันยะ แม่จันยะแบนแล้วอันกูหูไม่ไหนเดี๋ยวนี้กูหูนั่งพุ่นกันได้กูหูนั่งพุ่นเรียบร้อยนี่เดี๋ยวครูบาอาจารย์จะมาพบปะวันนี้ดีใจกับอันศรัทธาพี่น้องทั้งหลายครูบาอาจารย์จะให้เปิ้นว่างพร้อมกันอย่างอีบ่ว่างแต่ว่างานของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางซึ่งผอ.ท่านอาจารย์พระครูสิริธรรมบัณฑิตก็มีสายสัมพันธ์กับครูบาอาจารย์ทั้งปุ้นเนาะได้ออกอากาศคลื่นวิทยุด้วยกัน 106.50 เมกะเฮิรตซ์ตั้งปุ้นกับเกาะสัญญาณตั้งเพศไปตั้งเพศกับเกาะสัญญาณตั้งปุ้นมาก็ได้หู้จักมักคุ้นกันวันนี้ก็จะมีการถ่ายทอดสดด้วยนะทีมงานสามเณรตะวันลูกเนนตะวันลูกเนนแห่งวัดตู้เจ้าแล้วบวชวันนั้นนี่ตุปีตะวันถ้าตุปีหนุ่มเนอะเดี๋ยวเอากล้องมาตั้งตรงนี้ตัว
ตรงนี้ใจกล้องถึงก่อนเดี๋ยวตั้งกล้องไว้เลยเดี๋ยวอาจารย์เพิ่นจะมาพบปะกับศรัทธาญาติโยมตรงนี้เนอะนั่นเอาเลยนั่งเลยแม่นั่งเป็นแถวเป็นแนวกันให้เรียบร้อยเอาแม่จันเป็นหลักเนอะอันนี้ตรงกลางเนอะอันนี้ตรงกลางถ้าแม่จันอยู่ตรงนี้ทั้งนี้ก็เต่ากันทั้งนี้ก็เต่ากันเอาแม่จันเป็นหลัก แม่จันอยู่อันรู้ตั้งนาต้องไหว้พระครับศีลนะเป็นนำเขาไหว้พระครับศีลนะได้ก็อยู่ตั้งนาต้องนำเขานะเดี๋ยวเป็นนำกราบนะทั้งหมดนี่นะอัญชลีวันทาอภิวาทอัญชลีวันทาอภิวาทนะกราบนะจ้างก็ตั้มจ้างไปนั่งข้างหลัง เจ้าบ่ได้วะเวลาเขาง่อมในแม่ทั้งหลายมีอย่างเงี้ยนะออกอากาศสถานีวิทยุเขาว่าวันพุธเขาจะไปนากวางนาฟานเนอร์อีนะเต็มบ้านอะกับเข้ากับป่าอย่างไปนั่งเล่าควันกัน ปืนก็ไม่เป็นตาได้ม่วนได้หมูเนี่ยไปปะคนเฒ่าคนแก่เนาะแฟนรายการมันก็ชื่นใจถึงได้หู้ว่าโอ้เปิ่นฟังครูบาอาจารย์ขึ้นสีขาวฟังก่อนเฮากันนะอยู่ไหนผมเคยได้ฟังครูบาอาจารย์เลยมูอีแม่เปิ่นว่าเปิ่นฟังมาเมินแล้วฟังจากของวิทยุของดารุณียุ่งเฮาขนาดนักอะจ้างกับแม่มอมคนเดียวเขาก็ยุ่งเลย ไม่ย้ายมอมอีแม่วันนี้ใครมาเนาะบัดเดี๋ยว90กันโอ้ธรรมโอสังโฆ90อ่ะปลายก็มีปลายเต็มเลยกะดู90อ่ะ90ยังเถียงเขาได้อยู่อ่ะ ถ้า50-60จะปั่นได้โอ้อีแม่เนาะบุญรักษาได้ฟังน้ำฟังธรรมเนี่ยจิตใจเปิ่นจะอบอุ่นสดชื่นคนเฒ่าคนแก่เก็บสตังค์ไว้ซื้อทานไฟฉาย อีแม่ยังบอกเอาหลุดเสียบปลั๊กเนี่ยบดีเสียงบชัดอีวะมันมีส่วนได้ฮะเขาว่ามันมีส่วนเพราะมันไม่คืนแม่เล็กเนาะเปิ้นว่าใส่ทานดีแต่มันเปียงแล้วดีจะได้แม่ใส่ทานกำไว้ไหนก็ได้แต่เอาตู้ไปสอนไว้ในเราพุ่นอีวะ เอาตู้ไปสอนไว้ในเราเอาวิทยุกับวิทยุกะเอาตู้ไปสอนในเราตะกี้แม่อุ้ยนั่นบอกว่าอีแม่เอานอนโดยถึงวันนี่วะ น่าโลกเขาปอห่อนนี่กับเปิ้นโฮมพาเอาวิทยุไปนอนในมุ้งปุ่นนอนตัวเอาเข้ามาแม่เสียเข้ามาถ้าจะนั่งปื้นมานั่งด้วยแม่เพะนั่งเพะเดี๋ยวตั้งปื้นเขาจะตั้งเก้าอี้แม่นั่งเพะถ้านั่งปื้นมาแถวหน้าเนอะตั้งหลังเป็นเก้าอี้พี่น้องดอยรอพี่น้องงานปากตังเจริญนั่งพยายามนั่งด้วยกันเนอะถ้าเปาะคนลำปางเดี๋ยวเขากลัวเขาตีหัวนะ อุ้มถูกหัวกันลำปางเฮี้ยมไหนบอกเหอะได้สักเม็ดพิษหัวแม่มาเพะแม่แก้วนะกวางมาเพะอันนี้ก็เป็นพยาบาลเนอะไผ่เจ็บหัวต่อห้อนบอกเขาไอ้แมวยาดมมาก่อน นั่งนี้นั่งหน้าเพะเนี่ยเดี๋ยวถ่ายรูปงามมาบอกแข่งพวกกาบอกเนอะ มาหาพยาบาลเพะดูเดี๋ยวต้นพระป่าจะมาตั้งคืนนี้เนอะลูกแอมหลวงพ่อขอต้นพระป่าติสนับสนุนอันวิทยุเนอะเอามาตั้งนี่ให้กำเดี๋ยวเผื่อศรัทธาญาติโยมแล้วก็ขอสลุงมะแกนจะบ่เฮือลูกสักคนนะหอมกันนอกละเอาสลุงมาเอาบ่เฮือลูกสักคนเอาสลุงแทสกันไว้เอาเวลาครูบาอาจารย์อู้ไปอู้กันเอาสลุงแท้ไปฝ่ายป้าก็ใส่ฝ่ายป้าก็ใส่ตาห้อมใส่ก็มึงใส่ มาถึงตาเขาถ้าห้อมใส่ก็มึงใส่อินเนอร์ใส่ให้กูจิมเอาสลุงมาแกนหนึ่งเดี๋ยวจะเอาแท้ไปเอาสลุงมาให้ทุกพวกแกนลูกโอ้เป็นหูกรรมหอมูอยู่ตั้งนอกเนี่ยหมอหูกรรมอะไรนี่กินข้าวน้ำจำข้าวตอนแล้วขจายเข้ามาบัดเดียวพอเวลาของเขาละเนี่ยครูบาอาจารย์เตียนเปิ่นอันนี้ตั้งนี้ลูกตั้งนี้จะบังหน้าเปิ่นตั้งข้างเนี้ยตั้งข้างเนี้ยตั้งข้างนี้เอาไม้ส่งไปคนละอันส่งไม้ไป
เอาแจกไม้ก็ได้แจกไม้กำไว้ให้คนละอันเนอะถ้าเปิงใจก็ใส่นะแจกไม้ไปคนละอันละอันละอันเลยเวลาเปิดเรียบร้อยเขาก็เอามาปักเอาเนาะถ้าเขาเปิงใจใส่ไปแล้วสาวใส่แหมใส่แหมใส่แหมถ้ามันครบร้อยถอดใบสาวออกเอาไปร้อยใส่ ไปแลกตังก็มีเนี่ยเอาใส่ไว้ฮันก็ฟังลูกเนี่ยกำไว้ฮันกำไว้ฮันฟังลูกเนี่ยแล้วตอนปักตังเจริญโอ้ฟังฮะไม่ใช่อันนี้เขาขอเป็นการน้ำมันก่อนได้กะ บาทซองอะรวมเลยมีกับรถซองเขียนเฮียเขียนปากทางเจริญนั่นอันอีแม่วันนั้นที่เขาไปบวชตุเจ้าที่วัดฝ่ายหินน่ะบวชปีนี้ตั้งแต่เป็ดเป๊กเป็นตุเจ้านี่แปลงลูก2ละบวชไว้วัดบุญญวัดต่อหนึ่งอันนี้บวชแหมต่อหนึ่งที่วัดฝ่ายหินอันนี้เป็นตู้ลูกเฮาเนอะตู้ตะวันตู้ตะวันท่านตะวันเจ้าที่เขาบวชที่วัดฝ่ายหินน่ะได้หันแล้วนี่น่ะไผ่ได้เป็นเจ้าภาพก็ได้บุญกันทุกคนไผ่ไม่ได้หอมแต่หอมมานี่ก็ได้ กาจีวรยังหมูครบเตี่ย ไผ่ไม่ได้หอมก็แต่อันได้อุปถัมภ์เปิดอันนี้อันจะเป็นพระปาที่เขาสถานีวิทยุคนนี้เนอะถึงวันนี้ที่ท่านทั้งหลายได้ฟังวิทยุนะถ้าเปิ้นว่าบ่เอาบ่ฮื้อไผ่จัดสักคนนะเอาจะเปิดเพลงอย่างเดียวนะก็แล้วแต่เปิ้นนะอำนาจอยู่ปลายมือเปิ้นท่านแต่ว่าเปิ้นว่าสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์เป็นสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมต้องเอามาใช้ประโยชน์กับการเผยแพร่นิมนต์ครูบาอาจารย์มาเทศน์มาสอนอันเนี้ยคือตัวลักเนอะวันนี้ถ้าศรัทธาได้ฟังวิทยุได้ฟังธรรมะทุกวันฮื้อกึดถึงเปิ้นแผ่บุญไปฮื้อเปิ้นโดยฮื้อเปิ้นอายุ100 สาวเนาะอนุโมทนาฮื้อเปิ้นกำสาธุสาธุสาธุขอฮื้อท่านด็อกเตอร์ถูกหวยรางวัลที่1ป่อแก้วมูลแบนยาทัศนากวางดอนไฟมจรวิทยาลัยสงฆ์เอาไปหอมเนี่ยวันนี้ขอกองทุนนี่ครับกองทุนสถานีวิทยุเอามาอย่างบัดเดี๋ยวนี้ต้องใจการน้ำกาไฟกาอินเทอร์เน็ตจะปะอีกแม่เดือนหนึ่งหลายสตังค์เครื่องรู้กำนี่เป็นแสนก็เลยว่าเขาช่วยกันเอาวันนี้ก็ได้ครูบาอาจารย์ที่มาเทศเปิ้นบอกเอาตังไปสักตนเขาไปที่ไหนไปบิณฑบาตที่ไหนก็เอามาเปาะเปิ้นบัดเดี๋ยวนี้ได้เป็น10,000 ปลายละเนาะก็คิดว่ากาน้ำกาไฟเดือนนี้จบข่าวเพราะว่ามันมีอยู่ 3,000 ปลายได้นี่ก็กุมไปก็จะให้ท่านด็อกเตอร์เปิ้นเอาไปเปิดบัญชีเป็นแม่คำมาแม่นคำแม่นคนเนี้ยบัจใจกะเอานี่ออกหน่อยละโอ้บัจใจ เขานึกว่าอีแม่มงตายใช่เขาหมดนึกว่าแม่คำมาเมื่อนี้แม่คำมาเมื่อนี้วงนายทวิตวงวันพร้อมครอบครัวนากวามเหนือร่วมบุญอนุโมทนาบุญกับสถานีวิทยุโดยอันที่กำไว้ฮั่นคือคนไปเก็บก็ได้เก็บไปปักพี่นานเก็บเพื่อนนี่อีแม่นี่ไปตอนที่ครูบาอาจารย์เรียกพ่อเวลาเขาจิมเวลากี่โมงละฮะเที่ยง17 นาทีเที่ยงเกิงป๊บเดี๋ยวครูบาอาจารย์จะมานั่งนี่แล้วก็ได้อุจากับศรัทธาญาติโยมเนอะช่วงนี้เนาะก็อาตมาภาพศรัทธาอีป่อยอีแม่ทั้งหลายส่วนใหญ่ก็หู้จักกันละฟังตั้งรายการวิทยุบางคนก็บักเกยหันหน้ากำเตือคนที่บักเกยหันหน้ากำเตือขอยกมือขึ้นกำวันนี้พอดีมีของมาแจกคนที่หันหน้าไปแล้วใดไปแล้วบอกฮึลูกแอมเอาผ้าที่หลวงปู่ฝากไว้ให้หลวงปู่กำเนาะเอาผ้าสองชุดนะแล้วก็ปฏิทินนี่ปฏิทินก็เอามาตัวแต่มือจ้ะอันปฏิทินไผ่ที่ได้ไปแล้วยกมือขึ้นโอ้
อาจารย์พูดจักอาจารย์เดี๋ยวก็เนอะอาจารย์ฟังรู้ด้วยกัน พอดีมีครูบาอาจารย์เปิ่นนำพระป่ามาทอดเขาบอกหูจักเปิ่นแต่ท่านอาจารย์เปิ่นสนิทสนมแล้วก็จะได้กล่าวขอบคุณบางทีศรัทธาเปิ่นนั่งอยู่นี่อยู่มหูเนาะถวายความเคารพเมตตาอาจารย์ครับ เจริญสุขสวัสดีคณะศรัทธาใจบุญทุกท่านนะโอ้วันนี้ดีอกดีใจเนาะมากันนักวงหลวงหลายจะมาภาพกับฟังเนื้อฝากตัวพวกเนื้อกลัวพร้อมใจยังนี่นะ อาทิตย์หน้าแล้วก็จะได้ออกขึ้นสีขาวกุ้นห้องนาเพราะหน้าพอตาไว้เนอะถ้าอย่างไรก็โทรมาบอกได้นะจะออกสถานีวันจันทร์หน้าปฐมฤกษ์ เนี่ยกะวันนี้ก็ขอพระครูสุตตะชยาพรเนอะพี่น้องเชียงใหม่คนชัยประการเพื่อฝังวะนะอาจารย์นุ่นปามาสมัยเป็นผอ.เก่าเลยนะไปปฏิบัติธรรมมาจอมตองก็เลยอินดูนั่งรับดีนะก็เลยปามาเพนั่งสมาธิ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านพระครูสุวรรณทัตนสุนทรเนาะท่านเจ้าอาวาสพระอุมรองร้องราชนักศรัทธามาช่วยเป็นอาหารโรงทานได้นำองค์พระป่ามาถวายสนับสนุนกิจกรรมปฏิบัติธรรมวันนี้แล้วก็ศรัทธาทุกท่านที่ช่วยกันหอมเนาะมีหลายกองด้วยกันอันนี้ก็แหมกองเนาะอันนี้เป็นบำรุงสถานีวิทยุเนาะซึ่งคืนนี้ไปไก่เนอะไปแถวเชียงใหม่เมื่อนั้นเนี่ยเชียงไฮ้เชียงใหม่ได้ฟังหมดอย่างนั้นก็คือญาติโยมทั้งหลายคอยติดตามเนาะแต่ว่าชอบจะได้ก็เขียนบอกทั้งอุบาอาจารย์ว่าจะจัดเนาะจอบจ้อยจอบซอบ่ได้หาซอได้บ่ได้เนาะซอมีจังจะพูดเนาะมีริมเนาะมีซอเทศซอกับม่วนกันเนาะการสมศักดิ์ของวันเราขอออกสักวันเนาะครูสมศักดิ์ตลกในวันเราก็ขอคืนพิเศษมันได้ก็อาจารย์ขาดครูถึงไหนทดสอบ1 2 3โอเคเนาะขอบคุณทั้งนักโยมทั้งหลายนะมีอย่างก็กิจกรรมก็เอาอาจารย์สมชาติว่าเนอะเจริญพรโมทนาบุญทุกท่านจ้ะอาจารย์เขาลำด้วยเปิ้น เขาเฮียนมจรเฮียนไปจบใช่ไหมครูบาอาจารย์เปิ้นเสียดายกันทื่อๆเปิ้นเฮียน3 ปีจบเขาลวกเลยเปิ้นจบปีเกิง เปิ้นมาปริญญาว่าบ่ได้ต้องจดเลยเปิ้นอีกว่าพญาหม้อล่ำกับใจดีเนอะจะบอกมีของอยู่3 อย่างไผ่ได้ปฏิทินไปแล้วพ่องก็ได้แล้วหมดระดับปิงนี่นะไผ่มันได้กำเตือยกมือขึ้นมันได้กำเตืออะไรถ้าจะเหลือครบหมู่เอี้ยนะมันได้กำเตืออะไรตอนเขาปูจาเปิ้นมา30แต่ว่ามาเก็บไว้เมินละเก็บไว้หลายวันแล้วก็มันจะแปลงน้อยเนาะขอเป็นการน้ำกับไฟตัว การลดตัวเขาจะให้ปูจา50ถ้าขี้ข้านเขามีทอนก็ร้อยไปเลยจบดอกคืนละ เนาะง่ายดีนะตียกมือตะกี้ไม่แหมก่อนยกแหมกำปฏิทินยังตะกี้ยกแล้วเหรอก็เดี๋ยวถ้าปฏิทินมาเอาเฉพาะมูติยกมือเนอะเพราะว่ามีคนที่เปิ่นสั่งมันบอกกุมเปิ่นปฏิทินนี่ดีมากเพราะอย่างเพราะว่ามันดีมีวันที่1ถึงวันที่1 มกรานะถึง31 ธันวาคมหมดอาจารย์จะมานั่งนี่อยู่หันหมดแล้วเขาแหมคนอยู่ในหันเหมาะขนาดงามจะเอาฮือคนละองค์ละองค์ถ้าเขาเอาฮือกระท้อนมา101แต่จะฮือมายิบเอาคนเดียวนะแล้วปัจจัยที่ได้เอาใส่นี่ไปเลยเนาะปัจจัยที่ได้ก็ใส่นี่ไปเลยเป็นหอมบุญไปนะเนาะแล้วก็แหมเหรียญ1เป็นเหรียญที่ดอยนางแก้วจำได้ก็ครูบาอาจารย์เปิ่นทำเหรียญออกมาชุด1ตอนนี้ก็ส่วนที่เขาเอาไปมอบให้ศรัทธาญาติโยมเขาก็ปูจาไว้เผื่อว่าคนที่เปิ่นบ่ได้จองก็จะได้มีให้เปิ่นแล้วมันก็เหลืออยู่ประมาณสัก50เนี่ยเขาก็ฮื้อไผเขาก็ขายด้วยแต่ถ้าเขาฮื้อแล้วก็ทอนมาจิมเนาะเข้าใจกันนะยังเปิ่นเงินทอนนะกะนะแล้วก็จะเอามาห่วมกับห่วมบุญเนี่ยเนอะบ่เอาอีแม่นั่งหน้าเพ่คนงามต้องนั่งหน้าเด่นหน่อยนี่ท่านอาจารย์มานั่งเป็นประธานที่ประชุมละเนาะ
ไผ่ตะกี้ถามหาดีเจเน็ตมาละนี่นะ มาเดี๋ยวดีเจ น้อยๆนี่นะนี่นะดีเจเน็ตเนี่ยเสียงดีๆนะนะ ปฏิทินลูกมาก่อนปฏิทินลูกมาก่อนไอ้รัก อันนี้ เอาปฏิทิน โชว์ตัว ให้ก่อน คำนี่ดีเจหนันลักกูครับน้องเน็ตเนี่ยสองคนนี่ละ ยอด อ๋อ ตอนบ่าย แล้วเป็นโยเป็นกู้กะเอามัดมือเลยบ่สู้ขวัญบ่ฮะสู้ขวัญเลยบ่ฮะเจ็บหัวอะไรอันนี้ตีปฏิทินตะกี้ไหมเอายกมือแหมกับคือเราอ่อนไปส่งให้เพื่อนเลยเอามีหนังยืนก่อนเอาดังม้วนให้เพื่อนนะเอาปฏิทินให้เพื่อนเฮียแล้วก็อันพระเหรอพระนี่เนอะเอาอันนี้หายากได้นะถ้าปูจานี่ประมาณ390แต่วันนี้101เอาปักต้นพระป่าบ่เอาก็ได้นะเพราะว่า390ยังมีราคานักกว่านี้ อันนี้เป็นว่าห้องพระอย่างก็จันพระสมเด็จอันนี้ปลุกเสกที่วัดพระแก้วบุญเจ้าอันนี้เหลือเมื่อเอะถึงไห้ถึงหักเนอะไผ่จะเอาก็เอาแล้วก็จะปักต้นนี้นะเหลือจากนั้นเอาไปจำนำอย่างเดียว ตอนนั้นรู้กันประโยชน์พอให้พอห้องคนที่บ่ได้ก็ให้อันนี้เป็นพระศรีสองเมืองตั้งหลังเป็นพระธาตุดอยสุเทพพระธาตุดอยตุงแล้วก็ครูบาอาจารย์เป็น200-300 ตนนะเปิดมาปลุกเสกที่พระธาตุศรีสองเมืองมดมดเช็ดเนาะถ้าแจกนี่มปอถ้าบอกอย่างอีคือจะเลอะจะละนะ เอาละสัทธาญาติโยมตอนนี้ก่อนที่จะพบปะกับครูบาอาจารย์ตอนนี้ดีเจแนะนำไป2-3 คนแล้วเนาะดีเจคารวาสขอพอเวลาน้อยหนึ่งพี่นันต่อได้ละ21เลย21 นาทีเราตะกี้เจอดีเจน้องเน็ตดีเจพี่นันรักอันนี้ฝากเก็บเนอะเพราะว่าครูบาอาจารย์เวลามีการมีงานจะฮื้อละออนเขาประชาสัมพันธ์แล้วก็สถานีของเขาออกอากาศตั้งแต่ตี 5จนถึงบัลแลงก็จะมีช่วงที่ละออนขอจัดรายการเป็นข้าวเป็นอย่างละออนขอก็จะได้จัดเนอะแล้วก็อันนี้ก็ดีเจลุงนานพี่นานคนบักเกาผมเท่าผมเทิมอีกอะหรือผมเท่าบักแกอีกอะอันนี้เป็นคนที่เป็นจิตอาสาสถาญาติโยมแล้วก็สปอร์ตโฆษณาของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางบักคิดสตังเปิ่นสักทีบางที่นี่นะนาทีละ3,000นะก็สปอร์ตนะแต่ของเฮานี่ฟรีบ่พอคนนี้อ่านฮื้อฟรีแหมกำเนาะบุญนักบุญหนาเนอะอันนี้ดีเจพี่นันคนรูปรอพอบักใกล้แล้วก็ตะกี้นี่ปันขลักอยู่ตั้งหลังนะด็อกเตอร์นายสถาด็อกเตอร์ท่านอาจารย์ด็อกเตอร์จิรศักดิ์ปันลำคนนี้คือคนที่อยู่วิทยาลัยสงฆ์ที่เกิดขึ้นได้ก็ส่วนหนึ่งตั้งแต่เป็นผู้เจ้าครับเคลื่อนพลักดันตั้งแต่ไปห้ำไปเฮียนเอาความรู้มาเพื่อจะทำให้มีวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางก็บุกสู้กับมากับหลวงปู่พระราชธรรมาลังการก็จนปัจจุบันนี้เกษียณไปแล้วก็ยังช่วยงานอยู่เนาะอันนี้คือบุคลากรที่มีคุณค่าทางวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางของเราตอนนี้ครูบาอาจารย์กราบนิมนต์ท่านอาจารย์ดร.พระครูสิริธรรมบัณฑิตน้องอันนี้ลูกสาวอยู่ทางนานี่หน่อยเนอะแนะนำลูกสาวให้รู้จักสถานีวิทยุของเขาได้ลูกสาวคือน้องแอมพัชริยาฟองจันตาได้มาช่วยดูแลครูบาอาจารย์บักเก่งคอมพิวเตอร์เปิดจ้างก็เพราะทุกบอกว่าแล้วเปิดก็เข้าไปควบคุมแสดงว่าเขาจะเบาว่างทุกต้นชั่วโมงต้องทำหน้าที่ไปจนถึง4 ทุ่มอันนี้ก็คือคนที่มีจิตอาสาเนาะพ่อแม่เลี้ยงบดีเท่าใด หน้าเหมือนป่อไปทางใดเขาว่าอ๋ออินะอันนี้ลูกสาวเนอะจะทายาทโยมเมืองฝางคนเมืองฝางเอาละครูบาอาจารย์มาครบแล้วจะทายาทโยมวันนี้อาตมาภาพขอสมมุติตัวเก่าเนาะสมมุติตัวเก่าเป็นโฆษกเป็นพิธีกรความจริงตังสถาบันแห่งนี้วิทยาลัยสงฆ์แห่งนี้ก็มีคนที่ทำหน้าที่ตรงนี้แต่พอดีว่าบางท่าน
เปิ้นบอกฮู้จักกับครูบาอาจารย์ที่มาจากเชียงใหม่ศรัทธาญาติโยมฟังรายการคลื่นสีขาวบางพ่องฟังมาเป็น20 ปีละฟังมาเป็น20 ปี แสดงว่ากลุ่มหมู่นี้เปิ้นจัดรายการมาเป็น20 ปีแล้วเนาะบางพ่องนี้ก็ถามว่าโอ้ตู้เจ้าตนเท่ามาก่อเขาถามว่าเท่าอย่างไรคนที่ว่าลูกเจ้าได้หลายลูกขวายได้น้อยลูกเนอน่ะลูกเนอน่ะเปิ้นเท่าอายุต่อใดอีวะวันนี้จะได้พอว่าเท่าแต่กับบัดแต่นะวันนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็ฟังคนเดียวว่าตนใดลูกเจ้าได้หลายลูกขวายได้น้อยเนาะซึ่งอาตมาภาพขออนุญาตศรัทธาญาติโยมเดียวให้เปิ้นแนะนำเอาคนเดียวถ้าอาตมาแนะนำมันก็จะยาวไปมันจะเสียเวลาเปิ้นฉะนั้นรูปแรกก็คงจะเป็นผอ.วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ตัวแล้วก็เป็นคนที่จะต้องทำหน้าที่ต้อนรับศรัทธาญาติโยมแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่เปิ้นได้มาร่วมงานในวันนี้เนอะอู้กับหลวงพ่ออยู่แล้วเนอะจะให้พอเป็นผู้พบปะท่านก่อนแล้วก็กระเดียวก็ไล่ไปเป็นตามลำดับเรียงลำดับไล่ไปก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวให้พอพบปะก่อนเนาะอย่างอี้ดีกว่าผมมอบให้ครูบาอาจารย์ดีกว่าเพื่อนจะเอาอย่างไรบอกฮู้นะเอาขอเมตตาอาจารย์บอกครับเจ้าติชุดไทยขออนุญาตกราบเมตตาท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเนาะเป็นผู้ที่เป็นพิธีกรในช่วงนี้กันแล้วกันเปิ้นจะฮื้อไฟอู้ก่อนกันแล้วแต่ถวายความเคารพอาจารย์ครับไม่ไว้นี่ต้องเนี่ยอู้ก่อนเนาะ ก็ดีใจครับครูบาอาจารย์ดีใจครับศรัทธาญาติโยมที่ได้เสียสละเวลาอุตส่าห์มาเลี้ยงภัตตาหารพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์นอกจากศรัทธาญาติโยมแล้วก็ยังมีพระมหาเถระที่เปิ้นได้นำศรัทธามาเลี้ยงเข้าก็คือเลี้ยงหมู่ศรัทธาเฮาตัวน่ะพระคุณเจ้าที่เปิ้นเดินทางมาแต่กี้เปิ้นมาฉันกันก็ฉันได้เต็มที่ญาติโยมเอาภัตตาหารมาก็ได้ฉันของศรัทธาครบทุกอย่างทุกชิ้นแต่กินอย่างไหนน้อยเพราะว่ามันเต็มโต๊ะอาหารหลากหลายเสียดายอย่างเดียวเสียดายมีต้องใส่ครับได้เอาถุงเสี่ยวมา ถ้าได้เอาถุงมาเนี่ยจะเอาไปปิกไปตัวก็ได้ปรึกษาท่านอาจารย์สมชาติกับท่านผอ.วิทยาลัยสงฆ์ว่าก่อนที่ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีจะขึ้นบรรยายธรรมเวลา 13 นาฬิกาบ่ายโมงแหมชกรรมบ่ายโมงพระนิสิตตลอดจนถึงนิสิตนักศึกษาก็คงจะเข้ามาเต็มที่นี่แต่กี้เปิ้นฉันเข้าแล้วเปิ้นก็ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยช่วงเวลาที่ว่างเนี่ยถ้าว่าหมู่เฮาบ่ได้มาอู้ศรัทธาบ่ได้มาปะศรัทธาปิกไปเชียงใหม่ปิกไปละปูนก็คงจะบ่สบายใจแล้วศรัทธาเองที่ตั้งใจมาเองโดยที่เมารถกันมาเอารถเครื่องมาก็ดีมาหันความตั้งใจแล้วถ้าบ่ได้ปะได้อู้บ่ได้เอาธรรมะเล็กๆน้อยๆบ่ได้ปบปะบ่ได้ปะหน้าปะตากันก็คงจะง่อมใจวันนี้ถือว่าโอกาสอันดีก็ตั้งใจที่จะมาวันพุธแต่ว่ากิจกรรมมันตรงกันที่ลำปางที่เกาะคาที่ห้างชัดนี่อาตมาเขาแต่วันซืนก็มาละกรรมมาที่ห้างชัดเนี่ยวันนี้ก็มาแถมอาตมาวันก่อนก็มาเยี่ยมมาแอวหาท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิตมาแอวหาตุลุงวัดศรีภูมิมาแล้วก็วันที่21นั่นก็มาที่เนี้ย
มาบ่ายสองแล้วก็ปิก3 ทุ่มเกิงถึงวัดปุ้นเกือบ5 ทุ่มวันที่2124 25 27วันนี้มานี่แถมก็ถึงแม้ระยะต่างมันจะไกลยังใดแต่ว่าใจที่ศรัทธาเขามุ่งมั่นเจ้ามาค่ำมาบ่ายมาเปิดวิทยุฟังซึ่งเสียงของอาตมาเขาทั้งหมดที่อยู่ตังเชียงใหม่อยู่ตังละปูนเนี่ยถ้าบ่มีสถานีวิทยุคลื่น106.5วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนี่ก็เขาก็ไม่ได้ปะกันอย่างเงี้ยอาตมาเขาก็อยู่ก้าเชียงใหม่อยู่ก้าด้วยรออยู่ก้าละปูนตอนนั้นแต่เขามีคลื่นมีสถานีวิทยุเป็นตัวสื่อเป็นตัวกลางที่นำปลาหมู่เฮาได้มาปะกันก็จะอู้กันตัวน้อยก็เดียวสักบ่ายโมงก็ท่านพระครูสุเมธเปิ้นขึ้นบรรยายอาตมาเขายังอยู่จะอยู่ไปเถอะเอาจนท่านพระครูเปิ้นบรรยายจบแล้วเขาก็ถึงจะปิกพร้อมกันไม่ได้ละกันหมู่เฮาทั้งหลายครูบาอาจารย์นี่ที่มานี่เพียงแค่ส่วนหนึ่งที่เปิ้นไม่ได้มาก็มีแต่กี้ปะศรัทธาตนนั้นมากาตนนี้มากาอาตมาก็ง่อมใจเหมือนกันใครฮือมากูตนใครฮือศรัทธาได้หันกูตนใครได้ปะได้อู้นะอาตมามีชื่อว่าพระครูอภิวัฒนวิกรมอยู่วัดปักตังเจริญจัดรายการเวลา5 ถึง 6 โมงบางวันก็7 โมงบางวันก็เกเรหน่อยมาจัดสักคำรับลืมตื่นก็มีก็บางทีมันดึกมันเพลียระยะหลังมานี่สุขภาพไม่ค่อยไหวก็เลยจน2 วันจัด2 วันเว้นถ้าวันใดพี่น้องลำปางโทรมานักก็ฟังตัวลุงยองพี่น้องลำปางโทรนักเขาก็ใจขึ้นเขาก็นอนฟังก็ลุกตื่นมัดอินดูคนเฒ่าเป็นล้อฟังอย่างนี้ก็ธรรมะไปฟังในวิทยุเอาเนาะที่จะฝากศรัทธาเขานี่ก็คือว่าฝากสถานีวิทยุเนี่ยนะถ้าเปิดมีกิจกรรมมาอย่างอันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเปิ้นสื่อออกไปแล้วก็จวนญาติโยมเข้ามาได้หันสถานที่ตั้งเป็นที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ลูกตุลูกพระอันนี้เป็นสถานที่เฮียนหนังสือนอกจากพระเนนแล้วก็เป็นที่เฮียนหนังสือของเจ้าบ้านฝากพ่อแม่ป้าแม่ถ้ามีลูกมีหลานอยากจะส่งเข้ามาเฮียนเอามาเฮียนได้ที่วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางบ่มีงานทำกะอย่างก็จบออกมาเทศออกวิทยุ มันถึงมีงานทำได้ไปแอวกุฏิอย่างเขาเนี่ยมานั่งเนี่ยไปแถวเมืองเป้าเมืองฝั่งบรรทัดกลัวมันง่อมมานั่งอูวิทยุมันรึมง่อมบางสายปบแม่เขาถึงโทรมาแล้วแถมอย่างหนึ่งสื่อตัวนี้เนี่ยเป็นที่เชื่อมโยงกำลังจิตกำลังใจศรัทธาบางท่านบางคนก็มีพี่น้องตั้งเชียงใหม่มีพี่น้องตั้งป่าซางมีพี่น้องตั้งอื่นตั้งไก่คนตั้งเชียงใหม่ก็มีพี่น้องตั้งลำปางเป็นสื่อเชื่อมประสานเมื่อคนเฮาได้มาพบปะอูจากันตัวเจ้ามาวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ศรัทธาที่นั่งฟังตัวเจ้าทั้งหลายวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ตัวเจ้าเพราะเรามาภาพเขาเวลาจัดรายการมาได้ก็จะรับตานึกถึงภาพวันนี้นึกถึงภาพที่ศรัทธามาวันนี้มาเลี้ยงเพลนมาเกี่ยมตั้งแต่เจ้าเลยมาก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะอาตมาภาพก็คงจะได้พบปะศรัทธาญาติโยมไว้เพียงเท่านี้แล้วกำเดียวก็จะนิมนต์รูปอื่นๆต่อเอาตังเชียงใหม่ตังได้รอให้จบก่อนเนาะแล้วก็เจ้าภาพปิดท้ายท่านอาจารย์บรรณวิทย์กับท่านผอ.ก็ปิดท้ายก็คงจะจับเวลาพอดีเอาไก่เนาะเอาไก่อาตมาเนี่ยตนได้แม่ว่าเอาแม่ไม่ว่าแม่ชี้นี่ก็จะไปเอาตนเนี้ยเนาะนี่บน
เจาะจงแล้วนี่นะ ก็นิมนต์เลยครับนิมนต์ครับแนะนำกับขอกราบถวายความเคารพพระสงฆ์ครูบาอาจารย์เจ้าจุตนจุองค์ที่ในที่นี้เลินปอนพระแม่ศรัทธาเนาะอาตมาพระครูกัลยาณปราโมทย์ออกรายการคืนวันอาทิตย์พร้อมกับอาจารย์วรรณชัยชยานันโทท่านพระครูสาธิตสารคุณตนที่นั่งหัวสุดนี่นะแต่วันนี้อาจารย์วรรณชัยไม่ได้มาท่านติดภาระหน้าที่ที่นี่คงบอกว่าคืนวันติดออกก่อนแต่จำได้มีแม่ที่จ้างโทรไปก็คือแม่สีกุลบ้านหนองล่องเนี่ยนะมาประมาณบอกคนเนอ อันนี้เพิ่นจะโทรประจำฟังรายการแม่หูจักอ่ะได้ยินเนาะว่าขนาดนัก เพิ่นโทรตีขนาดนักแม่ว่าแม่อยู่บ้านไหนก็แม่อยู่ไหนก็แม่จ้างโทรเหมือนกันเนาะแม่แก้วกาดปงไอ้ข้าประจำแต่กี้มาปะแม่แก้วว่าโอ้ท่านการฟังวิทยุนี่เป็นยาปากนึ่งเนอะเนาะต่อไปเนี่ยมันจะเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างเฮาหันกันเนี่ยมันจะเป็นอันจริงๆว่าแล้วไผ่จะมาดูแลหมู่เฮาถึงวันในลูกหลานเนี่ยบางทีฮื้อสตางค์แต่มันไม่ได้อยู่กับเฮาคนเท่ากับง่อมเนาะง้อแม่บอกว่าได้ฟังวิทยุแล้วเหมือนยาปากหนึ่งยารักษาใจฮะทุกเจ้าเองได้มาหันอย่างท่านอาจารย์พี่ครูวัดที่กรมว่าเฮานั่งอยู่ออกรายการแล้วก็มาได้หันหน้าให้แม่เขาพอเปิดสายบอกมันโทรมาแล้วเนาะแสดงว่าเพื่อนฟังกระทำให้มีกำลังใจว่าทำเตี้ยมาบางวันกับทุกเจ้าก็ต้องยอมทำงานเนาะอย่างอาจารย์เองบางทีต้องลูกเจ้าแต่มาเขาบางทีไปกินนิมนต์มาเมื่อคืนนี่จะได้ออกรายการแล้วก็จ้อต้องไปเดินทางแหมอาจารย์ตัวเรื่องที่ออกตัวก็ต้องลุกบนดอยมันหลายกิโลกว่าจะปิกถึงวัดก็เจ็บเที่ยงคืนนะกว่าจะได้นอนแต่ก็ต้องลงมาอู้รายการเพราะว่าคิดถึงคนฟังว่าคนเท่าเพิ่นจะไปได้ง่อมเนาะเพราะนั้นการที่รวมกลุ่มวันนี้มหันต์รู้สึกว่าเหมือนเปิ้นปิติยินดีเนาะว่าได้ปะกันระหว่างคนที่ฟังรายการมันเนี่ยมันก็เป็นญาติทางธรรมกันที่ตั้งอำเภอดอยลอตั้งจอมตองตั้งไอ้เชียงใหม่ได้เพราะห้องว่าคลื่นสีขาวซึ่งทำกันมาเป็น10 กว่าปี20 กว่าปีเวลาไปกินไปตานก็อย่าไปด้วยกันรถนี่เป็นร้อยกันก็มีรถตู้ไปมีนักแม่ก็เจาะไปหลายที่เนาะตั้งเมืองตั้งแป้ตั้งน่านลำปางมาทีหลังโมทนาสาธุการกับครูบาอาจารย์ที่หันความสำคัญว่าอันนี้เป็นยุคที่เราสามารถเข้าถึงประชาชนแต่โดยที่อยู่ที่วัดเราก็สามารถเอาธรรมะฮื้อเปิ้นได้ยินได้ฟังถึงบ้านตั้งแต่เจ้าจนถึงแมลงมะค่ำเมื่อคืนเพราะนั้นศรัทธาก็ฮื้อโอกาสที่ได้เนี่ยเนาะก็ได้ใจประโยชน์เต็มที่มีวิทยุคนละเครื่องก็ดีใจละก็ได้เหมือนได้ปะทุกเจ้าที่เราใครปะที่เราได้ฟังอันนี้เป็นบุญของเขายุคนี้เนาะบางคนบอกว่าได้ฟังยุคนี้มาขึ้นถึงคนตะกอนชะได้คนตะกอนเพิ่งมาได้ฟังอย่างเราเรื่องนี้ก็ขอโมทนาสาธุการนี่ท่านอาจารย์การลงเนาะแต่กี้มีโยมใครปะหลายคนเพิ่งมาละโมทนาสาธุการเนาะไว้มีหลายตนอยู่ขอฝากวิทยุนี้ไว้กับหมู่เฮาทั้งหลายช่วยกันดูแลช่วยกันฟังก็เป็นกำลังใจให้พระสงฆ์องค์เจ้าได้มีกำลังใจในการทำงานสืบต่อไปเนาะเพื่อการชูศาสนายิ่งยืนนานขอโมทนาสาธุเนาะสาธุทัดนี้ไปแถมตนตุลุงยองตนไหนน้อยเอาหน้ากากออกเหี่ย ปะกลางตางจะได้จำกันได้ขอกราบไหว้สาครูบาอาจารย์กุดต้นโกงด้วยความเคารพนะครับเนอเอาเสียงในฟิล์มเนาะอาจจะบัจจัยของแต่ ตุลุงนี่มีชื่อว่าตุลุงนันชัยวัฒนาคาเสโนที่เปิดห้องกันว่าตุลุงยองวันนี้ก็ดีใจที่ได้มาพบปะกับปออกศรัทธาญาโยมพี่น้องต่างลำปางเหมือนกับปะกูเขาเป็นวาเนาะเขานางอยู่ด้วยห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยนึกว่ามีไผฟังตะกี้ตุลุงเขาไปท่านมาอันนี้ตุลุงยองเปิ้นเฮกันเนี่ยมกดารานี่เหมือนกันตุลุงก็ออกรายการตั้งแต่ตี 3 โมงตี 3 ถึง 5 โมง2 ชั่วโมงวันพัดวันศุกร์วันเสาร์แล้วยังพออาจารย์พระครูอภิวัฒน์วัฒนวิกรมเป็นยังเป็นผอเป็นยังวันจันทร์เนี่ยเด้อ
วันจันทร์ตุลุงบ่าย3 ถึง 5 โมงวันการเด้อนะวันจันทร์กับวันการเนี่ยนะอันนี้ตอนบ่ายจันทร์การไปเพราะอาจารย์บอกว่าเอาวันเสาร์นะวันตุลุงวันเสาร์ก็6:10 ถึง 2 ทุ่มมาปะกันวันนี้ก็ดีใจที่มาพบปะกับพี่น้องและครูบาอาจารย์ตัวนะครับเนอะแล้วก็มาหันสถานที่มันกว้างขวางใครเป็นหนุ่มใครมาเฮน้ำกั้มนั่นมันเถ่าไปละอาคารสถานที่มันงามกว้างขวางพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าประมาเฮนที่นี่ตะกัศิลาที่นี่ ทุลุงก็วันนี้ก็ได้มาพบปะกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ไม่ยั้งหลายมาโชว์โตนี่ก็พอละเนาะแม่ยังปฏิบัติจังโทแม่น้อยตาโทกมากเจ้าหันกำเนาะแม่สีกูนเขาไหนอันนี้เป็นแฟนคลับประจำก็คือว่าคืนบุญนี่จะไม่ลืมเนอะศรัทธาเนอะการบอกอ่านนี่หอมเด็ดป้ากันน่ะตุลุงยองเป็นตนจะได้พระครูกัลยาณประโมทเป็นตนอย่างใดอันนี้ว่าไปหมดอ่ะนะแถวเมืองเป่าเมืองฝางแถวเมืองหลี่แถวแม่แจ่มแล้วก็ตังลำปางนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอันนี้เสียงไปกุฏิฉะนั้นวันพุธก็ฟังกันนะเด้อวันเสาร์ตี 3การไปลูกเจ้าไว้นะตัวลุงในตี 1แล้วลุงมาละเกมสถานที่ตัวลุงต้องมาซ้อมมายั้งมาฝึกไว้นะลูกเจ้าตื่นเจ้าเขาว่าตัวลุงใครรับกันสอนเตือนกันว่าก็ลุยไหลมันรับเลยครับนะตื่นมากก็มากวาดวัดลงกันเป็นอย่างนี้นะเอาละเนาะดีกันเนอะศรัทธาตัวลุงก็ขออำนวยโอโจกับศรัทธาอย่ายงอยู่ดีไม่สุขเนอะอายุหมันความยืนมีจกมีใจเหมือนการจูบผู้จุคนโดยเทินจ้าขอถวายความเคารพนับถือพระมหาเถระพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์เจ้าจุตนเจ้าองค์ขอเจริญพรกับศรัทธาพุทธศาสนิกชนคนดีทุกท่านวันนี้ก็ในนามผู้อำนวยการวิไลสงฆ์นครลำปางรู้สึกยินดีอกดีใจที่ศรัทธาพุทธศาสนิกชนพอทราบข่าวว่าวันนี้พระมหาเถระพระนักเผยแผ่ตึงลำปางตึงเชียงใหม่ลำปางได้มาประชุมจุมนุมกันวันนี้ก็ได้รับเมตตาธรรมของหลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมเสวีที่เปิ่นจะได้มาเมตตาบรรยายพระนิสิตและก็ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมก็ได้นำปาครูบาอาจารย์ศรัทธาตั้งเชียงใหม่มารวมกันวันนั้นในวันนี้ดีอกดีใจเนาะโอ้ก็กูเตือออกรายการวิทยุก็เกิดว่าศรัทธาคนฟังนี่ถ้าจะมีมันนักเนี่ยนะเพราะว่าประเดี๋ยวมันเป็นสังคมใหม่เป็นว่าก็ยังเหมือนเดิมเพิ่นก็ยังฟังกันอยู่ตะกี้เตียวมาโอ้ศรัทธาเพิ่นยังเพิ่นรอฮับดาราเนี่ยนะแต่ไม่ใช่ฮับอาตมาเพราะอาตมาเนี่ยเดินมากับอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมก็เลยอาศัยแสงเพิ่นเห็นน้อยหนึ่งห้องกระถามว่าอันตนใดออกรายการศิริธรรมกำเมืองก็ตนนี้เนาะยอหัตถาวันตากาบนบตันติเขารบคนฟังทั้งหลายญาติพี่น้องเพื่อนป้องสหายสาระบรรยายมีหลายบ่น้อยศิริธรรมกำเมืองจ้าลิลำถ้อยขอเชิญฟังก่อยเถอะครับนี่ถ้าได้ยินจะอินเนี่ยคือเสียงอันรายการวันนั้นจะออกสดแต่ท่านนะโมไม่ได้นะก็เอาเทพหลวงพ่อพระครูอุดมศิริทัตน์มาเปิดนะก็จะออก2 อย่างตามที่ศรัทธาได้ฟังวันจันทร์พุธพัดเนาะแล้วก็เสาร์จันทร์พุธเนาะแล้วก็ วันพัดก็จะเป็นบรรยายส่วนอังคารพัดเสาร์ก็จะเอาทำหลวงพ่อพระครูอุดมศิริทัตน์ตะกี้เป็นบัจจมาอีนะยังมาบ่ถึงเดียวอันนี้ขนาดหลวงพ่อไม่ได้ออกสวดศรัทธาถามหากัน
ก็พยายามเนี่ยให้มันหลากหลายตามจื่อรายการซีรีส์ทำกับเมืองก็พยายามเอาธรรมะอย่างมาอู้มาจาเป็นน้องใหม่นะเป็นนักจัดรายการน้องใหม่เพิ่งออกได้3-4 เดือนบ่ได้นะแต่ออกมาก็ไล่ๆกับก้านเสน่ห์การหลง อันนี้เนี่ยเป็นนะถูกอกถูกใจศรัทธาญาติโยมเนอะแต่ว่านี่ก็ออกข่าวนะว่าข่าวซอเต้นรายการตึงอาจารย์มหาชาติและก็พระอาจารย์ว่าศรัทธาให้กัดอกอยู่บ้านเพิ่นน่ะพระอาจารย์นะดีอกดีใจวันนี้เนาะเราได้มาปะกันเนาะส่วนหลายท่านตีเปิ่นหอมกันเตดอย่างตีว่าปุจจาเสียงหลวงพ่อพระครูอุดมหลวงพ่อพระครูอุดมประกับเมาซากบาทเมตตาโยกมาฮือวิไลสงฆ์อาตมาก็เลยมาใส่ต้นพระป่านะเป็นการน้ำกาไฟตั้งแต่เปิดวิทยุนะมีสถานีวิทยุก็เพิ่งจัดกันเต็มรูปแบบกันตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นมาก่อนหน้านั้นก็เปิดตังก็มีอาจารย์พระมหาสมชาติอาจารย์ดร.พระมหาบวรวิทย์เนี่ยเปิ่นก็นำล่องก่อนที่นี่ก็ต้องขออนุโมทนาอาจารย์มหาสมชาติประกอบมีเครือข่ายเนาะได้หูจักบักคุณกับครูบาอาจารย์มีอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเนี่ยก็ได้เชื่อมสัญญาณให้ลำปางได้ฟังจังใหม่ได้ฟังลำปางกันมันก็เลยครอบคลุมกันเยอะนะ106.5ก็เลยมีคนจัดรายการวันค่ำก็เปลี่ยนกันไปกันมาเนาะก็เพื่อเป็นประโยชน์ให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายการน้ำกาไฟเสี่ยงเตาได้มากันนะขอให้ศรัทธาได้ฟังไว้ก่อนเดือนนี้ก็เลยลองติดมิเตอร์พอตัวเลขออกมาน้องแอมรายงานว่าประมาณ 5,000 ปลายมันเป็นยังนี่เนาะบอกเป็นยังเสี่ยงเตาได้มาขอให้ศรัทธาได้ฟังธรรมอันนี้ก็เป็นเจตจำนงของวิไลสงฆ์นครลำปางติดตั้งสถานีวิทยุอาจารย์ดร.จิรศักดิ์ปันล้ำติดเตียวไทยรูปเนี่ยผอ.สถานีวิทยุแล้วก็พบปะกันได้อีกก่อนครูบาอาจารย์มีหลายรูปก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่คณะศรัทธาญาติโยมทุกผู้ทุกท่านที่มาวันนี้เนี่ยก็แต่ละท่านผิวพรรณหน้าตาผ่องใสเพราะได้การฟังธรรมตะกี้ยังเดาอายุไอ้แม่แก้วกัดโป่งยังมาถูกนึกว่า70เป็นว่า80แล้วนี่เนี่ยอันนี้ส่งพ่อกันฟังธรรมขอคุณศรัทธาตั้งหลายสุขภาพแข็งแรงเนาะมีกำลังกายกำลังใจแค่ขาดปลอดภัยห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกันทุกท่านทุกคนเตือน10 นิ้วขอนอบน้อมถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกรูปทุกองค์ทุกตนอัตมาภาพกับผมเกิดผ้านุ่มเน้นน้อยอยู่ได้มาจัดร่วมรายการเนาะก็ถือว่าเป็นโอกาสและเป็นเวทีที่ดีที่สุดเดี๋ยวอาตมาภาพได้มาจัดรายการได้มาพบปะคณะศรัทธาบรรดานักฟังรายการทุกท่านทุกคนคนเฒ่าคนแก่อันนี้เสน่ห์การหลงตัวเป็นๆอีไหมถ้าว่าเขี้ยวขาวจ้วเนี่ยมันใจทุกปีกี้มันจังหวะเล่นเนาะได้มันจังหวะเล่นก็จัดรายการได้มาจัดรายการอีกประมาณ2 เดือน 3 เดือนอีพออีแมนเนาะก็เพราะว่าได้ยันได้จ่อยได้กังช่องก้อนแต่นะได้ปี 2 ปีมาเนี่ยจัดรายการแต่คืนเชียงไฮ้คืนพระแก้วจัดแต่เป็นรายการโฟนอินเหมือนกันแล้วก็จัดรวมนักจัดรายการหลายคนอันนั้นจะมีแม่จำปาแสนพรมอันนั้นศิลปินที่เป็นคนเชียงไฮ้เดี๋ยวเปิ่นไปอยู่กรุงเทพแล้วครูณเดชน์ชัยเลิศเปิ่นก็ไปอยู่กรุงเทพแต่คนเวียงชัยเนี่ยจัดรายการนั้นเปิ่นจะอัดกันหลายเทปเป็นรายการนาสาระและก็เกี่ยวกับกรรมบักเก่าเอามาอูกันได้มาจัดลำปางนี่ก็เลยใส่จื่อตัวเก่าก็คือข่าวกรรมธรรมะเนาะของเสน่ห์การหลงที่อีปอยเมย์ได้ยินอาจจะเป็นการบรรยายธรรมเป็นกรรมข่าวกรรมสอนกรรมอูแบบทั้งโลกผ่องทั้งในผ่องทั้งธรรมผ่องกาตามที่ได้เขียนและได้ลิขิตเองเพราะเป็นข่าวเป็นเครืออีพอยเมตีได้ยินนั่นอัตมาภาพจะบริใจของไผ่เลยนะเพราะว่าแต่งคนเดียวตั้งแต่สมัยเป็นเน้นละหุ่มแต่งข่าวเขียนมาเก่าไว้แต่มันบ่ได้หนักขนาดนี้มาช่วงหลังๆตอนที่สอนหนังสือเนาะสอนหนังสือก็เขียน
พอดีได้สอนหนังสือนักเรียนก็เลยสอนประวัติศาสตร์สอนอะไรอย่างก็ได้เขียนเป็นข่าวเป็นเครือเป็นซอไว้ปกติก็เขียนขายเก้าได้แต่นะเขียนขายก่อนจะมาจัดรายการนี้เขียนมาได้เป็น7-8 ปีละเขียนเป็นเล่มเขียนขายเป็นเรื่องราคาเป็นซอเนี่ยก็เขียนขายเฮือจังซอเขียนเป็นเรื่องเป็นเล่าเขาก็เอาไปย่อยไปซอกันก็มีลูกศิษย์ลูกหาก็ได้มาจัดรายการก็เลยถือโอกาสยกเอาเฮือตั้งมหาลัยสงฆ์เอาไปต่อยอดจะเอาไปเป็นให้คนอื่นปูจ้าก็ได้ขนาดสตาปูจ้าก็ได้ละเอาเงินสมทบทุนตั้งมจรก็ได้เป็นการน้ำกับไฟก็ได้กันแล้วแต่นะเขาเลยมอบก็เลยว่าสิ่งที่จะช่วยได้ก็คือเตาเอี้ยเนาะเอาธรรมะเอากรรมบนเนี่ยเข้ามาเป็นกรรมข่าวกรรมเครือโดยใจปัญญาตัวเก่าอีบ่อยแม่เลยก็เลยเอามาไหวถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางที่ดีถ้าไหวที่อัตมาภาพก็อยู่กับตัวเก่านะก็เขียนคนเดียวขายคนเดียวก็เข้ากระเป๋าตัวเก่าคนเดียวมันเดียวนี่มาขายละยกเขียนมาแต่กะเอาเผยแผ่ไปนักหนังสือเกี่ยวกับโคซกก็เขียนหมดเป็นข่าวก้อมนี่นักไม่จะเป็นท่าอูแต่ถึงน้อยถึงใหญ่แต่เป็นเรื่องเป็นแล้วเป็นปั้นกว่าเรื่องเหมือนกันแต่ว่ากะอ่านออกรายการแตนนี่นะแต่ว่ากะเอาข่าวเก่าๆมาลืมเพราะว่าถ้าว่าจัดรายการแต่วันติดปกติถ้าจัดวันติดเขาก็อ่านเรื่องใหม่ไปติ๊กอีปอยแม่แต่บันติดตามฟังรายการน่ะมันจะขาดตอนเขาก็ถ้าว่ามาจัดแตนอย่างอาจารย์สมชาติก็อาจารย์หลุดได้องค์ได้ทันมาว่างหรือติดภารกิจก็จะเอามาอ่านอันเก่าๆมาอ่านแต่ว่าก็อ่านผมไม่ใจหมาเนาะครับหัวดำออกหัวงอกเลี่ยงพ่องก็ให้โทรมาโทรศัพท์วางกลางคันลังสตังมดก็ว่าสกรรมโทรมาแห่ใหม่ลูกมันว่าอีแม่อุ้มได้แม่กัดอกให้คนเดียวอีกว่าไผ่โหตึ้มบอกน้อยหลายคนหลายอีปล่อยบางคนเปิดฟังเลยแม่เนาะถ้าว่าการอ่านมันก็มีอรรถรสในการอ่านอีปล่อยแม่เนาะมันใจเสียงต่ำเสียงสูงเสียงน้อยเสียงกลางนี่นะแต่เขาก็อ่านไปธรรมดาเนาะมันมีหลายทำนองหลายระบำเขาเอาธรรมะมาเสกมาแสงเขาเอากะอูไปตามนั่นกับฝากไว้กับคณะศรัทธาเนาะถ้าว่ากันยังศรัทธายังฟังกันอยู่กะเรื่องใหม่ๆก็จะประดิษฐ์ขึ้นมาเลยเนาะเรื่องพระสงฆ์องค์เจ้าเรื่องข่าวอย่าเขียนได้หมดเพราะเป็นถือว่าเป็นจิตวิญญาณของตัวเก่าไปเงี้ยเนาะก็ขอฝากไว้นะเสน่ห์การลงตนเนี่ยอีแม่เนอะคนที่ได้หันละกะหูจักอยู่ตักกันอยู่ปะกลางตากลางตายแต่บางคนที่เปิดมาได้หันเนาะก็ได้หันว่าเนี่ยเนาะโดนได้เนาะมันลังเพิ่นจะเท่าขนาดก้าฟังเสียงยัง60-70เต็มใจยี่ละ30 ปลายยังไงแม่แต่นี่เป็นกูเตดด้วยกันนี่คือตุปีเก๋เนาะได้คือตุปีเก๋แนะนำตัวทำกรรมเนาะนี่นักจัดรายการนี่เพราะว่าดังมาด้วยกันอีกบ่อยแม่เตดทำตั้งแต่อยู่ม.4เป็นนักเรียนอยู่ด้วยกันบรรละกันก็เลยเข้ามาจัดรายการในจุดนี้ก็ด้วยบรรละบรรลืมกันใหญ่มาด้วยกันดังมาด้วยกันแต่อยู่คนละบ้านในบ่อยแม่นะห่างกัน12 กิโลมันหูใจกันหมดก็เลยเอามาเป็นกูเตดไปด้วยกันครับข่อยเนาะไปหลายตีหลายตังตุปีกันแนะนำหันเนอะกับขอกราบคารวะนะครับเนาะครูบาสังฆะมหาเถระเจ้าจุโตนอยู่วัดละองค์นะครับอาตมาภาพพระดนุพลมุนิวังโสนะครับบ่ได้เป็นจังข่าวบ่ได้เป็นจังซ้องสักอย่างอ่ะเป็นตัวเจ้าเตดได้เนี่ยช่วงหลังๆนี่ซ้ำให้นะครับเนาะออกรายการแถบบ่ได้ใจรายการสดนะอัดเสียงเพราะว่าติดงานเตดวันนั้นเปิดออกไปเตดทำนะเปิดโทรหาเปิดสดโทรหาเขาก็จะเป็นได้ฮับนะครับพอมาเกี่ยวกับฮับได้เนาะช่วงหลังๆนี่ก็ติดงานวันนั้นกับบ้านต่อแก้วงานศพป่อนี่นะครับนะอาตมาภาพกับฮับไปเตดก็เลยมันได้ออกรายการกับวัดโนนกูเตียกับโฮฮือตุปีเสน่ห์กาหลงออกแตนห้องนะก็ยังว่านะวันนั้นไปบิณฑบาตบรรกาศเนาะสายอันนี้บันไม่ออกเปิ่นป้าไปเลี้ยงเข้าบานเปิ่นบุรุษติดเห็นน้อยวันนั้นติดกูกับตุปีตอมนะก็ยังว่านะวันนั้นตึดดังไปห้องกระถามว่าตัวเอายังออกเฮียกูได้หันหน้าก็ว่าวันนี้ออกแล้วเนอะตรวจมาเรียบร้อยก่อนจะมานี่แต่เจ้าสวกหรอสวกหูดังแล้วมดเอาไปหยอดห้องคนน้อยพอคนละกี่ขีดคนน้อยมันใจตัวปีอันนี้ติดวัดเล้งล้ำไส้ว่ะโหมึงมันร้องอย่างนี้มึงเอามาละกูนี่กูกำหูไอ้กันเนาะน่ะปรากฏว่ามาซื้อไปซื้อมาสวกว่าขีดเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้เริ่มตึดยังว่านะศรัทธาเนาะเขาก็เพื่อ
จันหลวงพระพุทธศาสนาก็เลยได้รับหน้าที่นี่ความจริงกับมาอบรมแต่กับพร้อมกันนะแล้วเพียงหุ่นรู้นี่เปิดกระห้องมาอบรมแหมรอบหนึ่งเขาได้มาสักกัมมีจื่อ2 คนถึงอำเภอมีเลขาอำเภอเห็ดโดนกับตุปีชนีการหลงเห็ดโดนเขาได้มาด้วยเปิ่นหุ่นนะเป็นว่างานศพของอาจารย์วัดเนาะตอนนั้นเล่มได้มาสักกัมก็เลยได้มาปะมาปุบในกันแหมกัมอาตมาภาพได้รับหน้าที่นี่ออกรายการวันนี้นี่ประมาณสักเดือนปลายเนาะครับเฉพาะตัวอาตมาภาพเองนี่นะประมาณสักเดือนปลายเนี่ยนะก็มีบางรายการกูเตียนอย่างถ่ายทอดสดตั้งปุ่นเฟซบุ๊กปุ่นนะบ้านเตืออย่างกับวันนั้นบันใหม่บันโทรไปก็มีโยมเป็นคนบทใจก็มีฟังอยู่ในสถานทั้งหลายก็มีหมดกระตุกไปโยมบทใจก็โทรไปขอหรอกเพราะว่าผมเป็นคนบันใหม่หันตุปีเตะทำสังเวชออกโทรไปขอเขาก็ว่าอันจืมยังกะบอกมันยังมาเรียนเราเป็นคนดังโหจืมยังเขาจะได้เอาเว้นออกวิทยุจะได้บอกว่าเป็นคนขอบอกแล้วจะให้ว่าจะต้องออกดิบเด้อออกจะได้ออกดิบดูไปบอกต้องออกจืมเพิ่นคือเตียกออกไปจะหนักจะเป็นว่านะเขาก็เลยถามเราอยู่บ้านไหนตำบลพระบาทเก่าครับเขาก็เลยมาเตียกให้เพิ่นฟังว่านั่นต่อเพราะฉะนั้นก็ยังว่านะวัดวาศาสนานะจะงดจะงามได้ก็ปึ่งไปอาศัยนะบุญศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้องอย่างกับกุฏิอาตมาภาพจัดรายการนะถ้าไปติดกับจัดรายการนี่จะแนะนำตัวเหมือนกันนะถ้าว่าแนะนำตัวในรายการกับเกี่ยวสหายตึงยิงตึงใจคนฟังกูฟูอีหรออันนี้แนะนำตัวเวลาออกรายการแต่ถ้าไปติดนี่จับใจแห้งก็คือเน่งใจกาจับใจครูบาคือจับเหตุใจพะหน่อยจับใจหมอคือจับเหตุใจหมตันจับใจปอกกำนันคือตันไปปอกแกบานก้อนว่าจับใจนานคือจับเหตุใจน้อยจับใจเบาน้อยคือจับเหตุใจสาวจีนี่น้ำก็ย่อมจะต้องเปิ่งเหือเสือก็ยังเปิ่งโคตุกโตก็ยังเปิ่งผาจักกาก็เปิ่งก็ไม่ขึ้นเหนือหล่องใต้เปิ่งโลดเปิ่งล้างแข็งจางเปิ่งบุญน้ำป่าเปิ่งบุญเกลือขี้เฮียเปิ่งบุญไม่ทอตักน้ำบ่อเปิ่งบุญกันเหี้ยวคนเฮาเป็นเปี้ยวเปิ่งบุญยาทายนี่คนอูอยู่ใดเปิ่งปะอาศัยบุญคนฟังเนี่ยญาติโยมอันเนี้ยน่ะเป็นการแนะนำตัวของการตีบเนาะวันนี้ก็ได้มาปะมาปุ๊บก็ยังว่าได้ยังหลวงพ่อพระครูแหมโตมันอยู่เพราะฉะนั้นก็ขอมั่มเสียงโป่งวันสุดท้ายเนาะของการอูนี่กับปันปอนเนาะบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่มาห่วมฟังรายการของคนอยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจสุขตึงไปในไปนอกอายุมันยืนยาวร้อยสาวขบเข้าภาษาบ่เนาะอยู่ฟังกันเป็นเหมือนสุขตึงกายสุขตึงใจลูกไผ่ใครเจ็บตกไปโดยกำปากหลากไปโดยกำปอนถอนไปในวันนี้ครับนี่อยู่ดีมีสุขกูครูกูคนขอเจริญพรนะครับเน้อไว้สาหลวงพ่อครับศรัทธาญาติโยมเนอะหลวงพ่อตนเมตตาเป็นครูบาอาจารย์ของท่านผอ.พระครูสิริธรรมบัณฑิตแล้วปรากฏว่าไล่ไปไล่มาไปเป็นป่อเชลกับอันครูบาเจ้าของเขาคือหลวงปู่ดอยพระครูปฏิพันธ์ธรรมทินเปิ่นได้ไปปะกันแล้วก็ไล่ไปไล่มาทั้งหมดเนี่ยหู้จักกันจากการปฏิบัติธรรมมาก่อนเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทองโดยหลวงปู่เปิ่นเป็นคนที่อู้บกเก่งแต่ว่าเตะทำม่วนมะนาวลองของนี่เนาะที่เตศกุเตียนเนาะที่สถาได้ฟังที่ท่านอาจารย์บอกตะเกียถ้าจัดแห้งก็คือเอาเทพหลวงพ่อใส่แห้งนะโมก็จบเอวังก็มีโดยประการราชนีมีแหลมมาซักหน่อยมันได้เตศที่ไหนสักเตือบ่ได้อู้สถาญาติโยมฟังเลยวันนี้เป็นบุญหูของอาตมาโดยของครูบาอาจารย์และของศรัทธาโดยวันนี้จะบังคับให้หลวงพ่อได้อู่กับศรัทธาญาติโยมเหี่ยสักน้อยเนาะสาธุขอเมตตาจิมเตะก็ขอกราบนมัสการท่านพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ทุกรูปตลอดถึงศรัทธาสาธุชนนักศีลนักบุญกันแล้วกันเนาะทุกท่านอาตมาก็อย่างกับท่านพิธีกรท่านพระมหาสมชาตินี่กันเสียบรรยุเหมือนกันนะชาตาอย่างก็
ถ้าตาปัญโยผู้มีปัญญาเกิดขึ้นกันวันนี้เป็นกองหัวจ้างเปิดมาเมื่อนั่นกันนะแต่มาอีกวาระตอนหลังนี่ก็มาป้าเป็นแถมก็เป็นบุญทำเป็นตั้งตัวแล้วก็มาก็พระคุณพระอาจารย์หลายรูปหลายจังหวัดเพราะว่าเคยไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็กลับมาตุคุมวันเกิดก็โดยสาเหตุว่าหลวงพ่อเป็นถึงแก่มรณภาพเขาก็เลยเป็นเวรเป็นกรรมสืบสารตรงนั้นมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ดีใจเนาะอาตมาก็ยังเป็นแนะนำไปแล้วว่าก็ไม่ค่อยจะเป็นคนที่ชอบฟังมากกว่าที่จะจำไม่ตรงนี้เพราะว่าการฟังนี่ดูแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถน้อมนำเขาเนี่ยมีอันอย่างต่ออันอย่างหลายๆอย่างอีกอย่างก็อาตมาก็เกี่ยวกับการอ่านนี่มันก็สายตาก็บอกให้ดีได้แต่เวลาจำเป็นจริงๆก็ต้องถอดอ่านนะถ้าถอดนี่ก็โมโหบอกให้สวยให้งามตอนนี้นะ แต่ว่าถ้าใส่นี่ก็ยังพอเข้าได้ว่าอย่างใดอย่างใดนะคงจะวังการอย่างเป็นว่านั้นคงเป็นอย่างที่จะอู้เนาะแต่ได้มาพบมาปะตรงนี้วันนั้นก็ท่านมาหาตลอดถึงท่านบอกอ้อนบอกว่าต่อไปเนี่ยถ้าหากจะแต่ทำพื้นบางนี่นะเบื้องต้นก่อนน่าจะมีอย่างพบปะสักเล็กน้อยสุดท้ายมาก็น่าจะสินปอนกาตลกกาว่าไปสติปัญญาอีกเนาะเดี๋ยวก็จะพยายามว่าพยายามพยายามจ่าเป็นการฝึกไว้ในตัวหาอย่างผ่านมาหาสมชาตินั่นแหละเป็นจับไม้แล้วก็ทำบอกก็คงจะมาสวนวันนั้นได้ยินเป็นบอกมันธรรมะก็พยายามอยู่เหมือนกันตรงนั้นนะแต่มันก็คงของใครของมันนะพอของอีเนาะมันเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนแหละความชอบตัวเองก็ชอบเหมือนกันนะแต่ว่ามันยังก็เป็นว่ายังมันไม่ค่อยขึ้นก้างมันไม่ขึ้นก้างมันเชื่อมาแต่จริงแต่พยายามจะเกาะแต่มันก็ไม่ค่อยเกาะนะมันงวงมันไม่ค่อยมี มันมีมันมาเกาะก็พยายามดันตัวเองอะไรที่ตัวเองแล้วนะแค่นี้ก็ครูมาอาจารย์ทั้งหลายเป็นก็คงจะทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมาก็เป็นระหว่างมาพบป้ากันตรงนี้ในฐานะถามว่าครูอุดมชิริทัศน์หน้าตาอย่างไรถอดแต่น้อยกันนี้เนาะแค่นี้นะอายุก็ยุ่ด้วยน่าจะแก่กว่าเพิ่นก่อน75 76ก็มาแล้วนะแต่พลังเสียงนี่ก็ถ้าจะแต่ยาวได้กันลำบากตอนหลังนี้เรามาขอทำมันยาวเนาะก็จึงขอแบ่งเป็น2กันนี่กันแล้วกันนะยังเหมือนเดิมในธรรมบรมหงอามาตย์นี่มันก็ยาวแล้วก็ตอนถือมันก็น้อยด้วยนะถ้าทำเรานั่นในของอาจารย์อินสมอย่างอินสมอย่างก็ใช้ชมพูนี่ตัวหนังสือเป็นใหญ่อ่านสบายตาแล้วก็บรรณัก30 กว่านาทีก็ฟังละแต่ถ้าของอันนี้ก็อินสมเหมือนกันนะแต่เขาเป็นพิมพ์ดนตรีหนึ่งลงพิมพ์หนึ่งตัวน้อยนะแล้วก็ยาวจะอันก็ขอแบ่งเป็น2ก็จะได้สะดวกกับอาตมาตัวเนาะไปฟังกันไปกันแล้วกันที่มาตรงนี้ก็ตัวประสงค์จริงกับเม้นอาตมาเส้นลงหาเนาะท่านรับหน้าที่หลายๆอย่างหลายๆด้านอาตมาก็ขึ้นว่าถ้ามาแทรกตรงนี้ถือว่าเพ่นประโยคแทรกกันแล้วกันนะเพื่อจะได้พักผ่อนไปในตัวอีกอย่างจะได้คนคอยอย่างมากขึ้นอย่างต่ออย่างมาให้ศรัทธาญาติโยมได้จะได้รับฟังอย่างมากขึ้นก็เลยไม่อยากจะอู้อย่างนักนะก็เลยเข้ามาตามที่เป็นต้องการอีกอย่างก็เท่าคนแก่ที่ว่าอายุไว้ตั้งแต่45 สิ่งไปนี่พอจะฟังเขาหูอยู่ข้องแต่ถ้าจะอู้ยังครับนักเผยแพร่
คงจะมีอย่างที่จะมาให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังและได้รับผู้อย่างต่ออย่างก็คงจะหลากหลายอยู่แต่อาตมาก็ขอเอาเป็นโบราณกันแล้วกันนะฟังไปเอาละเนาะบุญกุศลอันใดที่ผ่านทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจบำเพ็ญบารมีมาโดยความภาคเพียรฟังพระธรรมเทศนาตลอดถึงการบรรยายทั้งหลายต่างๆเรานั่นก็จงได้เป็นตัมบะปัจจัยหนุนนำคือดันทั้งหลายมีความสุขความเจริญมีพรอันประเสริฐสีประการมีอายุวันนะสุขภละโปรดถึงกันทุกคนด้วยเถิดไปตั้งหัวแถวเลยเนอะกับนิมนต์ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าไว้เนื้อกระหม่อมจำเก้าขอถวายความเคารพแสดงความนับถือการศึกษาทำให้คนได้มีการพัฒนาขออนุโมทนากับหลวงพ่อท่านพระครูท่านผู้อำนวยการตลอดจนถึงคณะครูบาอาจารย์คณาจารย์ที่ได้มีผ่านความสำคัญในการพัฒนาตรงนี้ในพ่อแม่ก็ช่วยสนับสนุนกันนะขึ้นวิทยุเขาก็มีท่านผอ.พระอุ้มเมื่อตะกี้ก็มีครูบาอาจารย์พระหนุ่มพระน้อยตลอดจนถึงครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ได้มาเผยแพร่เพื่อไปยังอีพ่ออีแม่ได้รับฟังกันได้รับชมกันถ้าหากว่าออกทาง Facebook ไลฟ์ก็จะได้ชมกันโดยผ่านปะหน้าค่าตากันโดยถ้าทางต่างฟังทางวิทยุก็จะได้ฟังเสียงก็พบปะกันเหมือนพี่เหมือนน้องถึงแม้ว่าไม่ได้หันตัวแต่ได้ยินเสียงอีแม่นั่นเนออีพ่อนั่นเนอได้โทรหากันได้มาปะหน้ากันโอ้ดีใจดีกันเป็นยาวิเศษขนาดหนึ่งที่ทำให้คนได้มีกำลังใจบางคนวิกฤตของพระสงฆ์องค์สามพระเจ้าทั้งหลายก็เกิดกำลังใจมีพลังใจอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อก็มีเป็นจำนวนนักและราชการโดยเฉพาะวิทยาลัยก็ดีโรงเรียนก็ดีนะต้องพึ่งพาอาศัยกันถ้ามีกิจการในอย่างก็ตามที่เป็นกิจกรรมตั้งมจรวิไลเขตวิไลส่งของนครลำปางแห่งนี้ก็มากันเยอะเนอะวันนี้กินข้าวลำฉันเข้าเมืองหลายสิ่งหลายอย่างได้ช่วยกันอย่างนี้ก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็จะมีธรรมะแล้วก็ช่วยกันเผยแผ่ธรรมช่วยกันถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับลูกพระลูกเนรตลอดจนถึงลูกพี่น้องศิษยาชาวบ้านได้รับความรู้ความเข้าใจแล้วก็ได้พัฒนาชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์สืบต่อไปสำหรับวันนี้ก็คงจะไว้ที่อีก่อนเนาะเวลาพอสมควรก็อนุญาตลงไปนี้ขอความผาสุกเจริญในธรรมทุกคนทุกท่านจะได้บังเกิดมีและก็เจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขภละเหมือนกันทุกคนทุกท่านเถิดสาธุครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการพบปะพ่อแม่พี่น้องนักเสียนบุญก็คือท่านอาจารย์ดร.พระมหาบวรวิทย์รัตนโชโตเป็นผู้ที่เปิดนะครับองค์การหรือว่าปฐมฤกษ์ในการแสดงธรรมเผยแผ่ทางสถานวิทยุครั้งแรกจะครบ1 ปีนี้เดี๋ยวถ้าไผ่ตอบได้ว่าวันที่เต่าใดเดี๋ยวผมจะมอบรางวัลให้ขอกราบนิมนต์พระอาจารย์ครับศรัทธามาอย่างปลุ่มปเหลือนี่ฮะนักแตะนักว่าจะมาสมัครเฮียนแหละนักแตะนักว่าเดี๋ยวจะไปลืมกรอกใบสมัครตัวเนอพระครูบาอาจารย์มานี่นี่หน้าตื่นตาตื่นที่ฟังรายการพระอาจารย์ในรับละวิทยุกันถึงนั่นนะได้พระโหมเฮียอันมอนเฮียแกนหนึ่งรับละปล่อยตัวเจ้าจมมุมอยู่คนเดียวก็มีนะฮะดังนั้นเนี่ยในส่วนของพระอาจารย์ถาม3 สถาคณะพระอาจารย์ชื่อพระมหาบวรอยู่ก็บวรหยังบวรอยู่ก็มีเสียงใครๆเหมือนได้กินข้าวฮะชื่อบวรอยู่ก็ออก2 ทุ่มถึง2 ทุ่มถึงกี่ทุ่มถึง4 ทุ่มออกตึงวันก็ว่าบัดตึงวันตึงวัน
2 ทุ่มถึง4 ทุ่มตึงวันนะฮะก็ได้ปะได้พบกันหันสถาญาติโยมก็จื่นอกจื่นใจสถานำกับเขาปลาอาหารมาถวายวันนี้นะปัตตโรดูเจ้า300กับฉันบะมดวันนี้นักหนาจะบาทนั่นในวันนี้คงบอูอย่างนักแล้วนะฮะเนื่องจากว่าอันใดเวลาพอสมควรแล้วนะก็ถือโอกาสตรงนี้เนี่ยในนามของวิเลยสงฆ์นครลำปางก็ถือโอกาสได้กราบขอบพระคุณตั้งแต่แรกมาเลยนะสถานะหลวงพ่อพระครูโสภิตสารคุณขอไปครับพระครูสถิตสารคุณนะครับรูปแรกมาสถานะสาธุบัดนี้สักกรรมอ่ะเดี๋ยวจะเรียกเขาแรงแหมขาบลงเลยจีนะอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทครับท่านพระอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมครับนี่ถ้าขาดตัวนี้มาได้วิทยุจะดักเซบเลยนะถ้าเปิดถอดปักกันเบลนะมดกันนะฮะแล้วก็รูปต่อไปลันอันนี้เขาได้ยินกันมันหันหลวงพ่อตุลุงยองนะฮะกับวันนี้ก็ถือว่าได้หันหน้าวันตาวันแรกนะครับสาธุครับแล้วก็รูปต่อไปท่านผู้อำนวยการพระครูสิริธรรมบัณฑิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ไอ้อย่างเงี้ยคือตัวเจ้าทวงกูข้างจะแตะเจ้าว่าแล้วก็ท่านต่อไปท่านเสน่กาหลงท่านตัวปีเก๋เอาปุ่นก่อนเปิดเตรียมปุ่นละอาจารย์พระครูสมเด็จธรรมเสวีที่จะแสดงธรรมต่อไปลืมบลงก็คือท่านพระอาจารย์มหาสมชาติตียืนถ่ายหูปแต่ถือว่าเป็นบุญบารมีอย่างยิ่งของวิเลยสงฆ์นครลำปางวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมศิริทัตถือว่าเป็นพระมหาเถระของมวลหมู่เฮาเจ้าลำปางกูคูกูคนสาธุดังๆกำหนึ่งเอาละเดี๋ยวตุเจ้าบังก็จะเริ่มอันปฏิบัติธรรมกรรมฐานท่ามัวอันถวายไม้กับตุเจ้าทุตนนี่นะสถาตี3กับมดนะฮะเดี๋ยวได้มอบรายการที่มูตุเจ้าต่อตานพระป่านี่ก่อนอันนี้พระป่าตานหนึ่งไผ่ตานหนึ่งพระจานก็ตานไผ่ฮะสถานวิทยุทำบุญวิเลยสงฆ์นครลำปางรวมถอดพระป่าถวายกาน้ำกาไฟกาอุปกรณ์กาสถานีหันพอว่าเดือนนี้เนี่ยกาไฟแข่5,000ป่ายเฮานับนี่มันถึงว่า5,000นี่ฮะเดี๋ยวคนนั้นมาคนนี้วันก่อนอาจารย์มหาสมชาติเปิ่นฮอมาคนแรกเลยนะจำได้นะเปิ่นเสียสละขนาดนักเลยเอาละผมคนแรกผมจะถวายตัวไหน1,000ถวายถวายว่า1,000หรือวันนั้นนะเพื่อว่าเป็นปฐมฤกษ์ท่านพิธีกรทำหน้าที่ถวายเดี๋ยวผู้อำนวยการมันก็จะเป็นตัวแทนฮับในนามของวิทยุสงฆ์นครลำปางกัดเนื้อกับสาธุสาธุสาธุอันนี้อย่าห้อมไหมล่ะเอาหลวงพ่อพระครูอุดมศิริทัตนะครับหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลตุ้งฝายร่วมทำบุญถอดพระป่าการศึกษามจรเข้าในสถานีวิทยุเพื่อบำรุงสถานีวิทยุฮือยืนยงยืนนานตลอดกับพ่อแม่พี่น้องไปจะได้เผยแผ่ธรรมะนะครับอันนี้ยังบักเกิงเดนาที่พระนักเทศเพิ่นยังอยู่ตั้งบ้านตั้งวัดทำนักนะอย่าเปิดมานี่เอาละเนาะแต่กี้น้องแอมเอามาเฮเนี่ย2เนาะเอาละเขาจะได้ตั้งอกตั้งใจถวายเลยแม่เนาะขอสมบอกส่งมาเด้อเดี๋ยวปั่นปอนได้กันหมดเนี่ยหลวงพ่อเขาทั้งหลายนะได้ถวายกันว่านะโมตัสสะ3จบเน้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตปังสกุระจิวรานิสัปปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิปังสกุระสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายจตุปัจจัยผ้าป่าเพื่อน้อมถวายแด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งจตุปัจจัยผ้าป่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
พื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ อายุมันขวัญยืน แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทินสาธุเอาไว้ไกลๆในบักเคนนะเนาะเคนองค์ใดดีหลวงพ่อคนเลยหลวงพ่อพระครูอภิวัตรเนาะต้นตำรับหลวงพ่อเนาะจะได้ฮือสินฮือปอนกันนะครับประธานนี่เอาปอนก้อมกันนะนี่นะเอาปอนกับพระป่าบำรุงสถานีวิทยุครับสถานทั้งหลายตั้งใจฮับปอนเนอร์ขออนุญาตครูบาพระมหาเถระทุกตนทุกองค์นะยะทาวาลิวะหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนลโสยธามณิโชติระโสยธาสัพพิติโยจันตุสัพพะโลกวินาศตุมาเตปวันตรายโยสุขิติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุตาปจายโนธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุครับอันนี้วันนี้เขาเอาเป็นหน้ามาก่อนนะวันพวกจะตานแหมหลอบอยู่นะครับเพราะว่าวันพวกนี้จะสืบจะตาหลวงแต้ๆนะอันนี้ไม่กั้มตัวอยางอยู่วันพวกไม่กั้มมันอยู่แจงฝาวุ้นพวกนะขึ้นมาแผ่วเพ่วุ้นนะครับตัวเจ้าทั้งหมด108 รูปนะครับในนามของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางต้องขอกราบขอบพระคุณอีพ่ออีแม่นะครับนักศิลป์นักบุญนะครับสายธรรมนอกกัลยาณมิตรทุกท่านมาในโอกาสเป็นอย่างสูงนะครับจะเข้าห้องน้ำห้องท่าเนอะเจอทางด้านหลังนะครับทางด้านข้างปุ่นกับมีนะครับทั้ง2 ฝั่งเลยกำเดียวนี่เขาจะได้ฟังเทศน์แหมรอบหนึ่งหลวงพ่อจะได้แสดงพระธรรมเทศนาขอกราบนิมนต์พระสงฆ์พระนะครับประพฤติวัดปฏิบัติธรรมนะครับที่ได้เมตตาได้มาเอาร่วมวิปัสสนากรรมฐานที่นี่อีแม่จะเข้ารีแลกก่อนเนาะเข้าห้องน้ำห้องท่าเดี๋ยวมานั่งฟังกันแหมรอบเนาะไผจะกลับบ้านก่อนกลับจองก่อนรถมันจะมีตอนนี้หมดละเนาะเดี๋ยวเขาจะได้มาฟังเอาเต็มที่วันนี้นะครับตอนนี้ก็ได้ออกรายการวิทยุสดๆเลยนะตะกี้บนแจ้งเข้ามาบอกว่าได้ยินจัดทีนะอันนี้ก็คือต้องขอบพระคุณอีปอยแม่วันพรุ่งนี้เวลา9 โมงจะมีการสืบชะตาหลวงพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าทั้งหมดนะครับ108 รูปจะได้เมตตาธรรมนักจัดการวิทยุหลวงพ่อนะครับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าทั้งหมดทั้งมวล108 รูปจะได้มาสืบชะตาให้พ่อแม่พี่น้องเป็นการเติมบุญและก็ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่พี่น้องที่ได้ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งตามบ้านตามจ้องต่างๆสถานที่ต่างๆและก็มาเรี่ยงนะครับภัตตาหารเจ้าภัตตาหารเพลน้ำปานะแด่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าที่ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเข้าวิปัสสนากรรมฐานที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยสงฆ์ที่นี่ต้องขอกราบขอบพระคุณไปแม่เป็นน้องทุกท่านนะครับเนื้อหือได้อยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขนะครับมั่งมีสีสุขได้เงินทองของใจลาบยศสรรเสริญสุขกำเดียวผมก็จะได้มอบเวียนประเคนไม้ฮือกับหลวงพ่อจะได้เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาดังบนนะครับเวทีนะครับศาลาหลังนี้กำลังใจนี่นะอีแม่แอยังไม่ได้ติดอย่าตอนนี้ได้เงินมาละ10 กว่าล้านนะครับจะสมบูรณ์แบบทั้งหมดทั้งมวล60 กว่าล้านนะครับอันนี้คือหอประชุมที่จะใจถึงคณะสงฆ์ถึงเจ้าบ้านตอนนี้มีจองนักละจองจะมาใจพื้นที่เฮามีห้องนะครับห้องสำรองห้องด้านบนทำนะอีแม่ด้านบนอีก 3-4 ห้องและด้านหลังพูดอีก3 ห้องในการสัมมนาก็ดีพักผ่อนหย่อนใจก็ดีอันนี้ก็เป็นโอกาสบรรดาแม่พี่น้องเฮาได้มาร่วมกันทำบุญสุนทานในฐานะที่กระผมเองเนาะเป็นผู้อำนวยการนะครับสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางร่วมกับนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ท่านพระครูศิริธรรมบัณฑิตนะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะครับโครงสร้างของวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยมันมีผอ.รองผอ.อีก3 ท่าน
ผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาลัยผู้อำนวยการสำนักงานวิชาการอีแม่เป็นแบ่งกันเนาะในการใจการสอยการปกครองการควบคุมดูแลบริหารจัดการนะครับกำเดียวเขาจะได้ฟังพระธรรมเทศนาในโอกาสการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมกิจกรรมปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานของพระนิสิตทั้งหมดทั้งมวลนะครับใครจะเข้าห้องน้ำห้องท่าบอกนะครับเนื้อทางด้านหลังครับด้านข้างก็มีเนาะนั่งสบายๆอีแม่ทางด้านนี้ก็ได้ไผ่หัวเข่าดีๆอยู่นี่ไม่อุ้ยหัวโลสุดยอดเนาะปีนี้อายุเท่าไหร่90โอ้90แล้วพอลูกนี่แข็งแรงขนาดพอลูกโอ้นี่แหละครับ90นะแต่ไม่อุ้ยอายุถือ90นี่เนาะย่ำเคี้ยวไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อนะบุญของไผ่ของมันเปิดบอกว่าอโรคยาปรมาราภาความไม่เป็นโรคเป็นลาภอันประเสริฐโรคนี้มีอยู่2โรคนะแม่นะโรคใจกับโรคกายถึงวันนี้เขาเป็นโรคใจนักเจ็บบึดกังวลนั่นกังวลนี่เนาะโอ้ยบึดเป็นนั่นเป็นนี่เป็นทั้งใจนะบัสบายอกบัสบายใจลูกเต้าลันเลนออกจากบ้านจากจองไปตอนนี้ฟืนไฟปิดแล้วกะไอ้น่ะเป็นเรียกว่าโรคใจถึงนั่นนะกินบ่ได้นอนบ่รับกระซับกระซายหัวใจไว้ไตพิการอาหารบ่ย่อยอันนี้ก็คือโรคใจแต่โรคกายเนี่ยกะบางครั้งมันเมื่อเนี่ยมีเตือนเจ็บหัวเมาเกาเจ็บแข้งเจ็บขานะครับที่อีเป็นต้นนะครับเนาะภาธนาเอาอย่าไปเฮมันดึงเจ็บดึง2อย่างนะครับเจ็บไข้ได้หนาวบอกว่าจะเป็นกับแขบกับขากับโค้งกับจิตกับใจนะครับฮึตกไปใต้ไฟฮึไหลไปใต้น้ำตกไปตามจ่องล่องไปตามแม่น้ำตั้งหลวงอย่าฮึปันไม่ได้ไกลเนาะเขาจะได้อยู่ดีสุขสบายวันพวกนี้ก็จะได้ตอบแทนพระคุณพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเตดเซตนะครับเขาก็จะได้จัดการนะครับแปลงเครื่องสืบชะตาใหม่ตอนนี้ก็มันจะเกะกะเนาะเพิ่นจะได้เตดทำนะครับขอกราบนิมนต์หลวงพ่อนะครับเนาะได้ขึ้นสู่บนเวทีอาสนะสงฆ์จะได้แสดงพระธรรมเทศนาตามลำดับต่อไปครับทดสอบเช็ค3-4เช็คทดสอบเช็คทดสอบเช็ค1เช็คทดสอบเช็คขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระสงฆ์พระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกรูปขอความเจริญในพระพุทธศาสนาจงได้บังเกิดแก่พระนิสิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางทุกรูปที่ได้มาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมในโครงการปฏิบัติธรรมวิปัสสนาประจำปี 2566 ณ หอประชุมวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางในวันนี้เจริญพรศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านณโอกาสนี้เวลานี้ครูบาอาจารย์พระสงฆ์พระนิสิตและญาติโยมจะได้ร่วมฟังธรรมบรรยายในเวลา1 ชั่วโมงได้รับฟังธรรมบรรยายจากท่านพระครู
สุเมธธรรมเสวี เจ้าวาดวัดปากตังสามัคคีม่อนฤาษีอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ขณะนี้พระนิสิตพร้อมแล้วเกินกึ่งหนึ่งที่เหลือก็จะได้ทยอยเข้ามาในหอประชุมเก้ากับผมขอกราบนิมนต์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวี เจ้าวาดวัดปากตังสามัคคีม่อนฤาษีได้เป็นตนเมตตาบรรยายธรรมถวายความรู้แก่พระนิสิตที่ได้มาปฏิบัติธรรมในปีนี้ขอกราบนิมนต์ครับท่านพระครูสุเมธธรรมเสวี เจ้าวาดวัดม่อนฤาษีท่านมีความตั้งใจในการที่จะมาพบปะฮือธรรมะกับพระนิสิตขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปพระนิสิตทุกรูปได้กราบท่านพระครูขอนิมนต์ได้กราบพร้อมกันนะครับนิมนต์กราบหนึ่งผมได้43ภาษานะครับกราบสองกราบสามครับนิมนต์นั่งพระเพียบนะครับท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีบอกว่าตนที่สูงที่เกิน43พรรษานี่มันต้องกราบนะแต่พอแล้วนี่กราบมดก็เป็นลูกหลานมดนะครับต่ำกว่า43พรรษาหมดนะครับพระนิสิตนะครับครับขอนิมนต์ครับท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีซึ่งท่านนั้นอยู่ที่วัดม่อนฤาษีพระคุณเจ้าหลายท่านก็เคยได้ไปเข้าปริวาสที่วัดม่อนฤาษีอำเภอดอยหล่อที่วัดม่อนฤาษีนั้นจัดงานปริวาสมา20 กว่าปีแล้วพระคุณเจ้าก็ทั่วประเทศที่ไปปฏิบัติธรรมปีในก็บัดต่ำกว่า300 รูปนะครับก็วันนี้นับว่าเป็นโอกาสดีต่างคณะสงฆ์ที่เผยแผ่ธรรมะก็ได้นิมนต์ท่านพระครูสุเมธเป็นตัวแทนมาให้กำลังใจครูบาอาจารย์ที่ทำงานปฏิบัติธรรมในปีนี้ให้กำลังใจศรัทธาตัวที่ลืมมาได้ก็ให้กำลังใจพระนิสิตทุกรูปนะครับก็ขอนิมนต์ทุกรูปทุกท่านได้ฟังบรรยายธรรมจากท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปนะครับขอนิมนต์ครับโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมานานันจะทัสสนังเอตัมมังคลมุตตมันติขอนอบน้อมเอาคุณแก้ว3 ประการมาเป็นที่จังที่เปิ่งที่ระลึกขอกราบคารวะครูบาอาจารย์ที่มีพรรษายุการก็กราบคารวะครูบาอาจารย์ทุกรูปสวัสดีท่านพระนิสิตทุกรูปเจริญพรคณะศรัทธาทุกคนอำเภอหลงเนาะวันนี้บอกในฐานะที่จะมาเทศเนอะหรือว่ามาเล่าสู่กันฟังผมตัวเก้างอกแล้วเองบวชมาตั้งแต่เป็นเนนอยู่ในชีวิตผ้าเหลืองก็40 กว่าภาษาพอพวกเขาทั้งหลายพระนิสิตก็ยังผมดำอยู่บางลูกอาจจะยังมาเกิดได้อาศัยว่าอยู่เมินเนี่ยได้ห้ามได้เรียนมาจากครูบาอาจารย์ผมมาได้เรียนจากทางวิทยาลัยโดยตรงแต่ก็อาศัยกัลยาณมิตรคือได้อยู่กับครูบาอาจารย์มา
ก็ขอเล่าว่าตัวเองได้อยู่กับครูบาอาจารย์มาได้ประพฤติปฏิบัติมาแล้วก็ได้จะห้ามได้เฮียอ่านหนังสือมาพ้องก็มาเล่าสู่กันฟังบางทีเขาอาจจะฟังร้อยพันคัมภีร์มามันแบบปิ้งอ่ะหรือเอาไปอยู่กับครูบาอาจารย์บางตนบางรูปมาอาจจะฟังสักประโยคหนึ่งปิ้งขึ้นมาจุดประกายขึ้นมาก็บ่แน่มีวาสนาร่วมกันมาอย่างทุกปีเขาเป็นพระหนุ่มเน้นน้อยเข้ามาเรียนในวิทยาลัยแบบเนี้ยเหมือนกับความรู้ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นทำหลักสูตรเป็นความรู้ที่ตกผลึกมาแล้วครูบาอาจารย์ท่านพิสูจน์มาแล้วว่ามันใจได้เอาไปใจกับทางคดีโลกคดีธรรมอย่างใดครูบาอาจารย์ที่เป็นครูบาอาจารย์ที่นี่ก็เป็นด็อกเตอร์กันอย่างท่านอาจารย์ท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิตผู้อำนวยการหรือท่านผอ.ครูบาอาจารย์ความรู้ที่เรียนมาศึกษามาแล้วพวกเขาทั้งหลายมากับกินมาม่าเนาะสำเร็จรูปอะเอาไปใจได้เลย แม้แต่ก่อนที่เข้ารายการอย่างฟังภาคบ่ายนะตะกี้ได้ยินครูบาอาจารย์ที่ออกทางวิทยุขึ้นสีขาวนะเดี๋ยวนี้กำลังมาเชื่อมกับวิทยุของวิทยาลัยสงฆ์ลำปางเชื่อมกันไม่อยู่แต่ตั้งที่กระผมกับครูบาอาจารย์ได้ห่วมกันออกมามีท่านผู้อำนวยการสถานีคือท่านอาจารย์ที่เป็นกล่าวนำตะเกียท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นสีขาวจัดกันมาตั้งแต่ปี2548เกือบจะ20 ปีความเชี่ยวชาญความชำนาญเกิดทักษะขึ้นมาอยู่อย่างย่ำ10 ปี20 ปีครูบาอาจารย์ก็มาเล่าประสบการณ์อย่างฟังว่าได้ออกวิทยุก่อนมาอย่างใด พวกเขาทั้งหลายเขาเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยอย่างอื่นมันต้องมีเหตุผลด้วยเรียนไปก่อนตั้งอกตั้งใจเรียนไปก่อนแต่ก่อนตอนเป็นนักเรียนอยู่ในโรงเรียนเนี่ยเวลาครูฝรั่งมาสอน ไม่ใช่ภาษาปอสุมาแล้วนะไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เขาเนี่ยเป็นกรรมที่ละอ่อนดื้อเกเรที่มันออกตัวเว้นมันเหมือนอยากเรียนมันยากแต่พอใหญ่มาตัวเก่าเดินทางไปหันไปนี่โอ้มันภาษานี่สำคัญเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีอย่างต่างๆเป็นภาษาฝรั่งมังค่ากันหมดมันจำเป็นต้องใจมันบังคับเขาต้องใจนั้นทางดีเฮามาห้ามมาเฮียนบางทีเฮายังบอกฮู้คุณค่าว่าครูบาอาจารย์เพิ่นยัดเยียดเฮากะอย่างนี้เฮาบ่ชอบวิชานี้เฮาบ่ชอบตั้งอกตั้งใจเฮียนไปก่อนพอเฒ่าแก่มาหรือมีอายุนักขึ้นผ่านร้อนผ่านหนาวอายุนักขึ้นผมยังงอกอย่างผมเนี่ยจะฮู้คุณค่าว่าเฮาได้ทำได้เฮียนมาตอนหนุ่มๆน้อยๆมาเฮียนมันจำหรอกมันบันทึกไปในสมองมันจำเท่ามามันคิดลืมแล้วมันมาจำใจกับของเก่าแม้แต่สวดมนต์นี่เหมือนกันเอาใหม่ๆนี่ยากละมาได้ละสวดก็ใจของที่เก่าๆที่ตัวเองได้ห้ามได้เฮียนมาถ้าเราได้อ่านพุทธประวัติเนาะตัวอย่างของนักเรียนความเป็นเลิศพระราหุลพระอานนท์หรือพระตุสสะโพธิละเนี่ย3 ตนนี้เป็นตัวอย่างนักเรียนที่ดีถึงแม้ตอนแรกบัดได้สำเร็จธรรมอย่างเฮียนไปก่อนท้ายมา
การที่ห้ามที่เฮียเนี่ยบ่มอายุบ่มที่มันตกพลึกเต็มที่บารมีแก่กล้าเต็มที่ก็โดยพุทธเจ้าไปยกตัวอย่างพระราหุลเนี่ยแจ้งมากรรมขี้ดินขี้ทรายเลยนะข้าพเจ้าอย่าเฮียนข้อธรรมของพระเจ้าขนาดนี้ท่องธรรมของพระเจ้าตั้งแต่อายุ7 ขวบจนถึงอายุ21ถึงได้เป็นตุลหันตาพระอานนท์เหมือนกันเฮียนจากพระเจ้าเฮียนเล่าจำข้อธรรมจำอย่างมดแต่บ่ได้ธรรมของพระเจ้าว่านะมาได้กับมีครูบาอาจารย์ของนั่นตนหนึ่งชื่อว่าพระปุณณมันตานีบุตรเป็นครูเป็นพระนักเทศโดยสัพพัญญุตญาณของพระพุทธเจ้าพระองค์บอกให้พระอานนท์ไปฟังธรรมกับพระมันตานีบุตรไปตอนแรกก็พระมันตานีบุตรก็เอาธรรมของพระองค์น่ะมาเทศเสียงก็ยังบอกเสียงก็ม่วนนะแต่บอกไปแล้วพ่อเพลงเหมือนพุทธองค์ข้อธรรมกับแตกกว้างขวางเหมือนพุทธองค์ก็เอาธรรมของพระองค์มาเล่านะก็นึกตำนี้อันนั้นแต่ก็ไม่ได้ว่าอย่างนะปิ๊กมาเฝ้าพระองค์อย่างเก่าว่าที่พระองค์แนะนำไปให้ฟังธรรมพระมันตานีบุตรมหาเถรเจ้าท่านก็เอาธรรมของพุทธองค์นะมาเล่าให้ฟังมันนะพระองค์บอกให้ไปฟังเอาหัวข้อธรรมอีกทีหนึ่งนั่นนะอย่านึกว่าไผ่เทศตามแปลตามภาษาบ้านเฮาเนาะพระอานนท์ปิ๊กไปฟังก็นี่นึกเอาแต่ข้อธรรมที่พระปุณณมันตานีบุตรแสดงได้เป็นพระอริยเจ้าเบื้องต้นด้วยการฟังมันตั้งแต่ท่านมาพระองค์ก็ประเคนละวางใจละว่าเป็นนิยตะบุคคลแล้วเป็นผู้หลิงลู่ไปหาพระนิพพานแล้วท้ายที่สุดมาตอนที่จะสำเร็จธรรมจริงๆทิ้งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะตอนแรกทำเคร่งว่าจะเอาเป็นตนละหันตาวันนี้แหละยืนเดินนั่งนอนถืออิริยาบถ3คืนหุ่งมาได้พอตอนใกล้แจ้งค่ำเคร่งเต็มตีแล้วมาได้นะจะพักก็หงายหลังลงไปจะนอนได้ตอนนั้นได้เมื่อตัวก็อายุ80 ปีวันที่พระองค์ปรินิพพานหลังที่พระองค์ปรินิพพานวันสังฆายนาพระราหุลเฮียนนักขนาดนั้นว่ากำเม็ดดินเม็ดทรายพระองค์ยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะแปลว่าพูดเยี่ยมยอดที่สุดในคนที่เป็นนักเรียนเนี่ยมันมีไห่เต้าในบรรดาสาวกของพุทธองค์เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นนักเรียนนะพระราหุลเนี่ยมาที่1ขึ้นชื่อว่าพูดได้ยินได้ฟังนักมันมีไห่เต้าพระอานนท์มานะเป็นพระหูสูตรเป็นผู้ได้ยินได้ฟังนักเป็นเอตทัคคะนะผู้เยี่ยมยอดขนาดนี้มั้งคนใดได้รับเอตทัคคะนี่ต้องอธิษฐานมาก่อนนะจู่ๆไปใจว่าได้รับตำแหน่งอธิษฐานว่า100,000 มหากัปจากพระเจ้าชื่อว่าปทุมมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อยได้รับยกย่องจากพระเจ้าว่าเป็นขุนพลของพระเจ้าขนาดนี้เนาะนำมาตนที่3ชื่อว่าพระตุสสะโพธิละเปิ้นเฮียนเก่งพอเฮียนเก่งเขาจบปริยัติธรรมอย่างมาเป็นครูสอนลูกศิษย์ลูกหาเป็นตัวละหันตาหมดมานะถ้าตัวเก่าบ่ได้เวลาไปไหนมาไหนพระองค์ก็ยกย่องเหมือนกันนะว่าพระตุสสะโพธิละเนี่ยท่องธรรมของพระองค์มาตั้งแต่ในอดีตชาติเจอพระองค์มา6 พระองค์ตั้งแต่พระเจ้าชื่อว่าเปสภูกักุสันโธโกนาคมโนกัสโปนเจอพระองค์ใดก็ท่องพุทธวจนะท่องธรรมของพระองค์คำสอนพระองค์ได้หมดพอมาเจอพระพุทธองค์แบบเราตถาคตพระสมณโคดมพระตุสสะโพธิละก็ท่องธรรมได้หมดเหมือนกันแต่ว่าตอนที่มาเฝ้าพระองค์เนี่ยพอมาพระองค์ว่าอุตตามภาษาบ้านเฮาเนาะสุมาเตอว่าตามพระสูตรจริงๆเนาะคุณตุสสะคุณใบลานเปล่ามาแล้วหรืออย่างเงี้ยโพธิละไปเปล่าตุสสะใบลานเปล่าคุณใบลานเปล่ามาแล้วหรือคุณจะ
คุณใบลานเปล่าหนังแล้วเลยคุณใบลานเปล่าจะไปแล้วเลยคนเปิ้นเป็นปราชญ์เป็นบัณฑิตเฮาเฮียนจบพระไตรปิฎกพระองค์ก็บอกเลยว่าในอดีตชาติเขาก็ได้เจอพระองค์มา6พระองค์ท่องธรรมของพระองค์ได้หมดแต่ละตนมาเดี๋ยวนี้เขาก็ท่องธรรมของพระองค์ได้หมดเลยแต่พระองค์ยกย่องว่าเขาเป็นอาจารย์คัมภีร์ใบลานเปล่าเป่าโคกโลกพระบ้านเขาว่าสาระอย่างบ่ได้สักอย่างเป่าโคกโลกถ้าย้อนไปหาคำว่าพระราหุลเปิ้นเฮียนนักทำนายพระองค์ยกย่องว่าเป็นนักเรียนที่ดีเป็นนักเรียนเยี่ยมยอดที่สุดพระอานนท์เป็นผู้ได้ยินได้ฟังนักก็เป็นคนได้เป็นพระหูสูตรว่ามีไหเต้ากับพระอานนท์พระองค์ถ้าเราตามบ้านท่าสาวบ้านเขาก็ว่าพระองค์ดับเบิลสแตนดาร์ดกันฮะเนาะที่ตัวเก่าเฮียนธรรมของพระองค์ท่องธรรมของพระองค์ได้หมดพระองค์กลับบอกเขาว่าคนเป่าโคกโลกเนี่ยเปิ้นมาเจติพระองค์เนี่ยเปิ้นมาย้อนหาตัวเก่าให้อย่างพระองค์ว่าแต่เขาได้แต่เฮียนคัมภีร์แต่เขาบอกโอปัญญยิโกเขาบามาประพฤติปฏิบัติแล้วก็เฮียนมาได้ก็ไปขอลูกศิษย์ตัวเก่าที่ตัวเก่าก็หูเขาตัวเก่าเชี่ยวชาญในเรื่องปริยัติธรรมมันนี่ขอลูกศิษย์ของตัวเก่าที่เป็นตัวละหันตาที่ตัวเก่าสอนมากำมือลูกศิษย์ไปสอนสักตัวเนาะเพราะลูกศิษย์เปิ้นหูว่าอาจารย์นี้ลึกๆอาจารย์มีทิฏฐิมานะอีกเฮียนมานักหูนักจะเป็นอาจารย์โดยแล้วอย่ามาฟังกรรมลูกศิษย์มันมายอมกันมันมาลงกันก็เลยเอาไปพระโจรจอกไปถึงสามเณรน้อยสตาคือสามเณรน้อยสอนอันนี้เรื่องมันจะยาวไปเนาะเนี่ยว่ายกตัวอย่างว่าอย่างพ่อเขาทั้งหลายเนี่ยเขาอย่างเฮียนนักหูนักเหมือนพระราหุลกาเขาจะได้ยินได้ฟังนักเหมือนพระอานนท์กาหรือเขาอย่างเฮียนนักหูนักเหมือนพระตุสะโพธิละกันดูแล้วเหมือนกับเจตนาอยู่ตั้งในเหมือนกันนะแต่ก่อนเคยได้อู้สนทนากับท่านอาจารย์มหามโนดในวิทยุท่านอาจารย์มหามโนดอุปมาให้ฟังว่าอาจารย์เปิ้นเป็นนักเรียนเป็นมหาปรริญญาเปิ้นเรียนพระบาลีเปิ้นแปลบาลีมาว่ามันอยู่ในพระสูตรเหมือนกันเนาะมันอยู่ในธรรมบทที่เปิ้นแปลมาว่าอุปมาว่าเหมือนเจ้าของฟาร์มงัวคือคนเลี้ยงงัวไล่งัวไปเลี้ยงในป่าพอแรงมาเขาก็ออกจากคอกไปนะคนเลี้ยงงัวก็นับงัว1 2 3มีกี่ตัวไปเลี้ยงงัวมันหนักเนาะงัวไปเจองัวคอกงัวฟาร์มอย่างที่เปิ้นอยู่ในคอกเปิ้นเลี้ยงกันในป่าในดอยพอแรงมาก็นับเสียงงัวไปเกิดใหม่ก็อย่างนับเพิ่มการลดไปกลางงัวหายกันก็บอกจำนวนว่าจำนวนต่อใดพอนับงัวเสร็จก็ส่งเข้าคอกห้องงัวคอกควายก็ได้รับค่าจ้างมันเป็นวันไปนายเจ้าของฟาร์มงัวได้กลิ่นน้ำนมงัวได้กลิ่นผลิตภัณฑ์ของนมงัวกูยังเป็นคนมั่งคนมีสำหรับคนเลี้ยงงัวได้รับค่าจ้างเป็นวันอุปมาว่าเหมือนภิกษุในศาสนานี้มันถ้ามาเรียนปริยัติธรรมของพุทธองค์ท่องคำสอนของพระองค์ก็เปรียบเสมือนคนเลี้ยงงัวมันได้รับสินจ้างรางวัลจากคณะสัทธาทั้งหลายจัดทุกปัจจัย4เปรียบเหมือนค่าเลี้ยงงัวนะอันนั้นนับงัวเหมือนท่องข้อธรรม1 2 3หมด1หมด2ไปเจ้าของผลิตภัณฑ์นมงัวก็เหมือนกับคนที่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมของพระองค์ได้กินน้ำนมงัวได้เป็นเจ้าของฟาร์มงัวว่าโดยรวมๆแล้วว่าเขาเข้ามาบวชเข้ามาในศาสนานี้เขามาได้ห้ำนะได้เรียนในพระพุทธศาสนานี่ในวิทยาลัยสงฆ์นี้
เขาจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของนมงัวกันหรือเขาจะเป็นคนรับจ้างเลี้ยงงัวกันเป็นวันๆส่วนมากไม่ใช่ส่วนมากส่วนน้อยเขาเฮียนนักๆเนี่ยตัวอัตราทิฏฐินี่มีขึ้นมาหรอกดีแล้วเขาจบปริญญาโทเขาจบปริญญาเขาได้เป็นบัณฑิตแล้วเขาท่องมานักแล้วที่จริงถ้าเขาเฮียนวิปัสสนานะสิ่งที่เฮียนมาทั้งหมดเป็นขยะหมดเลยจะเอาแต่ปัจจุบันธรรมเท่านั้นยืนก็รู้ว่ายืนเดินก็รู้ว่าเดินต้องอันนะอย่าไปเกินเลยคำของพุทธองค์นะบ่ต้องเติมของพระองค์แล้วบ่ต้องลดเดินก็รู้ว่าเดินต้องอันนะปีกไปปีกมาเดินจงกรมยืนก็รู้ว่ายืนต้องอันนะบ่จะไปเกินมากกว่านั้นเกินไปกว่านั้นถือว่าขยะใช่ปัจจุบันธรรมเขายืนก็รู้ว่ายืนเดินก็รู้ว่าเดินนั่งก็รู้ว่านั่งต้องอันนะถ้าดูกายมี14ข้อกันหรอลมหายใจหนึ่งเอาหนึ่งไว้ตั้งหลังแปลว่าสำคัญทุกข้อนะลมหายใจหนึ่งอิริยาบถใหญ่หนึ่งอิริยาบถใหญ่ย่อยอิริยาบถย่อยหนึ่งอาการ32หนึ่งธาตุสีหนึ่งป่าช้าเก้า6หมวด14ข้อเนี่ย6หมวด14ข้อคือฐานกายที่ย้อนเข้ามาดูในตัวเก่าเนี่ยอย่าเดินข้ามขั้นบันไดนะครูบาอาจารย์บอกพระอริยเจ้าเบื้องต้นเป็นต้องทะลุกายนะกายมีอย่างพ้องก็มี6หมวด14ข้อเนี่ยนอกนั้นเป็นขยะหมดอย่าคิดเอาเดาเอาหมดนั้นต้องเอาตัวนี้ก่อนแม้แต่เขาบวชเข้ามาวันแรกอุปชาก็สอนเกษาผมโลมาขนหน้าขาเล็บทันตาฟันตาโจหนังตาโจหนังทันตาฟันหน้าขาเล็บตาโจหนังเกษาผมอนุโลมไปทางหน้าปฏิโลมไปทางหลังเอาตัวเอี้ยบางทีเขานึกว่าธรรมะของพระองค์เลิกดึกต้องอู้เรื่องธาตุเรื่องขันธ์อายตนะปฏิจจสมุปบาทมันก็เขาพอไปทางหน้าปูนอย่างก็ปูนที่จริงยาปากขอกอยู่เนี่ยถามครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นอุปชาท่านบอกว่ามีกฎของอุปชาว่าถ้าบัดได้บอกกรรมฐาน5แก่กุลบุตรผู้มาบวชใหม่พุทธองค์ปรับอาบัติทุกกฎพระอุปชานั้นถือว่าได้ทำลายวาสนาของกุลบุตรที่ได้บรรลุธรรมของพระองค์แล้วนะสำคัญขนาดนั้นนะเกษาโลมานะแต่พวกเขาทั้งหลายเขาบางทีเขาหู้ล่ำคุ้มไปเนาะปูนพอหู้ล่ำคุ้มเอาเขามันแทนที่มากำจัดความเป็นสักยทิฏฐิหรือสักยทิฏฐิเนี่ยมันจำเป็นอัตตาตัวตนว่าเขาหู้นักเขาเฮียนมานักเดินกลางเลยเหมือนกับสัจจนิคนหูนักลำไปไหนต้องเอาเล็กมัดแอวไว้นะมัดขี้ปุ่มไว้กวกขี้ปุ่มเดี๋ยวเอาแตกเขาเนาะว่ามันหูมันนักลำไปพุทธองค์อย่างแน่ขนาดไหนมาเนาะมันอย่าใจกำอูของมันเอาลิ้นของมันนะลากพระองค์ไปทางซ้ายก็ได้ลากไปข้างขวาก็ได้เอาเหือพุทธองค์ปังพึกๆกันมาเนี่ยคิดไปโตพระองค์ในพระหุง8เนาะสัจจนิคนนั้นถ้าเฮียนทางโลกเนี่ยถ้าเขาบอกโอปัญญิโกถ้าเขาบอกเอากรรมฐานมาเป็นตัวลักเอามาเป็นตัวยึดเอามาเป็นที่เปิ่งที่ระลึกที่ยึดที่เหนี่ยวประกอบของการห้ามการเฮียนไปนะมันจะมีความเป็นอัตตาตัวตนนักขึ้นไปนักขึ้นธรรมดาต้องเป็นอย่างนั้นเฮียนนักมันต้องหูนักมันต้องเก่งนะครับพอเก่งแล้วความที่เป็นอัตตาตัวตนเนี่ยมีขึ้นมาตัวเรายกตัวอย่างหน่อยเนาะในประเทศญี่ปุ่นมีบัณฑิตคนหนึ่งตอนหลังก็ยกย่องว่าเป็นอมาตย์เอกนานอินมันอมาตย์เอกนานอินตอนที่เป็นนักเรียนก็เฮียนเก่งมากๆเลยค่ะโหมดอ่ะเฮียนเก่งครูสอนได้จำได้หมดโหมดตอนหลังมาเป็นครูก็เก่งที่สุดตอนหลังโชกุนคือเจ้าเมืองแต่ละเมืองเนี่ยจะขึ้นตรงต่อจากพระเจ้าจักรพรรดิประเทศญี่ปุ่นนี่ปกครองโดยโชกุนแต่ละเมืองเราเปิดก็ไปอยู่โดยโชกุนนะอมาตย์ได้รับยกย่องว่าเป็นอมาตย์นานอินแล้วเปิ้ลจะไปเจอครูเจอห้องสมุดอย่างใหญ่ๆได้ท่องได้เฮียนได้นัก
ซ้ำอัตราตัวต้องเพิ่มขึ้นไปติ๊กๆอ่ะเวลาไปเจอครูบาอาจารย์ที่ไหนก็ชอบไปโตเบิ่นอาจารย์พ่อทำนั่นเปลี่ยนได้ฮะเนี่ยผมอยากให้อาจารย์อธิบายนั่นนะแต่ตู้ลุงบางตนเพิ่นมาได้เฮียนนักอะค่ะตู้ลุงบางตนเพิ่นบวชมาเพิ่นบวชเมื่อเท่าพ่องหรือเปิ้นบวชเมินเปิ้นบ่ค่อยสนใจเรื่องปฏิยัติเปิ้นเอาแต่ความประพฤติปฏิบัติเพราะถามบางคนก็บางตนก็โจรจอกพอมันถามวกไปวนมาเหมือนกับพญามิลินถามพระนาคเษนนั่นถามหลายแง่หลายมุมตอบดังนี้ก็บ่ถูกตอบดังนี้ก็บ่ถูกนั่นเอาเขาทุกเจ้าทั้งหลายก็ปักกันเบื่อหน่ายก้านเนี่ยก็บอกเขาอยากสนทนากับอมาตย์นานอินละไปหาตัวนั้นประกบิดหน้าหนีเปิ้นสนทนาอย่างอื่นเนี่ยเปิ้นเป็นปลาเปิ้นเป็นบัณฑิตเหมือนกันนะเปิ้นก็โหทุกเจ้าเปิ้นบ่สนใจเฮาหรือเปิ้นบ่ค่อยสนทนาเฮาครับเรื่องธรรมะธรรมโมได้วันหนึ่งได้ยินข่าวว่ามันมีตู้เจ้าตัวหนึ่งอยู่บนดอยเปิ้นเป็นครูที่เก่งสอนลูกศิษย์ลูกหาก็หลายเฮาไปสนทนากับเปิ้นขึ้นไปสนทนากับไปอิดหูห่าวหาเอาเปิ้นตู้หลวงมันอยู่บนดอยเนาะพอไปถึงตู้หลวงว่าจะอ้าปากถามเวลาเนี่ยตู้หลวงฟังเตื้อเดี๋ยวมาเหนื่อยๆมาอิดถ้าภาษาจีนว่าเจี๊ยเต้คืออันกินน้ำชากันก่อนเอกอะหลวงพ่อก็เอาน้ำชามาแล้วมาวางแล้วก็เอาป้านน้ำชาวางกับลิ้นน้ำชาก็ใส่จากป้านน้ำชาใส่ถ้วยชาแล้วมันล้นอะกะล้นแล้วหลวงพ่อบอกยากลิ้นใช้ถ้วยน้ำชาเต็มล้นประมาณนั้นอินทนมาได้หลวงพ่อหน้ามันล้นแล้วเดี๋ยวเหมือนใจเธอนะกะคำว่าบัณฑิตต่อบัณฑิตเหมือนกันเปิ้นหู้เนี่ยสะดุ้งยงแหละเอาละหลวงพ่อเอาเขาได้เนี่ยเขาเหมือนกับน้ำชาล้นถ้วยอะไล่มาสนทนากับหลวงพ่อมันมีแต่ล้นอย่างเดียวมันใส่มาได้ภาษาญี่ปุ่นว่าซาโตริโผล่ขึ้นมาถ้าภาษาตังพระเขานี่เขาว่าคิปะพิญญาเข้าใจเลยว่าที่เขาตู้เจ้าประสนทนากับเขาหรือว่าเขามีความหู้น้อยเพราะว่าเอาทิฏฐิของเขาเองความหู้ของเขาเองอัตตาตัวตนของเขาไปสนทนากับครูบาอาจารย์เหมือนน้ำชามันล้นถ้วยอย่างนี้เขาได้โผล่ขึ้นมาเลยเข้าใจเลยเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับกราบหลวงพ่อนั้นเขากราบหลวงพ่อแล้วก็ตั้งแต่หั่นมาอมาตย์นั้นอินเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนที่สุดเหมือนเปรียบเสมือนลวงเข้าที่มันเต็มงวงมันอ่อนที่ชูโดเดขึ้นไปมันเขารีบเข้าไต่พายไปหาครูบาอาจารย์ที่ไหนมีแต่ความอ่อนน้อมถ่อมตนจนบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่นว่าในสมัยวัดราชวงศ์เมจิอมาตย์นั้นอินอยู่กับโชกุนของเมืองได้รับการยกย่องว่าเป็นปราชญ์เป็นบัณฑิตผู้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนที่สุดมีความรู้สูงสุดที่สุดเพราะอย่างเพราะเอาอัตตาตัวตนออกเอาความรู้ตัวเก่าที่เต็มแก้วออกในหลวงเขาก็บอกแล้วในหลวงรัชกาลที่9ว่าถ้าอย่าไปไหนมาไหนให้เอาทำตัวน้ำพร่องแก้วจะให้ไปเต็มแก้วแน่ไปพระองค์เขาสอนพระมหากัสสปะที่เขาคงได้อ่านเนาะโอวาท3อย่างอย่ายกหัวชูหางเขาไปในบ้านเลยเงี่ยหูฟังครูบาอาจารย์เวลาไปไหนและข้อสุดท้ายคือเจริญกายคตาสติ3ข้อได้ยะพระมหากัสสปะเกิดกิปปะพิญญาได้เป็นตุลหันตาไม่ได้ฟังทำข้ออย่างอื่นนะพระมหากัสสปะยิ่งใหญ่ขนาดไหนโหนักขนาดไหนพระองค์ต้องกันนาบด้วยข้อนี้ก่อนเนี่ยพวกเขาตั้งหลายเหมือนกันเนอะพวกเขาตั้งหากเข้ามาในมหาวิทยาลัยเนี่ยเมื่อเขาเห็นนักขึ้นอัตตาตัวตนไม่เพิ่มขึ้นมาตัวนะต้องขนาบด้วยกายคตาสติเนี่ยต้องขนาบด้วยคาลโวจะนิวาโตจะเขาต้องขนาบด้วยโอวาท3ของพระองค์ที่บอกแก่พระมหากัสสปะแล้วเขาก็จะได้ดีเหมือนกับอมาตย์นานอินนั่นแหละและอีกเรื่องหนึ่งในหนังจีนเนาะก่อนที่จะมานี่ท่านอาจารย์ท่านผอ.วิทยุคลื่นสีคราว
ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเล่าให้ฟังหน่อยหรอกนะแล้วก็ยังมีคำถามต่อท้ายเด้อผมก็เคยถามออกวิทยุเหมือนกันถามแฟนคลับวิทยุท่านผู้เฒ่าทั้งหลายว่าให้ตอบได้พ้อง แม้แต่ที่วัดเหมือนกันตุเจ้าครูบาอาจารย์เพิ่นมาเข้ากรรมกับเป็นร้อยๆตนเหมือนกันนะเข้าปริวาสก็ถามก็มีตุเจ้าตัวหนึ่งพระหนุ่มๆมาตอบได้เหมือนกันก็ผมว่าคนไหนตอบได้คนถวายพระสมเด็จหลวงพ่อจำเรียนองค์ก็ตอบได้แล้วโหยต้าทุกปีเนาะมีหลวงปู่ทวดหลวงพ่อจำเรียนนี่เหมือนกันหลวงปู่บาหลวงพ่อเพิ่นเสกไว้จะถวายคนไหนตอบได้มีคนหนึ่งมันเป็นนักดาบนางจีนเนาะเป็นนักดาบมันชอบไปศึกษาเรื่องดาบเรื่องวิชาดาบวิชาฆ่าคนของจีนโบราณหนังกำลังภายในเป็นอันนั้นแล้วอาจารย์คนได้ก็บรรทุกใจมันเอาเข้าไปมันก็หู้นักเลยอาจารย์ก่อนเนี่ยมันเก่งเลยอาจารย์ก่อนไปมันก็แสวงหาทั่วบ้านทั่วเมืองวันหนึ่งก็ได้ยินข่าวว่าอาจารย์เพิ่นตั้งสำนักอยู่บนเขาอาจารย์นี่ก็มีชื่อเสียงเก่งแล้วก็สอนก็เก่งลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์คนเนี้ยคนไหนได้เป็นลูกศิษย์ในสำนักนี้ได้เป็นเจ้าสำนักหรือไปเป็นครูบาอาจารย์สืบรุ่นต่อรุ่นกันมานักต่อนักนะ เก่งแกก็ไป อาจารย์ตัวนี้พออาจารย์คนนี้เขาหันแกเพิ่นว่าคนจีนเพิ่นดูกันออกนะว่ามีโง่แห้งดีกะมีลักษณะดีเป็นนักดาบที่ดีเอาเลยฮับเลยกะสำนักนี่ก็ฮับลูกศิษย์ยากเหมือนกันนะแกก็เฮียนโดยอาจารย์เฮียนอยู่5 ปีวันน่ะจบทุกกระบวนท่าของอาจารย์ที่สอนวิชาดาบพอจบวันที่จบนะมันแน่ก็อยากเทียบกับอุปมาอย่างพวกเขาทั้งหลายก็ได้เนาะจบสำนักวิชาดาบจากอาจารย์ถ้าอาจารย์บอกว่าตั้งแต่ตั้งสำนักมาเนี่ยบ่มีไผ่ที่เฮียนจบวิชาดาบอย่างท่านที่เฮียนเก่งโดยจบทุกท่าทุกกระบวนความตามตำราตามที่ครูบาอาจารย์สอนมากับผมจะมอบดาบอาญาศิษย์ของอาจารย์คือเธอเป็นเจ้าสำนักแทน ก่อนที่เธอจะเป็นเจ้าสำนักที่เธอออกไปต่างนอกก่อนไปหาประสบการณ์ต่างนอกแล้วก็ปิกมาใหม่พอไอ้หนุ่มคนนี้ได้เรียนวิชาดาบท่านอาจารย์จบทวนกระบวนความได้รับดาบอาญาศิษย์ก่อนกำบาปมันเบาวงเลยมันนะด้วยอย่างโทษได้ว่าฉันเก่งอ่ะฉันได้เป็นเจ้าสำนักรุ่นต่อไปอ่ะอัตราตัวตนมาหน้าทีมันขึ้นมาดาบมันเบาวงเลยเดินเถิงกันมันเป็นหนังเนาะมันก็มีเพลงอย่างผิวปากวิวว่าแบกดาบลงดอยมาผ้าผิวเวทลงมาเนี่ยพอมาถึงกลางตางว่าลงเตี้ยมหรือโรงแรมเนี่ยลงเตี้ยมหรือโรงแรมเนี่ยมีห้องอาหารด้วยหรอห้องอาหารอยู่จันเล่าเต้งเป็นห้องอาหารจันเลิศแปลงด้วยอย่างไรอาหารชั้นดีชั้นเลิศถ้าจันลุ่มนี่เป็นชั้นกะเลกะลาดพวกกะเลกะลาดทั้งหลายบรรลุสตางค์ต่อใดกันเขาก็หู้กันอยู่นี่ถ้าขึ้นจันบนไม่จะแปลงพอไอ้หนุ่มคนนี้เข้ามาเนี่ยไอ้พวกกะเลตลาดทั้งหลายพวกนักเลงหัวไม้ทั้งหลายลีกทางแค่เป็นแถวเลยว่าลังสีอมหิตมันออกมาหรอคนไหนเห็นวิชาดาบนักเนี่ยลังสีอมหิตออกมาหันเปล่งประกายคมเพื่อนพอดีกันแหวกไปเลยนะแกก็ขึ้นไปบนเหล่าเต้งชั้น 2เท่าแก่ธรรมดาเนี่ยมันอยู่โต๊ะมันอยู่เคาน์เตอร์อยู่ในมันมาต้อนรับใครเอาแกมันเหลียวหน้าเหลียวหลังใครแค่เข้ามามันจีลุงนะเอาไปต้อนรับมันพอไอ้หนุ่มนักดาบนี่เข้ามาเข้าแกโล่นลงมาเลยแล้วกืนโล่งกืนวิ่งเข้ามาเลยมาถึงว่าพอเขาตั้งหาอาหารจีนเนาะอาหารหนังจีนพวกเสี่ยวเสี่ยวยี่เนี่ยมันเหมือนใจหรอก
มันอย่ามีผ้าอย่าปาดบายนะโหลดผ้ามาเจ็ดโต๊ะไงหนุ่มคนนั้น เจ็ดเสิร์ฟน้ำชาเองเลยกะไอ้หนุ่มคนนี้เป็นนักดาบ แปลกใจคนอื่นเท่าแก่มันตอนรับมันคนเดียวอะมันก็ถามเท่าแก่ว่าเท่าแก่คนอื่นเต็มโต๊ะเต็มชั้นเหล่าเต้งชั้นสองเนี่ยเท่าแก่ยังไปตอนรับอย่างมาคนเดียวเท่าแก่ก็ไปกระซิบหูมันว่าชุบชิบคำว่าชุบชิบนี่คือคำถามเท่าแก่ว่าอย่างไรพอไอ้หนุ่มคนนี้ได้ยินเท่าแก่ว่านั้นไหลนี่มันพยองพ้องขนมามันเป็นนักดาบจบจากสำนักชั้นเลิศของจีนโบราณสมัยนั้นได้รับมอบดาบอาญาสิทธิ์จากอาจารย์มาใหม่ๆเป็นเจ้าสำนักกันไหลเหี่ยวลงไปเลยห่อลงไปเลยดาบจะแบกขึ้นมาหนักกึกๆอ่ะดักบากแบบแป้มเป็นดาบที่หนักเนาะมันต้องจอมยุทธที่มีกำลังภายในมันถึงจะลำดาบหนักนี่นะแบกดาบแบบแป้ลากดาบลงแล้วจันเหล่าเต้งไล่ห่อไปเลยไปฝึกอยู่กับอาจารย์10 ปีมันรวมเป็น15 ปี คราวนี้มันมาครั้งที่ 2แล้วแหละมาครั้งที่ 2ก็ไปเจอโรงแรมมันเก่าอ่ะนะคนนักเลงก็ไม่เยอะนักอาจจะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาก็ได้แต่เท่าแก่กับคนเก่าอ่ะนะพอมันเข้าไปในโรงแรมหรือแล้วโรงเตี้ยมมันนะไอ้พวกนักเลงหัวไหม้ทั้งหลายก็บาลีกทางแกซักคนมาน่ะบาโซนใจแกสร้างแกเป็นไผ่บาโซนใจขึ้นไปเล่าเตะขึ้นไปชั้น 2เท่าแกโวกวากโวยวายจี้คนนั้นคนนี้หันแกก็บาโซนใจแกไปนั่งโต๊ะยิ้มแกว่าแกจบแล้วจบดาบแล้วจบวิชาดาบแล้วสูงสุดคืนสู่สามัญผมก็อยากถามหลวงพี่ทั้งหลายว่าเท่าแก่มันกระซิบว่าอย่างไรถึงไปข่มมานะทิฏฐิของนักดาบคนนี้ได้พวกเขาทั้งหลายเหมือนกันเนอะเขาเฮียนว่าเขาจบเป็นบัณฑิตหรือมหาบัณฑิตจบปริญญาตรีเนี่ยนะมันจะมีประกายเขาเรียกว่าประกายอมหิตเนาะหรือประกายบัณฑิตอะมันไปแล้วมีไปข่มเพื่อนหรอเที่ยวไปรังสีแห่งความหู้ไม่อยากขึ้นมาแล้วไม่อยากข่มเพื่อนตุลุงหมกนี่ไม่อยากมอกใดตุลุงให้บะเฮียนนักเหมือนเขาก็หาตุลุงให้จบหมกปริญญาตรีเนี่ยกันเนาะเฮานี่กันมหาบัณฑิตมันจะเป็นอย่างนี้เนอะตุลุงที่ธรรมดาแต่ปัจจัยธรรมดาผมหันทุกเจ้ามานักเนาะตุปิตัวนี้เป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์พันภูประยงเจ้าคณะอำเภอหัวบางคล้าอยู่วัดหัวสวนเพิ่นมาเป็นครูบาอาจารย์ที่ลำปางเคยเข้าปฏิบัติที่วัดมณฑลศรีทุกเจ้าหลายร้อยตนบางตนผมหันเนี่ยเป่งประกายเลยนะทุกเจ้าบางตนเนี่ยโอ้ทุกเจ้าครูบาอาจารย์ตรงนี้ผิวพรรณวรรณะผ่องใสมีสง่าราศีให้อย่าเก่งหน่อยเนาะเข้าไปอู้ก็มามองอันน่ะบัดต่อได้กันแต่ตุลุงบางตนนะพอเข้าหมู่แล้วเป็นตุลุงธรรมดาบับเบ็ดบัดเด่นก็เพื่อนบับเป่งประกายกันแต่ที่ไหนได้ตุลุงบางตนเนี่ยโอ้ทุเจ้านี่เพิ่นไม่ใช่ธรรมดาเพราะอู้สนทนากับเพิ่นอย่างหู้แต่หู้ว่าเนาะเขาบวชมาเมินเนาะฟังกำอู้สักกำสองกำมันก็หู้แล้วมันเขาไม่ใช่หู้ใจคนเนี่ยแต่ประมาณกันถูกเลยกันโอ้ตุลุงตัวนี้ไม่ใช่ธรรมดาตาใส่เจ้าเลยแต่พอเข้าหมู่เขาพวกก็เป็นตุลุงเลยนะพอเตียวไปหัวหายเป็นไผ่ยกตัวอย่างหน่อยเนาะมีตุลุงตัวหนึ่งเนี่ยมาถามผมเนาะผมไม่ใช่มาถามผมมาถึงมากำมือ
อาจารย์ครับผมอยากจะเล่าอย่างให้ฟัง อู้ไปอู้มาดูพี่ว่าจะไปว่าผมอวดอุตรินะมันเล่าให้ฟังเล่าสู่กันฟังโอ้นิมนต์ตุลุงอย่างเพิ่นเป็นไทยเนาะแต่แปลเป็นภาษาเมืองเขาแล้วอาจารย์ครับผมมาบวชมาเมินนะก็ตุลุงนะ70 ปลายแล้วเนาะผมเรียนสมถะผมเรียนวิปัสสนามี20 กว่าปี ผมมีหลายอาจารย์ปีมันแต่มันติดอยู่หั่นอย่างผมเอามันมาลงมันติดอย่างผมหู้นานมันติดอย่างแล้วผมมาที่นี่เนี่ยอาจารย์สอนให้ผมยืนดูผมขนเล็บฟันหนังพอดูผมแค่แล้วฟันหนังมันเกิดนิมิตขึ้นมาใจว่าเป็นผมก็เล็บฟันหนังจริงๆพอผมไปนั่งอันนั้นมันเกิดนิมิตมรณานุสติเต็มกำลังมาหาผมเลยมันเป็นพญายักษ์ตัวหนึ่งสูงต่อดอยถือค้อนเท่าเล่มตาลบอกว่าตุลุงเลิกได้ละกรรมฐานเนี่ยมันไม่มีจริงแล้วเลิกแล้วเพียนไปกับมองอานะตุลุงตัวนี้เปิ้นเฮียนมานักเราเปิ้นโอ้นี่บัดใดเราโดนหลอกจิตโดนหลอกแล้วเปิ้นมาเชื่อมันเชื่อครูบาอาจารย์สอนมาพวกนิมิตทั้งหลายไปเชื่อฉันจะมุ่งมั่นต่อธรรมะของพระองค์ตายเป็นตายกะพอบวชเข้ามาก็มอบกายถวายชีวิตให้พุทธเจ้าพระรัตนตรัยแล้วอุรังชัตวาพุทธศาสนามอบถวายอกนี้ชีวิตนี้พระพุทธเจ้าแล้ว ตัวมรณานุสติมันก็บอกว่า ขอโทษนะจะบุ๊บจริงๆจะตายจริงๆทุกลุงเอาล่ะมันบอกถึง3 ครั้งมาพอบอกครั้งที่ 3มันก็โยกค้อนใส่เลยปุ๊มตุลุงก็หยอบลงไปในดินมิ้งเนี่ยดับไปเลยมันพึบลงไปเลยพอฟื้นขึ้นมานะแล้วก็มาบอกกับผมเนี่ยมาบอกนะอาจารย์ครับผมมีที่พึ่งแล้วเปิดไปถึงไหนเปิดกับโมโหเนาะแต่พอตาเป็นใสแจ้วเลยแต่พอตุลุงเข้าหมู่ผมโมโหลืมไปแล้วไม่ใช่ลืมเนาะภายเป็นภายโมโหตุลุงไปกลืนไปกับหมู่กับพวกไปเลยตุลุงตัวไหนกับโมโหมาบอกผมซะนะเป็นตุลุงธรรมดาเนี่ยที่ว่าธรรมดาไม่ใช่ธรรมดาคนที่มอบกายถวายชีวิตถึงพระเจ้าบัดเสียได้ความเป็นชีวิตบัดเสียบายอัตตาตัวตนของตัวนี้ไม่ถึงไหนก็ไปหู้เนาะเขาไปหู้กับเพิ่นใจของตุลุงเพิ่นแต่ตุลุงเปิ้นปิดตุเจ้าธรรมดาพอกลมกลืนไปถึงหมู่เลยตุเจ้าไป400-500 ลูกภัยเป็นภัยของโมโหพ่อมาออกอย่างพวกเขาทั้งหลายเนาะเขาว่ากันซื่อๆว่าตรงๆเวลาเขาจบเป็นบัณฑิตเนี่ยอย่ายกหัวชูห่างเหมือนกับพระองค์บอกกับพระกุลพระมหากัสสปะเข้าไปในบ้านอย่ายกหัวชูห่างคือเงี่ยหูฟังอย่างเงี่ยหูฟังคือฟังคำคนอื่นพ่องกิเลสตู้หลวงบางทีก็มีเหมือนกันนะเขาเป็นตู้หลวงเมินๆเอาเข้ามันอัตตาตัวตนมันมีนะเขาเป็นตู้หลวงอะศรัทธาไม่เป็นไผ่มูหัวดำมูเนี่ยมาสอนเขาเนี่ยมันมีเหมือนกันหรอกจะสร้างห้านสร้างนี่จะแปลงห้านแปลงนี่เอาวิโตตัวเก่าว่าภาษาเมืองเอาวิโตตัวเก่าว่าเนี่ยครูบาอาจารย์บางคนโดนอาบัติสังฆาทิเศษข้อสร้างกุฏิเกินประมาณแล้วบอกจี้ตีมันไม่ใช่กินลูกวัดนะเว้ยมันกินเจ้าวาดหมดถ้าเขาบัดได้เห็นนักธรรมตีบัดได้เทียมว่าอาบัติสังฆาทิเศษเป็นได้สร้างกุฏิเกินประมาณแต่มามีเจ้าภาพแล้วเกินแล้วมาคือส่งจี้ตีข้อนี้พระองค์บอกอย่างคือบอกมาคือว่าคือเอาวิโตมาคือเอาอัตตาตัวตนมาคือเอาเจ้าวาดไปเตะคือส่งมาจี้ตีคือจะสร้างห้านสร้างนี่คือส่งว่าเอาส่งเป็นไงว่าเอาตัวเก่าว่าตัวเก่าอย่าแปลงนี่เนอะกว้างด้านที่ยาวตัวนี้เนี่ยพอคนฟังหู้เรื่องคารุกาบัตตัวนี้มันบอกกับไผ่มันบอกเว้นแว่แก่ผู้ใดเนี่ยมันเอาเลยต้องไปเข้ากรรมต้องไปประพฤติวุฒามวิธีอาบัตข้อนี้ถึงจะรุดมาเนี่ยจะไปเดินทุดงจนสบงปุดสบงขาดเดินร้อยป่าพันป่ามันก็บรรลุต้องไปแก้สมมุติมันยัดอย่างไรก็แก้อย่างนั้นอย่างพวกเขาทั้งหลายถ้าคนบางคนเฮียนมันนักอ่านมันนัก
สปะเพื่อกับมาฮึปัญญาพ่ออย่างพ่อบางเฮียนตามลำดับขั้นเมื่อหรอกถ้าเฮียนตามลำดับขั้นเบิ้นหลักสูตรของบ่นจบมาเปิ้นมอบประสาทปัญญาอย่างพวกเขาทั้งหลายเป็นบัณฑิตโดยสมบูรณ์แหละแต่ยังบอกเบื้องต้นเนาะว่าพระราหุลเหตุใดถึงได้การรับการยกย่องว่าพุทธเจ้าจากพุทธเจ้าว่าเป็นผู้เหียนนักเอตัทคะผู้เยี่ยมยอดที่สุดพระองค์บัดตำหนิแม้แต่น้อยพระอานนท์เหียนนักหูนักจำนักพระองค์จะกิริยามารยาทอย่างใดอย่างเอวัมเมสุตังที่เขาสุมาตติตุลุงเปิ้นอ่านธรรมขึ้นต้นก็เอวัมเมสุตังนั่นน่ะเทศธรรมทุกผูกอะเอวัมเมสุตังวัดพระสูตรอย่างต่างๆก็เอวัมเมพระข้าพเจ้าพระอานนท์ได้ยินมาอย่างนี้ว่าก็พระอานนท์ทั้งนั้นพระองค์กลับยกย่องว่าพระอานนท์เป็นพระหูสูตรเป็นผู้เยี่ยมยอดที่สุดในการได้ยินได้ฟังแต่พระตุสาโพธิระพระองค์ประนามเลยคุณใบลานเปล่าอำมาตย์นานอินชอบไปโตกับตู้เจ้าตนตู้เจ้าก้านกลับมาได้การยกย่องจากครูบาอาจารย์พอตัวเก่าละมานะทิฏฐิตอนกลับเป็นปราชญ์เป็นบัณฑิตยิ่งใหญ่กว่าเดิมที่หลายๆหัวข้อนี้เนาะหรือนักดาบที่ขึ้นไปบนชั้นเหล่าเต้งเท่าแก่กับที่ว่าหายตอบได้พ่องเท่าแก่ว่าอย่างไรฮะคนมันเสียมารยาทไปว่านคนประด่ากันนะกันเนาะไม่ใช่เสียมารยาทแขกขึ้นมาบนโต๊ะพอเปิ้นเพิ่งขึ้นมาแล้วก็เท่าแก่ไปว่าท่านมีมาหน้าทิฏฐิไม่ใช่เสียมารยาทไม่ใช่มันต้องต้อนรับแค่ต้องอู้กันดีๆกันเนาะเปิ้นมากินข้าวกินน้ำแต่คำที่อู้ดีๆกับจุดประกายให้กับนักดาบคนนั้นปิกไปฝึกแม่ม10 ปีมันเท่าแก่ซุบซิบมาอย่างใดแต่ตอบได้ฟ้องคำถามตุลุงเนาะถามกับพวกเขาทั้งหลายที่เป็นบัณฑิตต่างอย่าได้รับปริญญาทั้งหลายแล้วเอาต่ออีกสักเรื่องบ่เนาะถือมาเล่าสู่กันฟังเด้อเล่าสู่กันฟังนี่ พวกเขาทั้งหลายน้องไปโอปัญญโกนะเหียนนักหูนักนี่สำคัญนะทุกปีนะสำคัญมากๆเหียนไปก่อนมันต้องมีเหตุผลด้วยผมไปเจอคนฝรั่งที่เมืองฝรั่งปีที่ผ่านมานี้ไม่ใช่ปีที่ผ่านมาปีก่อนนะไปจำภาษาที่เมืองมินนิโซตาเมืองอโนกาติดแคนาดาอันโยมที่คนที่สร้างวัดน่ะเพื่อสอนฝรั่งมา30 คนเนาะแล้วก็สอนมากัน10 กว่าปีแล้วเรื่องสมถะเขานี่เขาเก่งมากๆเลยแล้วก็เขาก็แนะนำลูกศิษย์ของเขานะว่าอาจารย์เป็นลูกเมืองไทยมาขออาจารย์สอนต่อวิชาเขาหน่อยเนาะคนฝรั่งนี้เดี๋ยวนี้เขากำลังเผยแพร่กับเรื่อง mindfulness เรื่องฝึกสติเองอะ mindfulness ฝึกสติอย่างเต็มรอบเขาเก่งกันมากๆฝึกวิชาวิปัสสนาเนี่ยแล้วก็โยมคนที่สร้างวัดนะเขามาฝึกกับผมเองอะเขามาฝึกวิชากายคตาสติที่ผมได้มาเจอวิชาของผมไม่ได้ผมเรียนจากอาจารย์มาเหมือนกันอาจารย์มาสอนมาแล้วผมก็ไปบอกให้โยมคนนี้โยมคนนี้ก็บอกว่าอาจารย์สอนกายคตาสติให้ข้าเจ้าเนี่ยหันว่ามันดีอยากให้อาจารย์ไปสอนฝรั่งพวกนี้เลยเนาะตอนแรกผมก็ถามเขานะถามฝรั่งแล้วก็โยมเป็นคนแปลผมไม่ใช่อู้ฝรั่งได้นะโยมเป็นคนแปลเขาบอกโยมสงสัยอย่างพ่อที่อาจารย์อยากมาสอนเนี่ยหลวงพ่อไม่ใช่อาจารย์ของห้องหลวงพ่อเนาะฝรั่งมันก็บอกว่าหลวงพ่อว่างได้ก็ว่างอันน่ะมันเขาก็ถามว่าบัดถามทำไมเพราะอะไรพ่องการมันบอกว่าเอาไว้ทกกันมาโลนมันก็ไปเชื่อกันง่ายๆนะมันว่าเอาไว้ทกกันมาโลนอาจารย์บอกมาก่อนไก่คือย่างใดครับ
เขาก็บอกไปเขาบอกอย่าได้มันก็ทำได้หมดเขาตอนแล้วเขาตอนท้ายมาตอนที่โทรหาเหตุผลกันเนาะโยมมาถามเหตุผลนะครับมันบอกมันเข้าใจแล้วมันมาถามแล้วมันบัดลึงเลยมันถึงทำได้เพราะที่มันบัดลึงเพราะอย่างเพราะมันโมโหวิชาพุทธศาสนาอย่างไรมันโมโหมันก็ทำตามที่อาจารย์บอกกันนะทำตามที่หลวงพ่อบอกหลวงพ่อว่าอย่างไรจูงมันไปแล้วมันก็ทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็ดีไปอย่างพวกเขาทั้งหลายเวลาเขาเฮียนนั่งหูนั่งเนี่ยมันจะมีคำหนึ่งขึ้นมามันแต้วหาคำว่ามันแต้วหาเนี่ยมันเนี่ยตัวเนี่ยพอใจมันเป็นสองเนี่ยมันใจมันบัดดิ่งพอใจมันบัดดิ่งสภาวะทั้งหลายมันก็บ่เกิดถ้าเขาเฮียนตามหงเฮียนนี่นะเพื่อจะสอบว่าเขาได้ A ได้ B ได้ C ได้ M มันมีเกรดมันมีอย่างเป็นตัวชี้วัดเนาะว่าเขาได้ต่อใดเขาเฮียนเก่งมากใดแต่ถ้าเราไปทางสายอีสานเนี่ยครูบาอาจารย์บอกความรู้ทุกอย่างที่เขาเฮียนมาขวางกันหมดเนาะเอาอย่างอีอาจารย์คือเดินอย่างอีคือนั่งอย่างอีทำอย่างอีแล้วอาจารย์ประกอบบอกสภาวะนะเพิ่นบอกถ้าบอกก่อนจะเป็นโปรแกรมใส่กันมันพอเขาทำตามอาจารย์ปุ๊บพอสภาวะเขาเกิดเขาไปบอกมันอาจารย์เป็นอย่างนี้ครับอาจารย์ก็ต่อเขาอีกพอเรียกว่าต่อวิชาจิตสู่จิตมันเพิ่นจะบอกกันอย่างนี้ผมเคยถามหลวงปู่เหมือนกันหลวงปู่วัดพระธาตุสลีจอมตองเวลาหลวงปู่เพิ่นสอบอารมณ์สักเดียวเขาไปนั่งฟังอยู่ใกล้ๆคนมาเล่าฟังแล้วก็หลวงปู่ทำไมบอกให้เขาก่อนเหตุใดหลวงปู่ต้องบอกตัวนี้แล้วเขาจะมาเล่าให้ฟังอาจารย์ว่ามีอย่างเล่าให้ฟังพ่อของปัญหาพอเขาเล่าให้อาจารย์ฟังอาจารย์เอาทำอย่างนี้แต่ผมก็ใจห้อนเนาะตอนที่ผมฝึกกับหลวงปู่ผมก็ได้ยินตัวนั่นว่าอย่างอีตัวนั่นว่าอย่างอีแล้วก็ผมก็ถามหลวงปู่ว่ายังมาบอกกับผมก่อนเลยหลวงปู่บอกมาได้สภาวะมันบอกกันมาได้ต้องปฏิบัติก่อนมันมีเกณฑ์วัดนะเนาะมันมีตัวชี้วัดว่าเป็น A เป็น B เป็น C ต้องบอกก่อนบอกแล้วอาจารย์ก็ต่อให้เป็นยังชั่วโมงแรกนี่อาจารย์เปิ้นให้ชั่วโมงหนึ่งเนาะก็พอสมควรแก่เวลาชั่วโมงที่สองนี้ผมขอมันแนะนำเรื่องกายคตาสติเนาะที่ผมได้เรียนมาค่ะครูบาอาจารย์ไม่ใช่วิชาผมนะผมได้เรียนมาครูบาอาจารย์เปิ้นบอกมาทุกปีก็ต้องบอกว่าทำไมเพราะอะไรเนาะทำไปก่อนแล้วพอทุกปีไปเจอทางไหนทุกปีว่าอ๋อเป็นอีเนาะเป็นอย่างนี้ก็ต้องถามทำไมเพราะอะไรนิมนต์ทุกปีทั้งหลายยืนขึ้นนะนิมนต์ยืนขึ้นเนาะลงจากเบาะมาเด้อลงจากเบาะเอาย่ำแผ่นพื้นเอามือประสานไว้ตั้งหน้าก็ได้ห้อยตั้งข้างก็ได้เอาห้อยตั้งข้างนะห้อยตั้งข้างห้อยทั้งสองห้อยเอาโซนเท้าชิดกันหัวไม้เท้าชิดกันแต่ถ้ามันยืนได้3อย่างเด้อถ้าเขายืนแบบมั่นคงเอาโซนเท้าชิดกันหัวไม้เท้าห่างกันเป็น3เหลี่ยมหรือถ้ามันยังแบบมั่นคงจะเอาเท้าห่างกันเป็นเลข11มองดูพุทธรูปเนอะเหมือนกับเขาทรงสายตาขนานไปกับพื้นปิดเปลือกตาลงน้อมนึกหันภาพพุทธรูปในใจโมเมลพุทธรูปอยู่2หน้าเขาใจซื่อไปถึงพุทธเจ้าบนเนอะขอพระเจ้าเป็นที่จังที่เปิ่งที่ระลึกเพราะพระองค์ได้สอนกายคตาสติแก่พระอุปัชฌาย์เขาก็ได้เห็นจากพระอุปัชฌาย์กันมาทั้งหมดขอน้อมเอากรรมฐานพระอุปัชฌาย์มาประพฤติปฏิบัติเอาใจเขาไว้สูงๆนะเหมือนกับเขาอยู่ชั้นบ้านชั้นที่2กุฏิชั้นที่2พอลงมาใจไว้สูงๆฟึบลงมามีความรู้สึกทั่
ทั่วพร้อมถึงตัวเขายืนอยู่นี่เหมือนกับตัวเขายืนอยู่สังเกตดูดีๆเนี่ยมันจะยกเยกนะมันจะเบี่ยงไปทางซ้ายพ่องเบี่ยงไปทางขวาพ่องคำมั่มไปทางหน้าก็มีง่ายไปทางหลังก็มีหมุนตัวเข็มนาฬิกาก็มีหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็มีหรือมันเวียงไปเป็นทิศเป็นทางมันจะไปเลยก็มีเราลองห้ามเหรอเราเอานิ้วตีนะยักกับพื้นกำมือแน่นลิ้นดันไปด้านปากฟันบนกัดฟันล่างหยุดร่างกายเจ้าเป็นของเราอย่ากระดุกกระดิกอย่าดิ้นอย่าโยกอย่าเยกอย่าหมุนอย่าไปไหนนิ่มอยู่กับที่เลยเหมือนเสา8 ศอกตอกลงดินหยุดอย่ากระดุกกระดิกมันจะหยุดได้คำเดียวนะมันไม่จะเชื่อเราสังเกตเนี่ยมันไม่เชื่อเรานะไม่ใช่เขาแปลงไม่ใช่เขาสร้างไม่ใช่เขาทำมันไปคนเดียวมันถ้ามันหมดไปคือคนตายที่มันไปเพราะอย่างพ่อธาตุลมมันทำงานมันจะโยกเยกโยกเยกไม่ใช่เขาแปลงนะไม่ใช่เขาสร้างไม่ใช่เขาทำมันเป็นคนเดียวมันพอเราสังเกตดูดีนะมันจะไปริ้วเลยนะไปแล้วโยกเยกโยกเยกเป็นจริงๆพระเจ้าเขาแต่งพระเจ้าเขาแปลงพระเจ้าเขาสร้างพระเจ้าเขาขึ้นเอาคนเดียวมันไปคนเดียวมันนะยกเยกยกเยกยกเยกบางทีหมุนริ้วริ้วจะไปย่ายตีนเนี่ยถ้าย่ายตีนเดี๋ยวธาตุไฟมันจะหายลองเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนว่าเขายืนอยู่กับตีจะพื้นมันยวบยาบยวบยาบเหมือนเขาย่ำขี้เผือหรือข้าคนไหนได้ขี่เหือข้ามน้ำเจ้าพยานหรือเขาขี่รถยนต์ก็ได้ปืนมันจะยวบยาบยวบยาบแต่เขาจะนิ่มหรือเอาไปลงประชุมทั้งลงประชุมนี่มันเอียงไปเอียงมายกเยกยกเยกหรือแผ่นดินทั้งแผ่นดินนะโมเมสุดๆเลยแผ่นดินไหวแล้วโยกยาบโยกยาบแต่เขานิ่มแต่แผ่นดินมันหนิมอยู่กับตีเดียวตัวเขาโยกเยกโยกเยกคนไหนสลับได้อย่างเองจิตมันจะควรแก่การงานหรอถ้าสลับได้ก็สลับถ้าสลับได้มันเป็นถ้าสลับมาได้ก็เป็นอย่างอย่าจะไปกังวลนะบางคนสลับได้ก็มีบางคนสลับมาได้ก็มีมาเป็นอย่างมาต้องบางคนมันไม่ใช่ผิดจะถูกทำได้ก็ดีบัดทำมาได้ก็ดีแต่โยกเยกเนี่ยมันจะมีทุกคนอดเอาเนอะอย่ากระดุกกระดิกหรืออย่าย่ายนะมันจะดิ้นเนี่ยแล้วก็อย่าย่ายเท้ายืนมันไปเดี๋ยวธาตุไฟไม่ไปลงที่ตีนมันก็เขาย่ำบนธาตุไฟห้อนว่าเดี๋ยวให้แยกธาตุถูกอันนี้เป็นดินน้ำลมไฟนะแยกแต่ถ้าเขาเปลี่ยนปุ๊บธาตุไฟมันจะหายนึกเอาเนอะนึกโมเมเอานึกเอาต่อไปจากนึกที่โยกเยกเนี่ยเปลี่ยนเป็นนึกที่หัวไม้เท้าข้างขวาหันหัวไม้เท้าข้างขวาเป็นกระดูกนะนึกเอาเองนึกเอาเหมือนเขานึกหันกระดูกงัวกระดูกควายกระดูกไก่กระดูกอย่างนั้นนึกเอานิ้วเท้าแต่ละนิ้วตั้งแต่ปลายนิ้วกลางนิ้วโคนนิ้วเป็นกระดูกเอาผักเดียวกันเนี่ยผักขวาจากโคนนิ้วมาหาฝ่าเท้า
แล้วก็เป็นกระดูกยาวๆ5 ซี่กากฝ่าเท้าเป็นกระดูกส้นเท้ามันมีหลายเม็ดเขาบัดได้เห็นอนาโตมีแบบหมอมันเนาะเขาก็นึกว่ามันเป็นเม็ดกระดูกส้นเท้าโค้งๆงอๆปลายมนๆจิ้มไปตั้งหลังรวมกันกลายเป็นกระดูกข้อเท้าข้างเดียวกันนะจากข้อเท้าเป็นกระดูกหน้าแข้งมี2 อันใหญ่อันหนึ่งน้อยอันหนึ่งมาจนถึงปมหัวเข่าลากยาวขึ้นมาจากปมหัวเข่าก็ลากยาวขึ้นมาถึงโคนขาเป็นกระดูกขาแท่งใหญ่ๆแท่งหนึ่งนึกอีกข้างหนึ่งกระดูกหัวแม่เท้ากระดูกนิ้วเท้าแต่ละนิ้วแต่ปลายนิ้วกลางนิ้วโคนนิ้วหัวแม่โป้งมี2 ข้อนอกนั้นมี3มันอยู่ด้วยกันนะเป็นข้อแต่มันอยู่เป็นคนละอันมันอยู่ด้วยกันจากโคนเท้ามาหาฝ่าเท้ามีกระดูก5 ซี่จากฝ่าเท้ามาหากระดูกข้อเท้าเป็นเม็ดตั้งหลังโค้งๆปลายมนจิ้มไปตั้งหลังจากข้อเท้ามาหากระดูกหน้าแข้งมันเป็นกระตะเกียบคู่มีชิ้นใหญ่อันหนึ่งชิ้นเล็กอันหนึ่งจากหน้าแข้งมาปมหัวเข่าจากปมหัวเข่าเป็นกระดูกขาลากยาวขึ้นมาอันนี้เอาใจเอาไว้ตรงกลางนะพอฟืบลงไปพอเท้าเหมือนไม่ค้ำยันเหมือนกับไม่ค้ำยันของคนพิการหันฝ่าเท้า2 ฝ่าเท้าเป็นกระดูกนึกกระดูกอย่างเดียวเนี่ยหันกระดูกมีแต่กระดูกนึกแต่กระดูกอย่างเดียวอย่างอื่นทิ้งไปก่อนหันแต่กระดูกนึกแต่กระดูกมีแต่กระดูกอย่างเดียวเท่านั้นกระดูกฝ่าเท้ากระดูกข้อเท้ากระดูกหน้าแข้งปมหัวเข่าขึ้นมา2 ขานะลากขึ้นมา2 ขานึกกระดูกสะโพกชิ้นใหญ่ๆวางบนขา2 ขากลึบมันเป็นข้อมันล็อกไปที่โคนขาที่เขาเตียวได้ที่เขาแกว่งเท้าไปตั้งหน้าตั้งหลังถ้ามันเป็นครกล็อกอยู่ที่โคนขานี่เขาอ้อมไปตั้งหลังเนี่ยอ้อมแบบกับเขาเอาใจเขาไปตั้งหลังอ้อมไปตั้งหลังที่สุดสะโพกตั้งหลังเป็นกระดูกก้นกบเป็นกระดูก3 เหลี่ยมก้นกบจากกระดูกก้นกบขึ้นมาเป็นกระดูกกระเบนเนี่ยเหมือนปากกระเบนแบนมีปีก2 ข้างรวมๆกันกระดูกสะโพกนึกหยาบๆแล้วกันเนอะมันต้องนึกรายละเอียดอย่างนั้นนึกหยาบๆว่าเป็นกระดูกสะโพกชิ้นใหญ่ๆชิ้นหนึ่งตั้งบนขา2 ขาครั้นี้ไล่ขึ้นตั้งหลังเนอะมันก็อยู่ตั้งหลังไล่ขึ้นตั้งหลังมีจากกระดูกสะโพกกับเป็นกระดูกแอลกับเป็นกระดูกเป็นข้อมีหมอนนั้นหนึ่งมีข้อหนึ่งมีหมอนนั้นหนึ่งมีข้อหนึ่งแอลไล่ขึ้นไปถึงกลางหลังไล่ขึ้นไปถึงคอพอถึงคอสุดท้ายทอยกลายเป็นกระดูกหัวกะโหลกโค้งๆเกลียงๆแบนๆมาแจกกระดูกสันหลังน้ำมดที่ท้ายทอยขึ้นไปตั้งหลังขึ้นไปบนหัวกระดูกหัวกะโหลกโค้งๆเกลียงๆแบนๆมันแผลบเลยนะลงมาตั้งหน้าผากตาโบลงไปแบบมีลูกกระตาจมูกแฝบลงไปมีจมูกมีสันจมูกรูโบลงมากระโหลกศีรษะแก้มแฝบลงไปมีเนื้อแก้มดูกระดูกฟันเขี้ยวเป็นซี่เสียบอยู่ที่กรามข้างบนกรามข้างล่างกรามข้างบนติดกับกระโหลกศีรษะกรามข้างล่างก็เป็นขากรรไกรรวมทั้งหมดเป็นหัวกระโหลกหัวหนึ่งตั้งอยู่บนลำคอเป็นจ้านมีกระดูกบาไหล่ไหปลาล่ายื่นออกภาคขวาก่อนกระดูกไหปลาล่าเนี่ยมันเหมือนกับปากไหมันโค้งยื่นออกไปมีกระดูกสะบักแบนเหมือนเกลียงของช่างแปะอยู่ข้างหลังบาไหล่ลากจากกระดูกบาไหล่ลงไปแขนช่วงบนลากยาวแล้วถึงข้อศอกจากข้อศอกก็ลากยาวไปแขนช่วงล่างมันแปะตะเกียบคู่เหมือนกระดูกหน้าแข้งลากยาวไปถึงกระดูกข้อมือเป็นเม็ดหลายเม็ดจากกระดูกข้อมือกระดูกฝ่ามือ5 ชิ้นกระดูกฝ่ามือกระดูกนิ้วมือเป็นละนิ้วแต่ละนิ้วตั้งแต่โคนนิ้วกลางนิ้วถึงปลายนิ้วสุดปลายนิ้วเป็นกระดูกนึกแต่กระดูกเนื้อหันแต่กระดูกมีแต่กระดูกอย่างเดียวเท่านั้นนึกอีกข้างหนึ่งกระดูกบาไหล่ไหปลาล่ายื่นอีกข้างหนึ่ง
มีกระดูกสะบักแบนๆแปะไว้ตั้งหลังจากหัวไหล่ลากยาวลงไปกับกระดูกแขนช่วงบนถึงข้อศอกจากข้อศอกก็เป็นกระดูกแขนช่วงล่างลากยาวเป็นคู่ลงไปหาข้อมือหากระดูกฝ่ามือหานิ้วมือแต่ละนิ้วตั้งแต่โคนนิ้วกลางนิ้วถึงสุดปลายนิ้วเป็นกระดูกทั้งนั้นมาดูกระดูกซี่โครงงอกจากกระดูกสันหลังเป็นวงอ้อมซ้ายอ้อมขวามาจุดกระดูกเล่นปีอยู่ข้างหน้าเอาใจเขาไว้สูงๆเลยเหมือนเขาเอาน้ำพดหัวอาบน้ำฝักบัวหรือน้ำพดหัวซาลงมาเลยเย็นเชียบซาเห็นหัวกะโหลกศีรษะกะโหลกหนึ่งตั้งอยู่บนลำคอก็เป็นกระดูกแนวสันหลังนะลำคอกระดูกลำคอเป็นแนวขึ้นมามีกระดูกบ่าไหล่หายปลาล่ายื่นออกสองข้างแขนช่วงบนสองแขนแขนช่วงล่างสองแขนมือสองมือเป็นกระดูกซี่โครงงอกออกมาอ้อมซ้ายอ้อมขวากระดูกซี่โครงงอกจากกระดูกสันหลังดูแนวกระดูกสันหลังไล่ลงไปเนอะเป็นข้อไล่แต่กลางหลังลงไปไล่ลงไปถึงกระดูกแอลตั้งอยู่บนกระดูกตะโพกตั้งอยู่บนขาสองขากระดูกขาสองขาตั้งอยู่บนปมหัวเข่ามีกระดูกสะบ้าแปะไว้ข้างหน้ากระดูกขาสองขาตั้งอยู่บนกระดูกหน้าแข้งสองหน้าแข้งสองหน้าแข้งตั้งอยู่บนกระดูกข้อเท้าสองข้อเท้าฝ่าเท้าสองฝ่าเท้าจนสุดปลายนิ้วเป็นกระดูกทั้งนั้นเอาใจเขาไว้สูงๆพอฟืบลงมาเหมือนกับเอามือลูบเขาตึงตัวมือลูบลงมาฟืบเห็นโครงกระดูกทั้งโครงยืนอยู่เป็นโครงเลยยืนกรอกแกรกนึกเนื้อแดงๆเขาพอนึกเนื้อในกาดในลีนเนื้อแดงๆแปะเหมือนกับเอาขี้เปิบแปะปั่นกับไม้แปะไว้ที่น่องเนื้อแดงๆแปะไว้ที่ขาที่ตะโพกที่เอวที่หน้าอกที่หลังที่บ่าไหล่ที่แขนลำคอแก้มเนื้อแดงๆปะใส่กระดูกหน้าหารูเอาเส้นเอ็นร้อยเนื้อติดกับกระดูกระยงระยังเส้นเลือดเส้นเอ็นเส้นประสาทสีดำสีแดงสีเหลืองร้อยระยงระยังอีลุ่งตุงนั่งเส้นใหญ่เส้นเอ็นใหญ่900เอ็นน้อย9,000ร้อยเนื้อติดกับกระดูกอันนี้เหมือนกับเขาเอาหนังมาหุ้มฟืบหนังหุ้มตุ้มตัวเหมือนกับเขายืนเปลือยกายไปจะเขาละลาบละล่วงอย่างเขายืนเปลือยกายเขาปฏิบัติกายคตาสติเหมือนเขาลกพระองค์เต็มที่ไว้จะเขาละลาบละล่วงอย่างนี้เกศาผมดูที่ผมงอกออกจากหนังศีรษะข้างหน้าปริมณฑลอยู่หน้าผากข้างหลังอยู่ท้ายทอยข้างๆอยู่จอนหูบางขุมก็มีเส้นบางขุมก็มี2 เส้นงอกออกจากหนังศีรษะชุ่มด้วยน้ำมันเป็นนิดผมนี่มาจากไหนผมนี่มาจากรากของเส้นผมรากของเส้นผมมาจากไหนมาจากน้ำเลือดน้ำเหลืองอาหารที่มันหล่อเลี้ยงมันถึงเจริญงอกงามได้ถ้ามันมีอาหารหล่อเลี้ยงมันเป็นส้นผมที่ตายล่วงไปเส้นผมที่มันยังมีชีวิตอยู่ชุ่มด้วยน้ำมันเป็นนิดเพราะความมีชีวิตของมันเลี้ยงด้วยอาหารลำเลียงมากับเลือดอาหารเลือดอย่างต่างๆนี้ลำเลียงมาเลี้ยงเส้นผมมันมาจากไหนมันมาจากเส้นเลือดที่ลำเลียงมันมาเส้นเลือดที่ลำเลียงมันมาเลือดโลหิตตังมันมาจากไหนอาหารนี่มันมาจากลำไส้ที่มันดูดออกมามันผ่านตับผ่านไตผ่านปอดเนี่ยเขานึกว่าอาหารมันลำไส้มันดูดออกมาลำไส้นี่มันดูดออกมามันเอาอาหารมาจากไหนมาจากอาหารเก่าอาหารใหม่อยู่ในลำไส้อาหารใหม่อาหารเก่าก็1ในอาการ32เหมือนกัน
อาหารใหม่อาหารเก่ามาจากไหน มาจากกระเพาะอาหารที่มันโหม่กระล่มโหม่เสร็จมันก็ไหลลงไปตามลำไส้อาหารใหม่อาหารเก่ามาจากกระเพาะมาจากไหนมาจากลำคอมาจากไหนมาจากปากที่เขาเคี่ยวอาหารกลุ่มน้ำลายผสมเข้าไปอาหารในปากมาจากไหนก็มาจากโต๊ะอาหารที่ศรัทธาเปิ้นถวายเข้ามาศรัทธาเปิ้นถวายเข้ามาอาหารมาจากไหนศรัทธาปรุงแต่งมาศรัทธาปรุงแต่งที่ไหนที่โรงครัวมาจากไหนเอามาจากร้านแม่ก้ามาขายแม่ก้ามาจากไหนเอามาจากโรงงานพ่องเอามาจากสวนพ่องโรงงานต่างๆหรือสวนมาจากไหนต้นไม้ต้นตอกหรือจิ้นงัวจิ้นควายจิ้นไก่จิ้นเนี่ยสะปะงัวควายหรือพืชต่างๆมันดูดอาหารมาจากดินทุกสิ่งทุกอย่างมันรวมมาติดดินครั้นี้เขาย้อนกี่ปฏิโลมอันนี้อนุโลมดินส่งอาหารมาเลี้ยงต้นไม้ต้นพืชสัตว์ทั้งหลายก็กินต้นไม้ต้นพืชส่งเข้าโรงงานส่งไปที่กาดส่งคือแม่ก้ามาหาพ่อครัวแม่ครัวมาปรุงแต่งด้วยไฟปรุงแต่งเสร็จมาตั้งโต๊ะพวกเขาตั้งแต่ก็ฉันเข้าปากเกี่ยวเข้าปากก็เกี่ยวไปเกี่ยวมาน้ำลายก็ไหลออกมาเป็นน้ำย่อยไหลลงลำคอกระเพาะอาหารก็บดเสร็จก็ไหลลงลำไส้ก็ดูดออกมาไหลอาหารไปตามเส้นเลือดปรุงแต่งจากตับจากไตจากปอดจากอย่างสะปะที่มันปรุงแต่งกันโรงงานในร่างกายลุ่มล่ำไหลตามเส้นเลือดมาสู่รากของเส้นผมกลายเป็นเกสาผมอยู่บนหัวมาจากสิ่งต่างๆคำบวนการมากมายเลอะเทอะอยู่ก็อยู่อย่างสกปรกด้วยนะถ้าเอาบัดล่างเอาบัดซะเนี่ยอย่างมันเปื้อนด้วยกลิ่นด้วยฝุ่นละอองอย่างวันค่ำก็เหม็นอย่าว่าตัวเก่าอย่าว่าคนอื่นเหม็นเขาก็เหม็นตัวเก่าเหมือนกันนะเกสาผมโลมาขนงอกออกทุกพื้นที่ของร่างกายเขายกเว้นฝ่ามือฝ่าเท้าบางขุมก็มีเส้นบางขุมก็มี2 เส้นขนมาจากไหนก็มาจากอย่างลักษณะของผมมันมาจากอาหารรากของมันท้ายสุดก็มาจากดินก็มาจุดมาถึงรากของเส้นขนเล็บลักษณะเป็นแผ่นงอกออกจากปลายมือปลายเท้าเป็นแผ่นเล็บมันเขากำนั่นกำนี่สกปรกเลอะเทอะวันค่ำบัดล่างมันอย่างมีเชื้อโรคของมีกลิ่นหอมกลิ่นเหม็นสะปะ ลักษณะเดียวก็ยังผมมันละความเป็นมาเป็นไปของมันฟันชุ่มด้วยน้ำลายเป็นนิดอยู่ในปากมีหน้าที่บดอาหารมีหน้าที่รับแขกบะหมี่เคี่ยวเสียอย่างสุขภาพเสียหายหลายอย่างมันมีหน้าที่บดอาหารของมันหนังเขาลองนึกว่าเขาเป็นหมอผ่าตัดเนาะเอามีดคมๆกรีดระหว่างหน้าผากกรีดอ้อมไปทางขวากรีดหนังหัวเขาจะแบะออกเลือดมันซึมออกมาแบะออกกรีดไหลไปทางข้างกรีดและอ้อมไปทางหลังกรีดไปทางข้างซ้ายอ้อมมาทางขวาอ้อมมาทางหน้าเหมือนกับเขามีดพันหัวเขาดึงผมพร้อมกับหนังหัวพึบออกมาหัวกะโหลกเปื้อนเลือดแดงโหลเลยเอาหนังหัววางไว้ฮะเอามีดคมๆกรีดระหว่างหน้าผากผ่านจมูกลงมากรีดเลือดซึมไหลออกมาหนังมันแบะออก2 ข้างผ่านหูดังผ่านปากผ่านคอผ่านหล่องหน้าอกผ่านต้องแวไปทางขาถึงน่องถึงฝ่าเท้าอีกข้างหนึ่งแวไปทางขวาผ่านน่องถึงเท้าตั้งหลังที่ร่องท้ายทอย
พาล่องท้ายทอยพาแนวกระดูกสันหลังห้องสันหลังพาไปถึงตะโพกนึกมือแข็งแรงแข็งแรงกำหูสองข้างดึงพลึบหัวกะโหลกแดงโหลนึกพลึบบาไหลแดงโหลนะพลึบแขนแดงโหลมาพลึบตัวแดงโหลเลยแดงเป็นลึงเปื้อนด้วยเลือดพลึบกระดูกตะโพกโผล่มาพลึบขาโผล่มาพลึบน่องโผล่มาพลึบเป็นหนังสองผืนวางไว้กับหนังหัว ก็นี่นึกน้ำกรดอะน้ำกรดที่มันแห้งๆโยดลงหัวครับติ้งแปะติ้งปิ้งปิ้งน้ำกรดมันจะละลายเลือดละลายเส้นเลือดเส้นเอ็นละลายเนื้อละลายไขมันหล่นออกจากโครงกระดูกเพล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 ไปกองอยู่ข้างล่างเละๆกองพุทธองค์บอกว่าถ้าเราอยากดูธาตุสี่ให้ดูเหมือนนายโคคาดพร้อมลูกมือข้างงัวอยู่ที่ทางแยกคนจะมาซื้องัวซื้อควายจากพ่อค้านี่เขาจะขายงัวเป็นตัวงัวเป็นตัวเขาขายเขานี่ต่อใดเนื้อนี่ต่อใดหนังนี่ต่อใดขาต่อใดตับไตไส้พุงมันต่อใดเขาขายเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นส่วนภิกษุในศาสนานี่ดูกายคตาสติข้อธาตุสี่ก็เหมือนเช่นนั้นดูว่าร่างกายเขาแยกเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นส่วนที่ยืนโยกเยกที่มันบั่นหนิมนี่คือธาตุลมกระดูกเป็นธาตุไฟความเข้มแข็งเนื้อเละๆก็คือธาตุดินผสมกับธาตุน้ำตีนที่เขายืนอยู่มนเมินไม่ร้อนว่าเป็นธาตุไฟพวกเขาทั้งหลายคือแต่คณะสัญญาของกายอยู่คนละส่วนละส่วนละส่วนดินก็อยู่ส่วนหนึ่งลมก็อยู่ส่วนหนึ่งน้ำก็ส่วนหนึ่งไฟก็ส่วนเป็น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 กองเป็นกองเป็นกองเหมือนนายโคคาดข้าวบัวฉันนั่นได้อย่างที่เป็นของเขาพอนะผมนะเนื้อเละๆครับเลือดที่นองเจิงกับพื้นครับโครงกระดูกกันเมื่อแยกเป็นส่วนเป็นส่วนคณะสัญญาของกายมันแตกเป็นคนละส่วนละส่วนความเป็นตัวเป็นตนความเป็นกายก็หมดไปเหมือนกับแสงสว่างส่องเข้าไปในความมืดก็หายไปฉันนั้นจะมีตัวเฮาอยู่ตรงไหนที่ไม่เข้าใจผิดว่าตัวของเฮาเมื่อมันแยกออกคนละส่วนละส่วนของแข็งก็ไปติ้งของเลวก็ไปติ้งความเคลื่อนไหวก็ไปติ้งความร้อนความเย็นก็ไปติ้งดินน้ำลมไฟก็แยกคนละตีละส่วนละส่วนละส่วนจะไปย่ายตีนให้ย่ายตีนเพื่อผ่าไฟมันหายทนเนาะมันจะมอกใดหัวใจของสติปัฏฐานคืออย่างคืออาตาปีเผามันจนเล่าร้อนประดุษนายช่างเล็กตีเล็กตอนเล็กที่มันโดนไฟเผาห้อนๆจะตีเป็นลูกเป็นล่างอย่างก็ได้ใจให้มันแข็งมันกระด้างต้องอาศัยความอดความเพียรเผาไม่ใช่เผาธรรมดาเผาแบบอาตาปีเลยความเพียรไปอีกเอาจนมันเดือดร้อนไม่ใช่เอาเดือดร้อนนะกิเลสมันเดือดร้อนแม้แต่พระองค์นั่งใต้ต้นโพพระองค์ยังห้องบารมีที่เราสร้างมา20อสงไขยสายแผ่นสายปลายแสนมหากัปอยู่ที่ไหนเล่าบารมีทั้งหลายกระโดดบัดเดบัดดังมาหมดเลยพวกเขาทั้งหลายตั้งแต่บวชมาบารมีตานศีลภาวนาเขาที่ไหนมาเดี๋ยวนี้มาดูมาช่วยมาอุปถัมภ์เกื้อกูลตอนที่เขาเจริญกายคตาสติข้อธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเดี๋ยวนี้
ถ้ายังไม่ชัดเจนเนี่ยดูแต่เบื้องต้นดูความโยกเยกมาดูกระดูกตั้งแต่ตีนถึงเท้าถึงตีนถึงเท้าถึงตีนถึงหัวถึงตีนไหลขึ้นไหลลงไหลขึ้นไหลลงรอบแล้วรอบเล่ารอบแล้วรอบเล่ามาดูผมขนเล็บฟันหนังมาดูธาตุสี่เป็นกรรมของพระองค์โดยตรงเลยพระองค์ดูอาการ32ธาตุสี่อิริยาบถสี่อิริยาบถใหญ่ขณะที่เขายืนโยกเยกนี่เรียกว่าอิริยาบถยืนก็รู้ว่ายืนอยู่เนี่ยใจออกไปนอกแวบแสดงว่าใจแล้วความรู้จะมากมายหนังสือเป็นตู้ๆก็ไปใจแค่ยืนดูนี่ก็เตอะแยะหมดเตอะแยะยืนมันดีไปอย่างมันแวบไปข้างนอกมันไปได้เมินมันกลัวโล้นมันกลัวโกรธมันก็โห่เหมือนกันว่าถ้าใจมันออกไปข้างนอกเนี่ยมันจะโกรธถ้าเขานั่งหรือเขาทำอิริยาบถยืนนี่มันฟุ้งซ่านมันมาโวยกึดไปหั่นกึดไปนี่แต่เขายืนมันไปได้นะมันกลัวโกรธไปกำเดียวมาละไปกำเดียวมันมาละคือใจนี่คืออยู่กับเนื้อกับตัวโบราณว่าถึงแม้จะเป็นกรรมธรรมดากรรมตื่นแต่ความหมายเลิกมากๆอยู่กับเนื้อกับตัวคือเหมือนใจออกไปทางนอกใจวนอยู่กับกายคตาสติกายะแปลว่ากายคติแปลว่าสิไปทั่วสติระลึกรู้ไปทั่วกายเรียกว่ากายคตาสติจะเอาอย่างมาเป็นที่ตั้งเอาอาการ32เป็นที่ตั้งก็ได้เอาธาตุ4เป็นที่ตั้งก็ได้เอาอิริยาบถยืนอย่างเดียวเป็นที่ตั้งก็ได้เอาอัฐิกกระดูกอย่างเดียวเท่านั้นก็ได้ของมันได้หัวข้อไว้ก่อนธรรมะของพระองค์แตกออกเป็นอนันตนัยมันนับมาได้ประมาณมาได้แต่อยากเลยเถิดไปพวกเขาทั้งหลายแค่นี้ก่อนเองแค่นี้ก่อนคือรู้แจ้งเห็นจริงว่าจะคิดเอาเดาเอานะ หันธาตุสี่นี้หันอาการ32นี้หันอิริยาบถนี้
หมุนนั่งลงเนาะค่อยๆขยับนั่งถ้าฟังธรรมผมจะเปิดธรรมให้ฟังเนาะนั่งเอาเท้าขวาทับเท้าซ้ายหรือเอาเท้าขวาโซนเท้าขวาจดหน้าแข้งข้างซ้ายนั่งชั้นเดียวตั้งกายให้ตรงเอามือขวาวางบนมือซ้ายนั่งชั้นเดียวก็ได้เนอะเอาโซนเท้าขวาจดหน้าแข้งข้างซ้ายเอาหัวเข่าแตบๆลงกับพื้นนั่งชั้นเดียวถ้านั่งสองชั้นเอายกเท้าขวาทับเท้าซ้ายนั่นสองชั้นเอาชั้นเดียวก่อนมันเวทนามันจะมันนักส่งสายตาขนานไปกับพื้นปิดเปลือกตาลงนะตั้งใจฟังน้อมโอปัญญิโกนะจะปลังภิกขเวดูกาลภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีกภิกขุเสยยะถาปิเหมือนกับว่าภิกษุปัสเสยจะพึงเห็นสรีลังสรีละศพสีวทีกังที่เขาทิ้งไว้แล้วในป่าช้ากาเกหิวาคาชามานังอันฝูงกาจิกินอยู่บ้างคิดเชหิวาคาชามานังฝูงแรงจิกินอยู่บ้างกุละเลหิวาคาชามานังฝูงนกตะกุมจิกินอยู่บ้างสุวานีหิวาคาชามานังหมูสุนัขกัดกินอยู่บ้างสิงขาเลหิวาคาชามานังหมูสุนัขจิงจอกกัดกินอยู่บ้างวิวิเทหิวาปานากชาเตหิคาชามานัง
หมูสัตว์ตัวเล็กๆต่างๆกัดกินอยู่บ้างโสอิวะเมวะกายังอุปสังหารติเธอก็น้อมเข้ามาสู่กายนี้นี่แหละว่าอายัมปิโคกาโยถึงร่างกายอันนี้เราเอวังธัมโมก็มีอย่างนี้เป็นธรรมดาเอวังภาวีคงเป็นอย่างนี้เอวังอนัตติโตไม่ล่วงความเป็นอย่างนี้ไปได้ปูนัจจาปลังภิกขเวดูกาลภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีกภิกขุเสยยถาปิเมื่อที่เขาทิ้งไว้แล้วในป่าช้าอาทิสังคาริกังที่เป็นร่างกระดูกสมังสโลหิตังยังมีเนื้อและเลือดนารูสัมพันธางยังมีเส้นเอ็นผูกรัดอยู่อาทิสังขารางที่เป็นร่างกระดูกนิมังสโลหิตังมัคคิแล้วนารูสัมพันธางยังมีเส้นเอ็นผูกรัดอยู่อาทิสังคาริกังที่เป็นร่างกระดูกอปคัตตมังสโลหิตังปราศจากเนื้อและเลือดแล้วนารูสัมพันธางยังมีเส้นเอ็นผูกรัดอยู่อาทิกานิที่เป็นท่อนกระดูกอปคัตตนารูสัมพันธานิปราศจากเส้นเอ็นเครื่องผูกรัดแล้วทิสาวิขิตานิเลี่ยลายไปแล้วในทิศใหญ่และทิศน้อยอันเยนะหัตถทิกังกระดูกมือไปอยู่หน้าที่อื่นอันเยนะปาทัตถิกังกระดูกเท้าไปอยู่หน้าที่อื่นอันเยนะชังคทิกังกระดูกแข้งไปอยู่หน้าที่อื่นอันเยนะอุลุติกังกระดูกขาไปอยู่หน้าที่อื่นอันเยนะกติติกังกระดูกสะเอวไปอยู่หน้าที่อื่นอันเยนะปินที่กันตะกติกังกระดูกสันหลังไปอยู่หน้าที่อื่นอันเยนะภาสุกติกังกระดูกสี่โครงไปอยู่หน้าที่อื่นอันเยนะอุลาติกังกระดูกหน้าอกไปอยู่หน้าที่อื่นอันเยนะพาหุติกังกระดูกแขนไปอยู่หน้าที่อื่นอันเยนะอังสติกังกระดูกไหล่ไปอยู่หน้าที่อื่น
อันเยนะขีวัติกังกระดูกคอไปอยู่หน้าที่อื่นอันเยนะหนุทิกังกระดูกคางไปอยู่หน้าที่อื่นอันเยนะทันตาติกังกระดูกฟันไปอยู่หน้าที่อื่นอันเยนะสีสกตากะโหลกศีรษะไปอยู่หน้าที่อื่นอาทิกานี้ที่เป็นท่อนกระดูกเสตานี้มีสีขาวสังขวันุปนิพานิเปรียบเสมือนด้วยสีสางอาทิกานี้ที่เป็นท่อนกระดูกปุญชกิตานี้เป็นกองเลี่ยลายแล้วเตโลวสีกานี้มีในภายนอกเลยปีหนึ่งไปแล้วอาทิกานี้ที่เป็นท่อนกระดูกปูตีนิโอจุลนกชาตานี้เป็นจุลละเอียดแล้วโสอิวะเมวะกายังอุปสังหารติเธอก็น้อมเข้ามาสู่กายนี้นี่แหละว่าอายัมปิโกกายโยถึงร่างกายอันนี้เราเอวังธัมโมก็มีอย่างนี้เป็นธรรมดาเอวังภาวีคงเป็นอย่างนี้เอวังอนัตติโตไม่ล่วงความเป็นอย่างนี้ไปได้อิติอาชาตังวากาเยกายานุปัสสิวิหารติปหิทธาวากาเยกายานุปัสสิวิหารติอาชาตปหิทธาวากาเยกายานุปัสสิวิหารติสมุทัยธรรมานุปัสสิวากายสมิงวิหารติวยธรรมานุปัสสิวากายสมิงวิหารติสมุทัยวยธรรมานุปัสสิวากายสมิงวิหารติอาติกายโยติวาปนาสสติปัจจุปาติตาโหติยาวะเทวายานามัตตายปฏิสติมัตตายอนิสิโตจะวิหารตินาจะกินติโลเกอุปาติยติเอวัมปิโกปิกเวปิกุกาเยกายานุปัสสิวิหารตินวสิวทิกาปพังกายานุปัสสนาสติปัฏฐานังก็เด็กนิ้วมือนิ้วเท้านะค่อยๆลืมตาขึ้นมาตุปีเขาอีเฮียน108,000ประการอย่าทิ้งกายนี่เนอะเพราะเขาเป็นนักศึกษาหัวยังแล่นหยุดไปท่องไว้ก็ได้เนาะวิธีนี้พิจารณากายนี่มีอยู่6 หมวด 14ข้ออย่าเกินพระพุทธเจ้าบันเนอะอย่าไปนักอย่าไปน้อยกว่านี้อย่าเกินพระพุทธเจ้าท่านบอกมีลมหายใจ1อิริยาบถใหญ่1อิริยาบถย่อย1อาการ32 1ธาตุ4 1ป่าชา9หรืออสุภะ10อันเดียวกัน6 หมวด 14 ข้อเท่านี้
มีเท่านี้อย่าเกินอย่าลดของพระองค์เพิ่นเขาก็แบบซุ่มตัวอย่างเขาก็ทำทุกข้อไปก่อนคิดเอาเดาเอาโมเมเอาว่าไปนะเปรียบเสมือนบอกว่าท่านเทียบมากับคนเพ่งกสินว่าไฟวันข้ามคืนห้องไม่เป็นไฟมันเป็นไฟในที่สุดถ้าสมาธิมันเกิดฌานมาเกิดมันเปลี่ยนไฟขึ้นมาได้ตามตำราเป็นว่าเนาะกายคตาสตินี่เหมือนกันเขาว่าผมคนเล็บฟันนั่งว่าอยู่ฮะนะว่าวันข้ามคืนห้องมันเป็นดินน้ำลมไฟโมเมเอาว่าเอาเองว่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าพหุลิลิกตายะมันทำจะเป็นละยานีกตายะเหมือนกับคนขับรถมันนะตอนแรกไม่เกะกะเก่งกลางมืออยู่ไหนตีนอยู่ไหนเกียร์อยู่ไหนตาอยู่ไหนหูอยู่ไหนมันมาสามัคคีกันนะถ้ายานีกตายะมันคนขับยานนะมันคล่องมันเก่งมันรถจะขึ้นเขาลงดอยไปห้วยไปป่าต่างดีต่างเรียบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันทำได้หมดเพราะมันขับรถเก่งแล้วเจริญกายคตาสติเหมือนกันเจริญนักขึ้นทักษะมันเกิดแตกจาก1 นัยยะ2 นัยยะ100 นัยยะพันนัยยะสหัสนัยถึงอนันตนัยขอยกตัวอย่างท้ายที่สุดนี่เนาะว่ามีพระมหาเถระเจ้าตนหนึ่งชื่อว่าสัพระสุหิตุมันเถระพระสุมันตุเถระเนี่ยเปิ้นเอ่ยไว้ในคัมภีร์เถระคาถาว่าธรรมของพระองค์1 ข้อเนี่ยมีความหมายตั้งร้อยเนื้อความตั้งร้อยคนโง่อันนี้ใจผมว่าเองนะในธรรมปัญญาคนโง่รู้ธรรมของพระองค์ข้อหนึ่งที่มีเนื้อความตั้งร้อยความหมายตั้งร้อยได้ข้อเดียวสำหรับผู้ฉลาดรู้ธรรมของพระองค์1 ข้อที่มีความหมายตั้งร้อยเนื้อความตั้งร้อยใดตั้งต่อร้อยอย่างก็หมายความว่าธรรมะของพระองค์จะแตกไปได้กี่แง่กี่มุมแล้วแต่สติปัญญาของเขาเองคนที่บัดแตกก็มาพอไปซื่อๆมันไม่บรรทัดมันบัดแตกแต่เราห้ามเพียรด้วยความช่ำชองชำนาญทักษะมันเกิดมาเกิดแตกไปในที่สุดก็จะมีที่เปิ่งของเราศรัทธาทั้งหลายเหมือนกันเนอะเขาได้มาพอครูบาอาจารย์ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมเหมือนกับสมณานันจะทัศนังได้หันครูบาอาจารย์ได้หันผู้ประพฤติธรรมเป็นมงคลตาของพวกเขาทั้งหลายพวกเขาทั้งหลายกำเนิดเขาพอกันเองหันสมณะผู้สงบหันครูบาอาจารย์หันเพื่อนสาธรรมิกมาประพฤติธรรมมาเข้าคอดกันอย่างนี้เป็นมงคลของพวกเขาทั้งหลายทุกรูปทุกนามขอจบธรรมบรรยายเล่าสู่กันฟังได้เพียงแค่นี้สัพพพุทธานุภาเวนะโดยอนุภาพของพระพุทธเจ้าสัพพธรรมานุภาเวนะโดยอนุภาพของพระธรรมเจ้าสัพพสังฆานุภาเวนะโดยอนุภาพของพระสงฆ์เจ้าสัทธาโสถีพระวันตุเตก็ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งหลายทุกคนทุกนามทุกรูปทุกคนเถิดสาธุนิมนต์พระนิสิตได้กราบท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีครับนิมนต์ท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิตได้ประเคนถวายกันเทศครับที่ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีครับกราบ1กราบ2กราบ3ครับครับขอบพระคุณครับนั่งพับเพียบเลยครับเตรียมรับพรนะครับ ก่อนรับพรนี้นิมนต์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีได้เฉลยก่อนครับเฉลยปัญหาก็ได้ขำใจครับนอนบ่หลับพระนิสิตนอนบ่หลับขำใจนะกันเนาะแต่มันปัญญามันจะแตก
ซุบซิบบางใดมานาทิถิงลดลงไปเลยฟุบลงไปลากดาบนักมันนักแบกกว่าแป้ต้องลากปิกไปฝึกกัน10 ปีปิกมาไผ่บ่ฮู้จักสักคนอับปอนเนาะสัพปีติโยวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคันยุโกปวะปิวาทนะจัตตารโรธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังปะลาเอาแต่สั่งเนินยอดนี่ถวายร่วมกิจกรรมมันจะว่าแรงหน้ากันนะผมไปที่ไหนถ้างานบ้านนี่เอากันถ้างานวัดงานกิจกรรมของสงฆ์นี่เอาแต่สั่งเนาะครับนิมนต์ตัวแทนพระนิสิตไปรับครับประธานนายกองค์กรนิสิตไปรับในนามพระนิสิตครับนิมนต์ครับหลวงปู่ทวดหลวงพ่อจำเรียนรออยู่เนี่ยอยู่ที่เก่าอยู่เนาะหลวงปู่ทวดยังมีในย่ามยังค่อยมาเฉลยฝากผอ.ไว้ก็ได้นะครับพระนิสิตจะได้ทกปัญหาเจ้าหาคำตอบเนาะครับนิมนต์ครับกราบอีกครั้งหนึ่งครับท่านพระครูก็จะได้กลับวัดนะครับกราบ1กราบ2กราบ3ครับขอบพระคุณครับนิมนต์ท่านผู้อำนวยการวันนี้ก็ถือว่าสุนัขตังสุมังคลังเลิกดียามดีที่พระนิสิตและก็โยคีผู้ปฏิบัติธรรมนะได้ถือโอกาสมงคลได้ฟังธรรมบรรยายนะจากพระเถระนะผู้ทรงนะวิปัสสนานะคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะพระครูสุเมธธรรมเสวีนะหลวงพ่อเจ้าวาดวัดปากตังสามัคคีม่อนฤาษีวันนี้หลวงพ่อมีเมตตานะถึงแม้ว่าภารกิจหลวงพ่อมีมากมายแต่พอทราบว่าพระนิสิตวิไลสงฆ์นครลำปางมีการเข้าวัดปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันที่19ถึง28หลวงพ่อก็มีเมตตาจิตนะได้เอานะประสบการณ์จากการปฏิบัติธรรมและนะเกี่ยวกับหลักการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐาน4จากครูบาอาจารย์นะมีเป็นต้นว่าพระเดชพระคุณพระพรหมมงคลหลวงปู่ทองนะวัดพระธาตุสีจอมทองซึ่งเป็นพระเถระคณาจารย์ครูบาอาจารย์พระนะวิปัสสนาจารย์ของครูบาอาจารย์ที่นั่งในที่นี้หลายรูปหลายองค์นะแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์หลวงพ่อพระครูดมศิริทัตน์นะแล้วก็ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเป็นต้นนะวันนี้เราท่านทั้งหลายถือว่าเป็นนะโอกาสมงคลที่ได้รับฟังธรรมบรรยายและก็หลวงพ่อก็ได้แนะนำสอนวิธีพิจารณากายคตาสตินะก็ขอให้พระนิสิตเราได้นำนะไปประยุกต์ใช้นะในการประพฤติปฏิบัติธรรมและเผยแผ่ธรรมเป็นลำดับต่อไปวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมเสวีและก็ครูบาอาจารย์จุตนจุองค์นะหลวงพ่อพระครูดมศิริทัตน์อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมนะและก็ ครูบาอาจารย์จากเชียงใหม่และลำพูนนะครับที่ได้เมตตามาปาศรัทธาตังเชียงใหม่นะและก็ลำปางมาแอวหากันมาเยี่ยมนะได้มาพบปะกันในวันนี้นะครับนะโอกาสหน้ามีกิจกรรมนะก็คงจะได้ร่วมกิจกรรมกันแฮมและก็ถ้าตังนะเชียงใหม่นะตังได้เรามีกิจกรรมอันใดก่อนนะได้บอกบุญบอกประสานประชาสัมพันธ์มาผ่านท่านอาจารย์พระมหาสมชาติก็ได้นะครับก็จะได้ไปแอวหากันพ่องเนาะครับขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมในวันนี้เป็นอย่างสูงครับผม
สำหรับพระนิสิตเราก็พระนิสิตเราครับกราบหลวงพ่อพระครูอุดมศิริทัตน์ผู้เป็นพระมหาเถระอาวุโสในที่นี้ครับกราบวันนี้เราได้กราบพระมหาเถระหลายรูปหลายองค์นะครับการกราบบ่อยๆแสดงถึงความนอบน้อมต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กราบในศีลาจารวัตรของครูบาอาจารย์นะครับก็ขอพระนิสิตได้ดูพระมหาเถระเป็นเนติแบบอย่างจะได้สร้างแรงบันดาลใจให้เราท่านทั้งหลายไผที่มีความศรัทธาตั้งมั่นในบวรพระพุทธศาสนาต้องการจะเป็นศาสนทายาทศาสเนอุลังทัตวาอยากจะถวายอกนี่ไว้ในบวรพระพุทธศาสนาเหมือนพระมหาเถระครูบาอาจารย์ที่นั่งในที่นี้นะครับก็ขอดูพระเถระผู้เป็นเนติแบบอย่างเนาะนะครับตอนนี้เวลาบ่าย3:21 นาทีปกติก็ประมาณนี้เนาะ4 โมงวันนี้ก็เสร็จเร็วกว่าปกติก็จะเบรกให้ได้ฉันน้ำปานะก่อนนะครับก็เจ้าภาพในวันนี้ก็ขอให้พระนิสิตนิมนต์ฮือปอนก่อนไปรับน้ำปานะก่อนเนาะครับนิมนต์ท่านคณิสรนำฮือปอนครับนิมนต์สัพพิติโยวิวัชชันโตสัพพะโลกวินาศตุมาภวัตวันตรายโยสุขิติขายุโกภวะทานาเสเลสาเนจังวุฒาปัจจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังหลังจากฉันน้ำปานะแล้วก็พักเบรกสัก10 นาที15 นาทีแล้วก็ฟังไปไหนกันเตื้อเนอพอดีเมื่อตั้งแต่เวลาประเดี๋ยวนี้จนถึงจะพระนิสิตที่เข้าสายแล้วก็มีรายชื่ออยู่ในกลุ่มขุนศึกนะคะนิมนต์พบอาจารย์ตอนนี้ด้วยค่ะแล้วก็ส่วนท่านอื่นๆเชิญพักก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันตรงนี้เดี๋ยวให้พระคณิสรแนะนำนัดหมายกำหนดการนะคะใช่พอดีว่าจะมีกิจกรรมที่ว่าจะช่วยกันตกแต่งดาวครัวนี่นะเดี๋ยวอาจารย์ดร.จิรศักดิ์เพื่อนจะเป็นคนชี้แจงนะครับครับเดี๋ยวขอห้ามข้ามกันเนอะรู้ตัวรู้ไม่ข้ามนะมันจะไม่ได้ชุดเดี๋ยวขอช่วยกันกับเนอะขอกำลังนะครับสัก7 คนเนาะเดี๋ยวผมจะนำเหอะนะครับเอาเครื่องสืบชะตาเข้ากั้มทำกั้มมันใช่เดี๋ยวเอาทีละอันก่อนแล้วก็กั้มป๊บแล้วก็เดี๋ยวเขาจะโอ้กันเนาะเอาทีละอัน2 อันแล้วก็เขาก็มาซุ่มกันเลยเดี๋ยวเอาขนาดไหนอีเนาะครับเดี๋ยวขอเมตตานะครับเนาะช่วยกันแล้วก็เดี๋ยวเตะตัวนั้นเอามาสอดด้วยกันครับกินฉันน้ำปานะเฮกันเนอร์2 นาทีดวนที่สุดในโลกครับขอกราบนิมนต์นะครับพระเถรานุเถระพระนิสิตนะครับเนอเมตตาธรรมเดี๋ยวเขาจะได้กางนอกเครื่องสืบชะตากรรมนะครับห้ามข้ามเดี๋ยวอย่ามาห้ามข้ามเดี๋ยวหน่วยกินแล้วยังมาเดี๋ยวเขามาช่วยกันกรรมมาช่วยกันเขาสาธิตเท่าพอกัน